นิทานเรื่องนางคนซื่อนานมาแล้วยังมีเศรษฐีคนหนึ่งมีชื่อว่าคงเศรษฐีคงนั้นมีฐานะร่ำรวยทั้งเลือกสวนไร่นาและวัวควายนับร้อยตัวอีกทั้งเศรษฐีผู้นี้ยังมีภรรยาถึง2 คนและลูกอีก3 คนภรรยาทั้งสองก็รักใคร่ปรองดองกันดีส่วนลูกๆทั้ง3ก็รักดุจพี่น้องท้องเดียวกันเศรษฐีคงจึงไม่มีปัญหาด้านครอบครัวเลยแต่สิ่งที่เศรษฐีคงทุกข์ใจยิ่งนักนั่นก็คือปัญหาด้านสุขภาพของเขาเองที่เป็นโรคประหลาดรักษาไม่หายเสียทีไม่ว่าลูกเมียของเขาจะหาหมอดีๆที่สุดมารักษาก็ไม่สามารถรักษาได้เขาจึงรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังได้แต่นอนรอความตายไปอย่างช้าๆลูกเมียก็เฝ้าปลอบใจอยู่ไม่ห่างเพราะเกรงว่าเศรษฐีคงนั้นจะคิดสั้นวันหนึ่งขณะที่เมียคนรองไปทำธุระที่ต่างเมืองกับลูกชายนางก็ได้ยินคนพูดกันว่าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีหมอวิเศษคนหนึ่งสามารถรักษาได้ทุกโรคใครที่รักษาที่ไหนไม่หายเมื่อมาถึงมือหมอวิเศษคนนี้เป็นต้องหายทุกโรคไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจ2 แม่ลูกจึงได้ไปตามหาหมอที่ว่านี้และได้พบกับบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านบริเวณรอบๆบ้านมีผู้คนนับร้อยมารอคอยการรักษาหลายคนเดินทางมาไกลมากและได้มาพักแรมที่นี่เพื่อจองคิวการรับรักษาเนื่องจากหมอวิเศษผู้นี้จะไม่รักษาคนป่วยนอกสถานที่ใครที่ต้องการรักษาต้องมาที่นี่เท่านั้นภรรยาคนรองของเศรษฐีคงจึงเดินเข้าไปสอบถามหมอวิเศษว่าเขาจะไปทำการรักษาสามีที่บ้านได้ไหมจะเอาเท่าไหร่นางยินดีจ่ายหมอวิเศษก็ปฏิเสธบอกว่าให้พามารักษาที่บ้านของตนเท่านั้นลูกชายของนางจึงเสนอว่าหากหมอวิเศษยอมไปรักษาพ่อของตนถึงบ้านตนยินดีมอบวัวและควายให้100 ตัวโดยไม่มีข้อแม้ใดๆหมอวิเศษได้ยินดังนั้นก็หูผึ่งแต่ทำทีว่าไม่สนใจคำพูดของเด็กหนุ่มที่กำลังอ้อนวอนมารดาเห็นหมอวิเศษไม่ได้สนใจใยดีจึงได้บอกกับลูกชายว่าหากท่านหมอไม่สนใจเราก็กลับบ้านกันเถอะลูกว่าแล้วนางก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับลูกชายเตรียมจะหันหลังกลับทันใดนั้นหมอวิเศษก็พูดขึ้นว่าข้าจะไปก็ได้แต่ข้าคงต้องขอที่นาเพิ่มอีก100 ไร่ท่านเห็นว่าอย่างไรล่ะ2 แม่ลูกหันมามองหน้ากันเพราะรู้สึกว่าหมอคนนี้จะเรียกร้องมากเกินไปแต่ที่สุดนางก็ต้องยอมเพื่อพ่อและสามีกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมที่สุดหมอวิเศษก็ได้ไปทำการรักษาให้เศรษฐีคงถึงบ้านเมื่อไปถึงก็พบกับเศรษฐีคงนอนซมอยู่บนเตียงนอนลุกไปไหนมาไหนไม่ได้แขนขาก็อ่อนแรงนอนรอความตายหมอวิเศษจึงเริ่มทำการรักษาโดยการนำผ้าแพรตวนสีทองมาคลุมร่างของเศรษฐีคงไว้และบริกรรมคาถาทำปากขมบเขมิบอยู่สักพักก่อนจะใช้แส้หางม้าปัดไปมา9 ครั้งบนผ้าแพรตวนสีทองซึ่งการรักษานั้นกินเวลา3 วัน 3 คืนและอีก3 ชั่วโมงภรรยาทั้งสองที่เฝ้ารอดูอาการสามีก็จับมือกันไว้แน่นทั้งนี้ภรรยาคนที่1ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาจะรักษาสามีของนางได้นางจึงได้ถามภรรยาคนรองเพื่อความแน่ใจว่าหล่อนแน่ใจหรือว่าหมอคนนี้จะรักษาสามีเราได้ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกคุณพี่แต่ว่าข้ากับลูกยอมเสียวัวควายตั้ง100 ตัวและที่นาอีก100 ไร่ก็เพื่อหวังว่าคุณพี่ของเราจะหายขาดจ้ะภ
ภรรยาคนที่หนึ่งได้ยินดังนั้นก็ตกใจทำไมต้องยอมเสียสละถึงขนาดนั้นนางจึงเริ่มรู้สึกไม่ดีกลัวว่าสองแม่ลูกคู่นี้จะมาแบ่งสมบัติในส่วนที่เป็นของตนไปจึงได้บอกว่าหากหมอคนนี้รักษาสามีไม่หายตามที่พูดไว้สองแม่ลูกก็ต้องยอมออกจากบ้านไปเพราะนางจะไม่แบ่งสมบัติให้อีกแล้วสองแม่ลูกก็ยอมตกลงโดยไม่มีทางเลี่ยงเมื่อเวลาผ่านไปหมอวิเศษก็ได้ออกมาจากห้องของสามีและกำชับทุกคนว่าอย่าเพิ่งเปิดผ้าแพรต่วนที่คลุมร่างสามีจนกว่าจะครบ3 ชั่วยามซึ่งทุกคนก็ยอมทำตามก่อนที่หมอเทวดาคนนั้นจะทวงค่ารักษาที่ได้ตกลงไว้ซึ่งก็คือวัวควาย100 ตัวและที่นาอีก100 ไร่ภรรยาหลวงได้ยินดังนั้นก็กระเถิบถอยห่างออกจากสองแม่ลูกที่ได้รับปากกับหมอวิเศษไว้ทั้งสองจำต้องยอมมอบวัวควายและที่นาตามที่ได้สัญญาไว้จริงๆแม้จะรู้สึกใจหายเพราะมันคือสมบัติส่วนตัวที่มีอยู่ทั้งหมดของสองแม่ลูกเมื่อหมอวิเศษได้ทุกอย่างตามต้องการแล้วก็ได้ลากลับบ้านของตนตอนนี้ทุกคนในบ้านเฝ้ารอนับเวลาว่าเมื่อไหร่จะครบ3 ชั่วยามและเมื่อได้เวลาทุกคนก็มาออกันอยู่ที่หน้าเตียงของผู้เป็นพ่อภรรยาหลวงจึงได้ให้ลูกชายคนโตเป็นคนเปิดผ้าแพรที่คลุมร่างของบิดาเอาไว้ทันทีที่ผ้าแพรสีทองถูกเปิดออกภรรยาคนรองและลูกชายก็ถึงกับเข่าสุดลงไปกองกับพื้นเพราะสามีนั้นยังคงเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนางร้องไห้เสียใจหนักมากที่เสียรู้หมอวิเศษคนนั้นทั้งสูญเสียทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ไปให้เขาทั้งหมดสองแม่ลูกจึงต้องยอมออกจากบ้านหลังใหญ่ตามที่ได้พูดไว้กับภรรยาหลวงทั้งสองจึงกลับไปหาหมอวิเศษคนเดิมที่หมู่บ้านดังกล่าวแต่กลับพบว่าไม่มีใครรู้จักหรือพบเห็นหรือแม้กระทั่งเคยได้ยินชื่อเสียงของเขาแต่อย่างใดสร้างความแปลกใจให้กับทั้งสองมากและเมื่อเดินไปที่บ้านของหมอวิเศษที่เคยมีผู้คนพลุกพล่านกลับพบว่าเป็นเพียงกระท่อมร้างที่มีหญ้าขึ้นรกปกคลุมไม่มีร่องรอยใดๆที่จะบ่งบอกว่าที่นี่เคยเป็นที่พักของคนจำนวนมากตอนนี้สองแม่ลูกก็หมดหวังที่จะตามหาหมอวิเศษคนดังกล่าวจึงได้ออกเดินทางร่อนเร่ขอทานกินไปวันๆจนได้ไปพบกับชายคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นหมากรุกอยู่ที่หน้าบ้านเมื่อเห็นสองแม่ลูกแต่งตัวมอมแมมเดินผ่านมาจึงได้เรียกให้หยุดและได้บอกให้เข้ามานั่งในบ้านก่อนสองแม่ลูกเห็นว่าตนนั้นสกปรกเกินไปที่จะเหยียบย่ำเข้าไปในบ้านที่ใหญ่โตจึงขอนั่งอยู่กับพื้นที่หน้าบ้านชายเจ้าของบ้านก็ตามใจและได้นำอาหารรวมถึงน้ำดื่มมาให้ทั้งสองได้กินเมื่อทั้งสองกินอิ่มแล้วชายดังกล่าวก็ได้ยื่นบางอย่างให้กับผู้เป็นแม่นางก็รับมาถือไว้ในมือปรากฏว่ามันคือกุญแจบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าของเธอนั่นเองอีกทั้งยังมีหนังสือสัญญาวัวควายและที่นากว่า100 ไร่ให้กับนางอีกด้วยก่อนจะบอกกับนางว่ามีชายคนหนึ่งได้ให้เขาช่วยเป็นธุระให้เขาก็คือหมอวิเศษคนนั้นนั่นเองเพราะความจริงแล้วหมอวิเศษคนนั้นก็คือเจ้าปู่บุญลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นางให้การเคารพนับถือท่านได้มาลองใจว่านางมีความซื่อสัตย์และมั่นคงขนาดไหนเมื่อเห็นว่านางเป็นคนซื่อสัตย์และยอมเสียสละจึงได้นำทรัพย์สมบัติที่เป็นของนางมาคืนให้สองแม่ลูกดีใจมากที่ได้ทรัพย์สมบัติกลับมาแต่เมื่อหันไปหาชายคนนั้นกลับไม่พบใครเลยและไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนซึ่งทั้งสองก็แปลกใจแต่คิดว่าคงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาช่วยเธอกับลูกเอาไว้
หลังจากนั้นสองแม่ลูกก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่ไม่ต้องร่อนเร่อีกต่อไปมีบริวารบ่าวไพร่คอยรับใช้ชีวิตสุขสบายแล้วจึงได้ตั้งใจจะไปเยี่ยมสามีที่ป่วยไม่หายที่บ้านเกิดสองแม่ลูกจึงออกเดินทางด้วยรถม้าและมีบ่าวไพร่ไปด้วย2 คนการเดินทางนั้นใช้เวลาถึง7 วันกว่าจะไปถึงบ้านเศรษฐีคงผู้เป็นอดีตสามีเมื่อไปถึงก็พบว่าบ้านช่องนั้นเงียบเชียบเหมือนไม่มีคนอยู่นางจึงได้ให้บ่าวคนหนึ่งลงไปดูที่หน้าบ้านบ่าวก็เดินไปดูที่หน้าบ้านแล้วก็กลับมารายงานนายหญิงที่นั่งอยู่บนรถม้าว่าไม่พบใครเลยเจ้าค่ะนายหญิงพบเพียงขอทานคนหนึ่งนอนขดอยู่ที่ริมรั้วเท่านั้นขอทานงั้นเหรอนายหญิงอุทานขึ้นแล้วนางก็ลงไปดูด้วยตัวเองเมื่อไปถึงนางก็ถึงกับเข่าสุดเมื่อพบว่าชายขอทานผู้นั้นคืออดีตสามีของเธอนั่นเองจึงรีบเข้าไปโอบกอดสามีเอาไว้ด้วยความสงสารจับใจเหตุใดเขาถึงต้องเป็นแบบนี้ซึ่งขณะนั้นภรรยาหลวงกำลังรับประทานอาหารกับสามีใหม่อยู่ในบ้านเมื่อได้ยินเสียงเอะอะที่หน้าบ้านก็รีบวิ่งออกมาดูแล้วก็พบว่าเป็นอดีตภรรยาคนรองของสามีนั่นเองนางก็ตกใจนิดหน่อยแล้วก็บอกว่าให้นำตัวสามีกลับไปด้วยทั้งป่วยไม่หายทั้งพิการเดินไม่ได้อยู่ไปก็เกะกะเปล่าๆพูดจบก็เดินเข้าบ้านไปโดยไม่ใยดีสามีคนนี้เลยทั้งนี้ก็เพราะว่านางได้สมบัติจากสามีไปหมดแล้วจึงได้เอาสามีมาไว้ที่หน้าบ้านและให้บ่าวไพร่นำอาหารมาวางไว้ให้ทุกวันเพื่อกันตายเท่านั้นส่วนนางก็ได้เสวยสุขกับสามีคนใหม่ที่หวังมาปอกลอกสมบัติโดยที่นางไม่รู้ตัวคิดว่าเขารักใคร่และเสน่หาทางด้านสองแม่ลูกเมื่อนำพ่อและสามีมาที่บ้านของเธอก็ดูแลเขาอย่างดีพยายามหาหมอเก่งๆมารักษาแต่ก็เหมือนเดิมคือไม่สามารถรักษาได้แต่ถึงกระนั้นสองแม่ลูกก็ไม่เคยคิดจะทอดทิ้งเขาเลยยิ่งรักและดูแลเขามากยิ่งขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งหมอวิเศษคนเดิมก็ปรากฏกายขึ้นแต่คราวนี้มาในรูปแบบหมอหนุ่มหน้าตาดีจากแดนไกลเขาได้มาพบกับสองแม่ลูกโดยให้สมุนไพรชนิดหนึ่งแก่นางบอกว่ามันคือยาวิเศษที่สามารถช่วยให้สามีของนางหายขาดได้สองแม่ลูกนั้นก็รับไว้และขอบคุณเขาไปแต่นางไม่เชื่อใครอีกแล้วจึงได้วางห่อยานั้นไว้ที่หัวเตียงที่สามีนอนอยู่โดยไม่ได้สนใจหรือแตะต้องเลยจนหลายวันผ่านไปจู่ๆสามีก็ลุกขึ้นเดินได้เหมือนคนปกติร่างกายก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเหมือนไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อนทุกคนแปลกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นและภรรยาก็รีบวิ่งเข้าห้องนอนเพื่อไปดูว่าห่อยานั้นยังอยู่ดีหรือไม่ปรากฏว่ามันได้หายไปแล้วสามีจึงบอกว่ามีคนแก่คนหนึ่งนำห่อยาที่หัวเตียงมาต้มให้ดื่มเขาจึงได้หายเป็นปกติเมื่อทุกคนได้ฟังก็ยกมือท่วมหัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริงๆและหลังจากวันนั้นครอบครัวของเศรษฐีคงก็กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าอย่างอบอุ่นส่วนภรรยาหลวงนั้นก็ถูกสามีใหม่ปอกลอกไปจนหมดตัวส่วนลูกทั้งสองของนางก็ได้มาอยู่กับพ่อและแม่รองที่บ้านหลังใหม่เนื่องจากภรรยาหลวงนั้นเสียใจจนเสียสติและหายออกจากบ้านไปและไม่มีใครได้ข่าวเธออีกเลยเรื่องของนางคนซื่อก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนิทานเรื่องนางดอกบัวนานมาแล้วมีนางฟ้าตนหนึ่งชื่อว่าพิมพิลานางได้ทำผิดกฎสวรรค์อย่างร้ายแรงจึงได้ถูกพระอินทร์ลงโทษด้วยการส่งนางลงมาจุติดังโลกมนุษย์
โดยการให้มาเกิดในดอกบัวภายในสระน้ำแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณอาสมของท่านฤาษีในป่าใหญ่ซึ่งในขณะนั้นท่านฤาษีก็ได้ออกมาเดินทำสมาธิบริเวณนั้นพอดีเมื่อได้ยินเสียงทารกน้อยร้องจ้าขึ้นท่านฤาษีก็พยายามมองหาว่าเสียงนั้นมาจากทิศทางไหนแล้วเสียงนั้นก็เงียบหายไปวันต่อมาขณะที่ท่านฤาษีมาที่ท่าน้ำเพื่อจะตักน้ำไปใช้ท่านก็ได้ยินเสียงทารกน้อยร้องจ้าขึ้นอีกคราวนี้รู้สึกว่ามันใกล้มากกว่าเดิมและเมื่อสังเกตดีๆก็พบว่ามีดอกบัวดอกหนึ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติมันขยับเขยื้อนได้คล้ายมีอะไรอยู่ในนั้นแล้วก็มีเสียงเด็กร้องจ้าขึ้นมาอีกท่านฤาษีจึงแน่ใจว่าในดอกบัวนั้นต้องมีทารกแน่นอนท่านจึงไม่รอช้าหลับตาบริกรรมคาถาอึดใจเดียวดอกบัวขนาดใหญ่ดอกนั้นก็มาอยู่ตรงหน้าและก็จริงดังที่ท่านคิดไว้จริงๆในดอกบัวนั้นมีทารกเพศหญิงหน้าตาน่ารักน่าชังนอนอยู่ในดอกบัวโดยมีผ้าแพรสีทองห่อร่างเอาไว้ท่านฤาษีจึงได้รับเลี้ยงทารกน้อยนั้นไว้และตั้งชื่อว่าดอกบัวครั้นเมื่อทารกน้อยเจริญวัยขึ้นท่านฤาษีก็ได้สอนวิชาความรู้ต่างๆให้กับนางดอกบัวในวัย12 ขวบก็ได้ฝึกวิชาอาคมจนสามารถป้องกันภัยร้ายต่างๆได้เป็นอย่างดีแต่ถึงกระนั้นนางก็รู้สึกเหงาและว้าเหวเพราะไม่มีเพื่อนทั้งเพื่อนเล่นและเพื่อนคุยรู้สึกทุกอย่างมันเงียบเหงาไปหมดวันหนึ่งท่านฤาษีก็อยากได้สมุนไพรในป่าจึงได้เรียกหานางดอกบัวเพื่อจะให้นางไปเก็บมาให้แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับท่านฤาษีแปลกใจมากว่านางหายไปไหนจึงได้ออกเดินตามหาบริเวณรอบๆอาสมแล้วก็พบว่านางได้เข้าไปอยู่ในดอกบัวและแอบร้องไห้อยู่คนเดียวบอกกับท่านฤาษีว่านางอยากมีเพื่อนบ้างท่านฤาษีก็สงสารจึงได้เสกกุมารทองตนหนึ่งมาเป็นเพื่อนกับนางเอานี่เจ้าจุกเพื่อนของเจ้าละนางดอกบัวที่มีคราบน้ำตาอาบแก้มหันมามองเจ้าจุกตัวกระเปียกตามเนื้อตัวมีสังวาลห้อยระเกะระกะเต็มไปหมดยืนเท้าสะเอวยิ้มแป้นตาแทบปิดท่าทางเป็นเม็ดเกินร้อยนี่นะเหรอเพื่อนของเราดอกบัวคิดในใจแล้วหันไปบอกกับท่านฤาษีว่าท่านตาเจ้าคะทำไมเจ้าจุกต้องมีสร้อยสังวาลห้อยเต็มตัวแบบนี้ล่ะเจ้าคะแบบนี้จะคล่องตัวได้ยังไงกันให้ปีนป่ายก็คงไม่สนุกแน่เจ้าค่ะสนุกที่จ๊ะพี่ดอกบัวข้าน่ะปีนป่ายเก่งนะมานี่สิข้าจะปีนให้ดูว่าแล้วเจ้าจุกก็หายตัววับแล้วไปโผล่บนกิ่งไม้ที่อยู่บนสูงสุดดอกบัวแงนหน้าขึ้นไปมองแล้วพูดว่าข้าต้องการคนธรรมดาที่ไม่ใช้เวทมนต์อย่างเจ้าข้าไม่ต้องการว่าแล้วดอกบัวก็ทำท่าจะเดินกลับเข้าไปในดอกบัวแต่เจ้าจุกก็ร้องห้ามเอาไว้ด้วยความที่อยากมีเพื่อนเช่นกันเดี๋ยวสิพี่ดอกบัวจ๋าข้าไม่ใช้เวทมนต์ก็ได้เดี๋ยวข้าจะทำให้ดูนะพูดจบเจ้าจุกก็รีบปีนป่ายลงมาอย่างทุลักทุเลโดยความที่ตนเองก็ปีนต้นไม้ไม่เก่งใช้แต่เวทมนต์จนเคยชินท่านฤาษีที่ยืนมองอยู่ก็แอบลุ้นว่าเจ้าจุกจะทำได้ไหมในเมื่อเขาไม่เคยปีนต้นไม้เองเลยใช้แต่เวทมนต์ทั้งสิ้นส่วนดอกบัวก็ยืนกอดอกยิ้มเยาะและแอบขำเจ้าจุกตัวกระเปียกที่อวดเก่งเพื่อจะดูว่าเขาจะทำได้อย่างที่พูดไหมทันใดนั้นเจ้าจุกก็ก้าวพลาดทำให้ร่างของเขา
ร่วงหล่นลงจากกิ่งไม้บนสุดแต่โชคดีที่มีสร้อยสังวาลช่วยชีวิตเอาไว้มันเกี่ยวกับกิ่งไม้ใหญ่กิ่งหนึ่งไม่ให้ร่างน้อยๆนั้นตกลงมาถึงพื้นได้ร่างน้อยๆจึงห้อยต่องแต่งอยู่บนกิ่งไม้แบบนั้นและด้วยความที่เป็นเด็กเจ้าจุกก็ร้องไห้ด้วยความตกใจอีกทั้งยังกลัวความสูงอีกด้วยดอกบัวที่ยืนมองอยู่ข้างล่างก็หัวเราะจนท้องคัดท้องแข็งแถมพูดเย้ยหยันเจ้าเด็กน้อยผู้อวดดีเป็นไงล่ะเจ้าจุกอวดเก่งดีนักนี่ดีนะที่มีสร้อยสังวาลช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้น่ะพูดจบนางก็เดินเข้าไปในดอกบัวของตนหลวงตาจึงได้นำเจ้าจุกลงมาจากต้นไม้ก่อนที่จะเสกให้เขาเป็นเหมือนคนปกติสวมเสื้อผ้าเหมือนชาวบ้านทั่วไปไม่มีสร้อยสังวาลห้อยตามตัวอีกแต่ก็ยังคงมีอิทธิฤทธิ์เช่นเดิมซึ่งดอกบัวก็พอรับได้ตั้งแต่นั้นดอกบัวก็มีเจ้าจุกเป็นเพื่อนไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันท่านฤาษีก็กำชับเจ้าจุกให้คอยดูแลและปกป้องดอกบัวเพราะเธอไม่มีเวทมนต์ใดๆทั้งสองเที่ยวเล่นในป่ากันอย่างสนุกสนานจนลืมความเหงาไปเลยในขณะเดียวกันที่เมืองพาราดีมีเจ้าชายองค์หนึ่งทรงมีรูปงามมากแต่พระองค์มีสนมหลายคนแต่ละคนก็มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำรวมถึงมเหสีก็ร่วมวงกับพวกนางด้วยเจ้าชายจึงรู้สึกเบื่อหน่ายขังตัวเองอยู่ในห้องไม่ยอมพบปะพูดคุยกับใครทั้งสิ้นจนวันหนึ่งพระองค์ก็ได้ออกมาเดินเล่นบริเวณท่าน้ำหน้าพระตำหนักส่วนพระองค์และได้ประทับนั่งที่ริมน้ำคิดอะไรไปเพลินๆแต่จู่ๆก็มีดอกบัวหลากสีดอกหนึ่งลอยมาตามน้ำและลอยมาติดอยู่ที่พงหญ้าริมตลิ่งตรงหน้าของพระองค์พอดีเจ้าชายจึงได้หยิบดอกบัวนั้นขึ้นมาดูเนื่องจากมันดูแปลกตามากกว่าดอกบัวที่เคยพบเจอเพราะมันมีหลากสีในดอกเดียวกันอีกทั้งกลิ่นของมันก็หอมหวนชวนหลงไหลพระองค์ใคร่อยากรู้ว่าใครกันนะเป็นเจ้าของดอกบัวดอกนี้ครั้นรุ่งเช้าก็ได้ออกเดินทางไปตามลำน้ำเรื่อยๆและก็ได้พบกับอาสมของฤาษีบริเวณหน้าอาสมนั้นมีสระน้ำขนาดใหญ่มีดอกบัวมากมายกำลังบานชูช่อซึ่งมันก็คือดอกบัวหลากสีเช่นเดียวกับที่พระองค์ออกตามหาอยู่นั่นเองและที่แปลกตาไปมากกว่านั้นบริเวณกลางสระน้ำพบว่ามีดอกบัวขนาดใหญ่ที่คนสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้และมีเพียงดอกเดียวเท่านั้นเจ้าชายจึงเดินเข้าไปที่อาสมและได้สอบถามท่านฤาษีว่าดอกบัวที่พระองค์ถืออยู่นั้นมาจากที่นี่ใช่หรือไม่ท่านฤาษีก็ตอบว่าใช่แล้วมันเป็นดอกบัวของหลานสาวข้าเองแล้วท่านได้มันมาแต่ใดล่ะเจ้าชายจึงตอบไปตามจริงและยังบอกว่าพระองค์อยากเจอเจ้าของดอกบัวดอกนี้ท่านฤาษีจึงได้เรียกดอกบัวออกมาเมื่อเจ้าชายเห็นกับตาว่ามีหญิงงามออกมาจากดอกบัวก็ทรงทึ่งมากนางช่างงดงามถูกใจพระองค์ยิ่งนักซึ่งนางดอกบัวเธอก็รู้สึกถูกชะตาเจ้าชายเช่นกันเมื่อทั้งสองมีใจตรงกันเจ้าชายจึงได้ขอนางดอกบัวไปเป็นสนมอีกคนดอกบัวก็เต็มใจแต่นางก็ไม่ได้ไปตามลำพังนางได้พากุมารทองเพื่อนซีไปด้วยเมื่อนางดอกบัวเข้าไปอยู่ในวังพระมเหสีและนางสนมต่างก็ไม่พอใจที่มีคู่แข่งมาเพิ่มจึงได้คอยกลั่นแกล้งนางอยู่เป็นประจำซึ่งนางดอกบัวเองก็ยอมทุกอย่างเพราะไม่อยากให้เจ้าชายต้องเป็นห่วงแต่ถึงแม้นางจะทนได้แต่เจ้าจุกนั้นทนไม่ได้ที่จะเห็นพวกนั้นรังแกพี่ดอกบัวของตนเจ้าจุกจึงได้เอาคืนบ้างโดยการทำให้นางสนมกับพระมเหสีนั้นตบตีกันเองดอกบัวเองก็ไม่เห็นด้วยกับเจ้าจุกแต่จะทำอย่างไรได้ถ้าไม่สั่งสอนเสียบ้างก็จะได้ใจเมื่อเจ้าชายรู้ว่า
มเหสีและนางสนมชอบกลั่นแกล้งดอกบัวจึงสั่งปลดจากตำแหน่งและมเหสีรวมถึงนางสนมทั้งหลายก็ถูกปลดไปอยู่ในห้องเครื่องกับแม่ครัวและได้แต่งตั้งนางดอกบัวขึ้นเป็นมเหสีแทนโดยไม่มีนางสนมแม้แต่คนเดียวด้วยความที่พระองค์ทรงรักใคร่เพียงมเหสีดอกบัวเท่านั้นอยู่ต่อมามเหสีดอกบัวก็ได้ให้กำเนิดพระธิดาและหลายปีต่อมาก็ได้ให้กำเนิดโอรสองค์น้อยซึ่งต่อไปจะต้องเป็นรัชทายาทสืบราชบัลลังก์ต่อจากพระบิดามเหสีดอกบัวจึงได้ส่งกุมารน้อยไปศึกษาเล่าเรียนกับท่านฤาษีเพื่อเติบโตขึ้นจะได้เก่งกล้าสามารถปกครองนครแทนพระบิดาได้ส่วนพระธิดานั้นก็ได้เรียนเย็บปักถักร้อยเป็นกุลสตรีที่ว่าง่ายมีจิตใจเมตตาเช่นพระมารดาตั้งแต่นั้นมามเหสีดอกบัวและพระสวามีก็อยู่กันอย่างผาสุกตลอดไปเรื่องนางดอกบัวก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนิทานเรื่องลูกสาวพญาช้างนานมาแล้วยังมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองกันทามีเจ้าผู้ครองนครชื่อว่าท้าวแสงทองและมเหสีบัวคำทั้งสองได้ปกครองนครมาช้านานก็ไม่มีบุตรธิดาสักคนทำให้ท้าวแสงทองนั้นทรงกังวลเป็นอย่างมากเพราะเกรงว่าจะไม่มีทายาทสืบทอดราชบัลลังก์ทั้งสองพระองค์จึงได้หารือกันว่าจะทำอย่างไรดีพระมเหสีจึงเห็นควรว่าน่าจะทำพิธีขอบุตรจากเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูบ้างท้าวแสงทองก็เห็นด้วยจึงได้รับสั่งให้อมาตย์และโหราจารย์ที่เก่งที่สุดในเมืองมาช่วยกันทำพิธีแล้วทั้งสองก็สมหวังเพราะต่อมาไม่นานมเหสีบัวคำก็ทรงตั้งครรภ์ครั้นพอถึงวันครบกำหนดคลอดท้าวแสงทองก็ได้ทราบว่าพระชายานั้นได้ให้กำเนิดพระราชธิดาแต่ก็ไม่ได้เสียใจที่ไม่ใช่โอรสเพราะถึงอย่างไรก็เป็นลูกของพระองค์ทั้งสองพระองค์ได้ตั้งชื่อให้กับธิดาองค์น้อยว่าบัวรินทางนี้ก็เพื่อจะได้คล้องจองกับพระนามของพระมารดานั่นเองเจ้าหญิงบัวรินทรงพระสิริโฉมงดงามตั้งแต่เด็กทั้งผิวพรรณก็ผ่องใสเมื่อเจ้าหญิงอายุได้15 ปีก็ทรงอยากออกไปเที่ยวป่าล่าสัตว์โดยอุปนิสัยที่ค่อนข้างแก่นคล้ายกับชายจึงไม่กลัวและชอบการผจญภัยและยังชื่นชอบการพักแรมในป่าอีกด้วยดังนั้นเจ้าหญิงบัวรินจึงได้ขอพระราชทานอนุญาตพระบิดาและพระมารดาเพื่อออกไปผจญภัยแม้ว่าทั้งสองจะไม่อยากให้ลูกห่างจากอกแต่ก็ต้องยอมเพราะเห็นว่าองค์หญิงนั้นโตเป็นสาวแล้วอีกอย่างก็ยังมีนิสัยแก่นแก้วจึงเบาใจลงได้บ้างแต่ถึงกระนั้นก็ได้ส่งผู้ติดตามไปด้วยมากมายเพื่อความปลอดภัยของลูกนั่นเองแล้วขบวนของเจ้าหญิงบัวรินก็ได้ออกเดินทางโดยมีผู้ติดตามจำนวนมากเมื่อไปถึงป่าใหญ่เจ้าหญิงก็ขอให้ขบวนเดินช้าๆเพื่อที่พระองค์จะได้ชมนกชมไม้ไปด้วยแต่ในขณะที่เจ้าหญิงกำลังเพลิดเพลินกับธรรมชาติอยู่นั้นจู่ๆก็มียักษ์ตนหนึ่งปรากฏกายขึ้นพร้อมกับส่งเสียงคำรามกึกก้องไปทั่วผืนป่าไพรผลที่ติดตามเจ้าหญิงต่างก็แตกตื่นวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางเพราะกลัวว่ายักษ์จะจับกินเป็นอาหารต่างก็หนีเอาตัวรอดปล่อยให้เจ้าหญิงอยู่ในขบวนเพียงลำพังเมื่อเห็นว่าทุกคนหนีเอาตัวรอดเจ้าหญิงบัวรินก็กระโจนลงจากขบวนแล้ววิ่งหาที่หลบภัยจนไปเจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มีโพรงขนาดใหญ่เจ้าหญิงจึงได้เข้าไปหลบภัยในนั้นครั้นเมื่อยักษ์ร้ายตนนั้นผ่านไปแล้วนางจึงออกมาจากโพรงไม้แต่ด้วยความหิวและเหนื่อย
อีกทั้งบริวารก็หนีเอาตัวรอดไปกันหมด เจ้าหญิงเองก็หลงทางจึงเดินโซซัดโซเซเพื่อหาน้ำดื่มหรือผลไม้ป่ามารองท้อง นางเดินไปเรื่อยๆจนได้พบกับแอ่งน้ำเล็กๆที่เกิดจากรอยเท้าช้าง ด้วยความกระหายน้ำเจ้าหญิงจึงรีบก้มลงไปดื่มน้ำนั้นทันที และก็เป็นที่น่าแปลกใจ เมื่อนางพบว่าหลังจากดื่มน้ำในแอ่งน้ำเล็กๆนั้นแล้ว นางก็รู้สึกหายเหนื่อยขึ้นมาทันที และมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก อีกทั้งนางยังจำทิศทางกลับบ้านเมืองได้อีกด้วย เจ้าหญิงดีใจมากรีบเดินทางไปตามเส้นทางเล็กๆเพื่อออกจากป่านั้นทันที เมื่อเจ้าหญิงได้กลับถึงบ้านเมืองอย่างปลอดภัยแล้ว พระบิดาและพระมารดาก็ดีใจมากรีบเข้ามาสวมกอดด้วยความเป็นห่วง โถลูกแม่ไปหลงอยู่ในป่าหลายวันโชคดีนะที่รอดกลับมาได้ มารดาลูบหน้าลูบไหล่ของธิดาด้วยความดีใจ จากนั้นก็ได้มีการจัดงานฉลองการต้อนรับขวัญพระธิดาที่ได้กลับมาอย่างปลอดภัย ครั้นพออยู่ได้ไม่นานเจ้าหญิงก็มีอาการเปลี่ยนไปเช่นมีอาการท้องไส้ปั่นป่วนโอกอากและอยากเสวยผลไม้รสเปรี้ยวท้องนางก็ค่อยๆโตขึ้นมเหสีบัวคำผู้เป็นมารดาเห็นดังนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าธิดาเป็นอะไรจึงได้นำความนี้ไปปรึกษากับท้าวแสงทองผู้เป็นสวามีลูกของเรามีอาการแพ้ท้องแน่ๆเลยเจ้าค่ะเจ้าพี่แล้วเราจะทำอย่างไรกันดีท้าวแสงทองเอ่ยด้วยความกังวลแล้วทั้งสองก็ได้เรียกธิดาบัวรินมาสอบถามหาความจริงเมื่อองค์หญิงมาถึงพระมารดาก็เอ่ยถามขึ้นว่าบัวรินพ่อกับแม่สังเกตเห็นว่าลูกมีอาการแพ้ท้องไหนลูกลองบอกพ่อกับแม่มาหน่อยสิจ๊ะว่าระหว่างที่ลูกอยู่ในป่านั้นลูกได้พบเจอกับใครบ้างองค์หญิงบัวรินก็ตอบไปตามความจริงว่านางไม่ได้พบเจอใครเลยนอกจากสัตว์ป่าเท่านั้นอีกทั้งไม่มีใครมาแตะต้องตัวนางอีกเลยพระบิดาทำหน้าสงสัยจึงได้เอ่ยถามธิดาว่าลูกลองนึกดูดีๆสิว่าลูกได้ไปพบเจออะไรอีกบ้างองค์หญิงบัวรินคิดทบทวนอยู่หลายรอบก็ไม่ได้ว่าพบใครนอกจากได้แวะไปกินน้ำที่แอ่งน้ำจากรอยเท้าช้างเท่านั้นจึงได้บอกกับพระบิดาไปตามนั้นลูกนึกออกแล้วเพคะเสด็จพ่อตอนนั้นลูกหิวน้ำมากจึงได้ดื่มน้ำจากแอ่งน้ำเล็กๆจากรอยเท้าช้างเพคะจากนั้นลูกก็รู้สึกว่ามันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเรื่องก็มีอยู่เท่านี้แหละเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ท้าวแสงทองกับมเหสีบัวคำก็มองหน้ากันทั้งสองได้ปรึกษากันว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจนกว่าพระธิดาจะครบกำหนดคลอดซึ่งองค์หญิงบัวรินก็แปลกใจว่านางท้องได้ยังไงกันมันเหลือเชื่อมากแต่นางก็เก็บตัวไม่ออกไปไหนตามที่พระมารดาบอกครั้นเมื่อครบกำหนดคลอดองค์หญิงก็ได้ให้กำเนิดธิดาองค์น้อยหน้าตาและผิวพรรณดูผุดผ่องเปล่งประกายเส้นผมเล็กๆของธิดาองค์น้อยนั้นมีกลิ่นหอมของต้นกฤษณาเธอจึงได้ชื่อว่ากฤษณาและเมื่อพระธิดาองค์น้อยโตขึ้นก็ถูกเพื่อนๆล้อว่าเป็นลูกไม่มีพ่อถูกเพื่อนล้อแบบนี้บ่อยๆจึงนำเรื่องมาถามพระมารดาเจ้าหญิงบัวรินจึงได้เล่าความจริงให้ลูกฟังทุกอย่างลูกเกิดมาเพราะแม่ได้ดื่มน้ำจากรอยเท้าช้างลูกเป็นผู้มีบุญเพราะเทวดาบันดาลให้ลูกมาเกิดเพื่อนล้อว่าไม่มีพ่อก็ไม่ต้องเสียใจหรอกลูกแม่เป็นลูกเทวดาจงภูมิใจเถิดหนาครั้นองค์หญิงกฤษณาเติบโตเป็นสาวองค์หญิงก็อยากไปพบหน้า
กับพ่อผู้ให้กำเนิด จึงอ้อนวอนพระมารดาบัวรินขอประทานอนุญาตออกไปตามหาพระบิดาของตน เจ้าหญิงเกรงว่าจะเป็นภัยกับลูก จึงได้บอกกับลูกว่า ในป่านั้นลำบากและน่ากลัวมาก อันตรายจากพวกสัตว์ป่าต่างๆก็มีมากเช่นกัน จึงไม่อยากให้ลูกไป องค์หญิงบัวรินพยายามพูดสิ่งที่น่ากลัวให้พระธิดาเปลี่ยนใจ แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจนางได้เลย นางยังคงมุ่งมั่นที่จะอยากพบหน้าพระบิดาโดยไม่หวั่นอันตราย ลูกไม่กลัวหรอกท่านแม่ ลูกจะออกไปตามหาท่านพ่อในป่าให้ได้ เมื่อพยายามหว่านล้อมอย่างไรก็ไม่สามารถห้ามลูกได้ เจ้าหญิงบัวรินก็อนุญาตให้ออกติดตามหาพ่อในป่าได้ องค์หญิงกฤษณากับพระพี่เลี้ยงก็ได้ออกท่องไปในป่าใหญ่อยู่หลายวัน จนกระทั่งวันหนึ่งนางและพี่เลี้ยงก็ได้พบช้างใหญ่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นพญาช้างในป่าแห่งนี้พญาช้างนั้นมีนิสัยดุร้ายครั้นเห็นสองคนช้างก็ส่งเสียงร้องแปรนพุ่งเข้ามาหาหมายจะทำร้ายทั้งสององค์หญิงกับพี่เลี้ยงกลัวมากแต่ก็ใจแข็งข่มความกลัวเอาไว้แล้วพูดออกไปว่าอย่าทำร้ายพวกเราเลยพญาช้างเอ๋ยที่พวกเราสองคนเข้ามารบกวนท่านในป่าก็เพราะมาตามหาพ่อที่อยู่ในป่าแห่งนี้เนื่องจากแม่ของข้าได้ดื่มน้ำในรอยเท้าช้างและได้ทำให้ข้าเกิดมาเป็นคนอย่างที่เห็นนี่แหละจ้าพญาช้างได้ฟังดังนั้นก็เกิดความประหลาดใจจึงอธิษฐานในใจว่าหากหญิงสาวคนใดเป็นลูกสาวของตนก็ขอให้นางปีนขึ้นมาตามงาและมานั่งบนหลังของตนได้อย่างปลอดภัยองค์หญิงกฤษณาจึงปีนขึ้นไปบนหลังของพญาช้างได้ส่วนพี่เลี้ยงของนางก็พยายามปีนขึ้นไปแต่นางก็ได้ตกลงไปเสียชีวิตองค์หญิงกฤษณาเห็นดังนั้นก็ร้องไห้เสียใจที่พี่เลี้ยงได้ตายจากพญาช้างแน่ใจว่าองค์หญิงกฤษณานั้นเป็นลูกของตนจริงๆจึงได้พาท่องเที่ยวไปตามป่าเวลากินก็เก็บผลไม้มาให้นางกินนางก็มีความสุขที่ได้อยู่กับพ่อพญาช้างจนเวลาล่วงเลยไป4 ปีองค์หญิงกฤษณาก็ไม่ได้พบหน้ามนุษย์ด้วยกันเลยรู้สึกเหงาวันๆก็อยู่แต่บนหลังช้างไม่ได้พูดไม่ได้จากับใครวันหนึ่งนางก็ได้ลงไปอาบน้ำที่สายน้ำไหลในป่านางอยากพบหน้าผู้คนจึงอธิษฐานเสี่ยงทายด้วยเส้นผมที่หอมอบอวลบรรจุในผ้าอบแล้วเขียนข้อความลงในกลีบลำเจียกหากนางจะได้คู่ครองเป็นคู่บารมีกันแล้วก็ขอให้ชายผู้นั้นเก็บผ้าอบของนางได้ทีเถิดแล้วอธิษฐานเสี่ยงทายนางก็ปล่อยผ้าอบที่บรรจุเส้นผมและกลีบดอกลำเจียกลอยไปตามแม่น้ำจนกระทั่งมาถึงเมืองหนึ่งมีชื่อว่าเมืองรัตนาผู้คนที่อาศัยอยู่ที่ริมน้ำในเมืองรัตนานั้นเมื่อเห็นผ้าอบลอยมาก็พากันยื้อแย่งจะเก็บขึ้นมาไว้เป็นของตนเองแต่ผ้าอบก็หลบซ้ายหลบขวาไม่ให้ใครเก็บไว้ได้จนท้าววาทีเจ้าเมืองรัตนาลงมาทรงน้ำที่ท่าน้ำจึงเห็นผ้าอบลอยมาหาตนพระองค์ก็เก็บมันไว้แล้วเปิดดูก็พบกับเส้นผมที่มีกลิ่นหอมสดชื่นและได้อ่านสารที่เขียนมาบนกลีบดอกลำเจียกก็เกิดความซาบซึ้งใจใครอยากพบหน้ากับเจ้าของเส้นผมอันหอมกรุ่นนั้นท้าววาทีจึงได้ออกติดตามเจ้าของผ้าอบนั้นแล้วก็ได้พบกับนางผมหอมที่ชื่อว่ากฤษณาพระองค์ได้เอาผ้าอบให้นางดูและบอกว่าตนคือท้าววาทีแห่งเมืองรัตนาข้าเก็บผ้าอบของท่านได้ตอนลงไปอาบน้ำตอนเย็นวันหนึ่ง
ใช่ของแม่นางหรือไม่ใช่พ่ออบเส้นผมกับข้อความบนกลีบดอกลำเจียกเป็นของข้าจริงท้าววาทีกับนางผมหอมที่ชื่อว่ากฤษณาต่างพอใจซึ่งกันและกันองค์หญิงกฤษณามีความสุขที่ได้ลักลอบพบกับท้าววาทีเจ้าเมืองรัตนาถึงแม้นางจะพยายามปกปิดความสัมพันธ์ระหว่างนางกับท้าววาทีพญาช้างก็รู้ได้จากกลิ่นกายผู้ชายที่ติดตัวนางมาพญาช้างผู้เป็นพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรจนกระทั่งทั้งสองมีบุตรด้วยกัน2 คนเป็นชาย1 คนและหญิง1 คนจึงคิดจะสารภาพให้พญาช้างได้รับรู้พ่อพญาช้างเด็ก2 คนนี้คือหลานของพ่อที่เกิดจากท้าววาทีเรารักกันมาตลอด3 ปีลูกต้องขออภัยพญาช้างที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกนางบอกกับพญาช้างผู้เป็นบิดาพญาช้างก็บอกว่าขอให้รักกันให้มั่นคงตอนนี้นางมีครอบครัวแล้วจงทำตัวให้เป็นภรรยาที่ดีของสามีและการบ้านการเรือนก็อย่าได้บกพร่องลูกจะจดจำคำสอนของพ่อพญาช้างที่อบรมสั่งสอนทุกอย่างกฤษณารับคำของพ่อพญาช้างต่อมาพญาช้างก็ได้ล้มป่วยด้วยโรคชราท้าววาทีและนางกฤษณาก็เฝ้าปฏิบัติดูแลรักษาและดูแลอย่างดีแต่พญาช้างก็ต้องมีอันต้องจากไปตามเวลาของชีวิตที่ไม่แน่นอนที่สุดก็สิ้นใจลงอย่างสงบแต่ก่อนตายพญาช้างได้บอกกับนางกฤษณาว่าเมื่อพ่อตายไปเรือวิเศษจะปรากฏขึ้นในแม่น้ำให้เจ้าและครอบครัวล่องเรือนั้นกลับบ้านเมืองของเจ้าเสียเถิดและหลังจากที่พญาช้างได้สิ้นใจเรือขนาดใหญ่ลำหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจริงๆองค์หญิงกฤษณากับพระสวามีรวมถึงลูกๆทั้ง2ก็ได้ล่องเรือกลับบ้านเมืองตามที่พญาช้างได้สั่งเสียไว้ทั้ง2จึงได้ใช้ชีวิตเช่นคนทั่วไปอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมาเรื่องของลูกสาวพญาช้างก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนิทานเรื่องแมวทองคำนานมาแล้วณผืนป่าแห่งหนึ่งยังมีเทวดาตนหนึ่งที่คอยดูแลผืนป่าได้แปลงกายเป็นฤาษีอาศัยอยู่ในอาสมบริเวณใต้ต้นโพขนาดใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาสร้างร่มเงาให้กับผู้ที่มากราบไหว้ท่านฤาษีซึ่งท่านฤาษีนั้นก็ได้อาศัยใต้ร่มโพเป็นที่นั่งทำสมาธิและพบปะกับชาวบ้านในละแวกนั้นก็มักจะนำอาหารการกินมาถวายท่านฤาษีเป็นประจำโดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าท่านคือเทพพยาดาแปลงกายมาทุกคนรู้แต่ว่าท่านฤาษีตนนี้เป็นคนที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมชาวบ้านก็เลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากอย่างเช่นวันนี้ก็มีชาวบ้านนำข้าวปลาอาหารมาถวายอีกเช่นเคยหลังจากถวายเสร็จก็ได้พูดคุยกับท่านฤาษีซึ่งท่านฤาษีนั้นก็ให้ความเป็นกันเองกับทุกคนใครมีปัญหาอะไรก็นำมาปรึกษากับท่านซึ่งท่านก็แก้ไขปัญหาได้ทุกครั้งไปในขณะที่ท่านฤาษีนั้นกำลังสนทนากับชาวบ้านอยู่จู่ๆก็มีแมวป่าตัวหนึ่งวิ่งผ่านหน้าไปเนื่องจากมีหมาชาวบ้านที่ไล่ตามมาติดๆเพื่อหวังจะกัดแมวป่าตัวนั้นให้ได้ซึ่งชาวบ้านก็บอกกับท่านฤาษีว่าแมวป่าตัวนี้มักแอบเข้าไปในบ้านของพวกเขาและทำข้าวของกระจัดกระจายทุกครั้งแต่เมื่อหมาที่เลี้ยงไว้เห็นมันเข้าก็จะวิ่งไล่กัดมันเป็นประจำอย่างที่เห็นมันดื้อมากหลวงตาดีแล้วที่หมามาไล่กัดน่ะเมื่อชาวบ้านกลับไปกันหมดแล้ว
แมวป่าตัวนั้นก็ค่อยๆย่องออกมาจากที่ซ่อนหลังต้นโพที่ท่านฤาษีนั่งพักอยู่แล้วก็มาหมอบอยู่ตรงหน้าของท่านและดูเหมือนว่ามันยังกลัวๆคอยมองซ้ายมองขวาอยู่ตลอดเวลาท่านฤาษีเห็นว่ามันยังมีอาการหวาดผวาจึงได้บอกให้มันเข้าไปอยู่ในอาสมที่ตั้งอยู่ใกล้ๆเจ้าแมวป่าก็ฟังรู้เรื่องรีบวิ่งเข้าไปในอาสมทันทีหลังจากวันนั้นมันก็ไม่เข้าไปรบกวนคนในหมู่บ้านอีกเลยแต่จะคอยนำผลหมากรากไม้มาถวายท่านฤาษีอยู่เป็นประจำไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวคอยเฝ้าเวรยามในระหว่างที่ท่านฤาษีนั้นนั่งทำสมาธิคอยดูแลความปลอดภัยจากสัตว์ป่าต่างๆมันทำแบบนี้อยู่หลายปีท่านฤาษีก็เอ็นดูจึงอยากให้มันได้เป็นมนุษย์และได้ใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วไปท่านจึงได้เรียกแมวป่าตัวนั้นมาหาและถามมันว่ามันอยากเป็นมนุษย์หรือไม่แมวป่าตัวนั้นก็บอกว่าอยากเป็นแต่ต้องเป็นคนสวยแล้วก็ฉลาดด้วยท่านฤาษีจึงเสกให้แมวป่าเป็นคนที่สวยที่สุดและฉลาดตามที่นางต้องการและได้ตั้งชื่อให้นางว่ามาลัยนางมาลัยจะคอยดูแลท่านฤาษีทุกอย่างวันไหนชาวบ้านไม่สามารถนำอาหารมาถวายให้ท่านได้นางก็จะออกไปหาอาหารในป่าเองไม่ว่าจะเป็นเผือกมันหรือผลหมากรากไม้ที่สามารถรับประทานได้นางก็จะนำมาถวายท่านฤาษีไม่เคยขาดแต่จะไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตเด็ดขาดนางตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมหมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่เคยขาดมีสติปัญญาที่ชาญฉลาดตามที่ได้ขอกับท่านฤาษีไว้ทุกประการวันหนึ่งนางมาลัยได้เข้าไปในหมู่บ้านเพื่อขอซื้อเกลือกับชาวบ้านมาไว้ใช้ขณะที่นางเดินผ่านบ้านหลังหนึ่งก็ได้ยินเสียงผู้ชายร้องไห้ด้วยความเสียใจนางมาลัยก็พยายามมองหาว่าเสียงนั้นดังมาจากบ้านหลังไหนกันแน่และก็ได้พบว่าเสียงนั้นดังมาจากบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่เดียวๆห่างจากบ้านหลังอื่นๆนางจึงรีบเดินตรงเข้าไปดูแล้วก็พบกับชายคนหนึ่งนั่งกอดร่างของมารดาที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นอย่างน่าเวทนาโดยมีร่างของบิดาของเขานอนอยู่ข้างๆนางจึงได้สอบถามชายดังกล่าวก็ได้ความว่าเขาชื่อสุบินพ่อกับแม่ของเขาตายด้วยโรคระบาดซึ่งตอนนี้กำลังระบาดไปทั่วหมู่บ้านซึ่งก็ไม่รู้ว่าตนเองนั้นได้ติดโรคระบาดนี้ไปหรือยังชายหนุ่มจึงได้บอกกับนางมาลัยให้รีบออกจากบ้านตนไปเสียเกรงว่าจะพลอยติดโรคไปด้วยจึงได้บอกกับนางมาลัยว่าท่านรีบออกไปจากบ้านข้าเสียเถิดประเดี๋ยวจะติดโรคไปอีกคนรีบไปเสียนางมาลัยรู้สึกตกใจที่รู้ว่าบัดนี้ได้เกิดโรคระบาดขึ้นในหมู่บ้านจึงคิดว่าท่านฤาษีน่าจะช่วยกำจัดโรคระบาดนี้ได้นางจึงรีบออกจากบ้านของนายสุบินและนำความนี้ไปบอกกับท่านฤาษีที่อาสมท่านฤาษีนั้นล่วงรู้การนี้มาล่วงหน้าแล้วจึงได้บอกกับนางมาลัยว่าให้นางนำสมุนไพร9 ชนิดที่มีอยู่ในป่าไปให้ชาวบ้านได้ต้มดื่มแล้วโรคระบาดนั้นก็จะหายไปในไม่ช้านางมาลัยจึงรีบเข้าไปในป่าเพื่อหาสมุนไพรมา9 ชนิดที่ว่านั้นแต่ในระหว่างที่นางกำลังก้มเงยเพื่อเก็บสมุนไพรนั้นก็ได้มีโจรป่า3 คนตรงเข้ามาจับตัวนางด้วยความที่นางมีหน้าตาที่สะสวยพวกมันจึงต้องการจับไปให้นายของมันซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ที่รออยู่ในถ้ำกลางป่าตอนนั้นนางมาลัยร้องให้คนช่วยแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเพราะอยู่ในป่าลึกนางจึงยอมเดินตามจนกลุ่มนั้นไปถึงถ้ำแห่งหนึ่งและได้พบกับชายร่างสูงใหญ่ไว้หนวดเครารุงรังหน้าตาดุดันกำลังนั่งปัดแกว่งดาบในมือไปมาเมื่อหันมาเห็นนางมาลัยก็ปรีเข้ามาหาทันทีด้วยสายตาที่หิวกระหายอิสตรีเต็มที่โอ้โห
นี่คนหรือนางฟ้ากันแน่ทำไมถึงได้สวยขนาดนี้บาดตาบาดใจข้าเหลือเกินพวกเองช่างรู้ใจข้าจริงๆ ฮ่าฮ่าหัวหน้าโจรพูดในขณะที่มันก็เดินไปรอบตัวหญิงสาวสายตาจับจ้องไปทั่วเรือนร่างของเธอตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าใช้มือเช็ดปากตัวเองไปมาเมื่อเห็นเหยื่ออันโอชะมายืนอยู่ตรงหน้านางมาลัยก็อ้อนวอนขอให้ปล่อยเธอไปเถิดนางเป็นผู้ทรงศีลมิควรมีเรื่องแบบนี้เข้ามากล้ำกลายโจรกลุ่มนั้นก็ไม่สนในสิ่งที่นางพูดแม้จะเชื่อว่านางคือผู้ทรงศีลเนื่องจากนางนั้นได้นุ่งขาวห่มขาวแต่มันก็ไม่ได้สนใจสั่งให้ลูกน้องนำตัวของนางมาลัยเข้าไปในถ้ำและให้ลูกน้องทั้ง3รออยู่ด้านนอกสมุนทั้ง3ก็ทำตามที่หัวหน้าใหญ่สั่งแล้วพวกมันก็รออยู่ที่หน้าถ้ำอย่างสบายใจผ่านไปครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงหัวหน้าร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดดังออกมาจากในถ้ำพวกมันทั้ง3ก็วิ่งกรูกันเข้าไปดูซึ่งขณะนั้นก็สวนทางกับมาลัยที่วิ่งออกมาพอดีเมื่อไปถึงก็พบกับหัวหน้านอนร้องโอดโอยมือทั้ง2ข้างกุมไปที่ใบหูข้างหนึ่งและมีเลือดไหลออกมาเป็นทางนั่นเป็นเพราะนางมาลัยได้กัดเข้าที่ใบหูของมันนั่นเองและด้วยความที่มาลัยอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้มานานจึงรู้จักทุกซอกทุกมุมของผืนป่าดังนั้นนางจึงหาทางกลับออกมาจากป่าได้ไม่ยากอีกทั้งนางก็ได้สมุนไพรมากพอแล้วจึงได้รีบเดินออกมาจากป่ากลับไปยังอาสมของท่านฤาษีทันทีและได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านอาจารย์ได้ฟังท่านฤาษีจึงบอกว่าปล่อยเขาไปเถิดเขาจะไม่กลับมาที่ป่าแห่งนี้อีกเพราะท่านได้ปิดทางให้กับโจรกลุ่มนั้นไปแล้วจากนั้นท่านฤาษีก็ได้ให้นางมาลัยนำสมุนไพร9 ชนิดไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านให้ครบทุกหลังคาเรือนที่มีอยู่ไม่ถึง20 หลังทุกคนก็ทำตามที่นางบอกนำสมุนไพรนั้นไปต้มให้คนในบ้านดื่มกันทุกคนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายสุบินชายหนุ่มที่เพิ่งสูญเสียพ่อกับแม่ไปเขาก็ติดเชื้อเช่นกันแต่อาการไม่ได้หนักมากเขาจึงได้นำร่างของพ่อกับแม่ไปฝังคู่กันที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้านโดยมีมาลัยคอยให้การช่วยเหลืออีกแรงนางรู้สึกเห็นใจชายหนุ่มคนนี้มากที่ต้องมาสูญเสียคนที่รักไปพร้อมกันถึง2 คนหลังจากที่ชาวบ้านได้นำสมุนไพรไปต้มดื่มพวกเขาก็มีอาการดีขึ้นตามลำดับจน3 วันผ่านไปทุกคนก็หายเป็นปกติและไม่มีใครติดโรคระบาดอีกเลยชาวบ้านต่างก็เลื่อมใสศรัทธาท่านฤาษีมากนำอาหารการกินไปถวายมากมายเหมือนแต่ก่อนชีวิตก็กลับมาเป็นปกติสุขเช่นเดิมจากที่ทุกข์มาระยะหนึ่งด้วยโรคระบาดหลังจากที่ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาวะปกติแล้วสุบินก็ได้กลับมาทำมาหากินตามปกติของเขาแม้จะเหลือตัวคนเดียวแต่เขาก็ขยันขันแข็งทำมาหากินอย่างไม่ย่อท้ออีกทั้งเขายังมีศีลธรรมประจำใจมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและเขายังนำอาหารไปถวายท่านฤาษีเป็นประจำอย่างเช่นชาวบ้านทั่วไปและในคืนหนึ่งสุบินก็ได้ฝันไปว่ามารดาที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้มาเข้าฝันและบอกกับเขาว่าที่ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้านมีเรือทองคำถูกฝังดินอยู่ให้เขาไปขุดขึ้นมาและยังบอกว่าเรือทองคำลำนี้เป็นเรือวิเศษสามารถย่อขยายเป็นเรือลำใหญ่ได้รวมถึงมันสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้อีกด้วยพอรุ่งเช้านายสุบินก็ไปขุดดูตามที่แม่บอกปรากฏว่าพบเรือทองคำตามที่นางบอกจริงๆเขาจึงนำมันขึ้นมาและตั้งใจจะนำไปเก็บไว้ในบ้านระหว่างทางที่เดินทางกลับบ้านสุบินก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วยและมีเสียงหมาเห่าคล้ายว่าหมากลุ่มนั้นจะรุมกัดหญิงสาวเจ้าของเสียงเขาจึงรีบวิ่งไปดูแล้วก็พบว่ามาลายนั้น
กำลังถูกหมาจรจัดหลายตัวรุมกัดชายหนุ่มไม่รอช้ารีบคว้าไม้ที่อยู่ใกล้มือตีเข้าไปที่พื้นเพื่อให้มันตกใจแล้ววิ่งหนีไปจากนั้นก็รีบไปประคองมาลัยให้ลุกขึ้นแล้วพาตัวนางไปส่งที่อาสมของท่านฤาษีโชคดีที่นางไม่ได้รับบาดเจ็บมากมีเพียงเสื้อผ้าที่ขาดวินเท่านั้นตั้งแต่นั้นมาลัยและสุบินก็ได้พบปะกันเป็นประจำนานวันเข้าทั้งสองก็เกิดความรักใคร่จึงตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันโดยที่ท่านฤาษีก็ไม่ขัดข้องทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไม่เคยทะเลาะกันเลยสักครั้งและยังได้นำอาหารมาถวายแก่ท่านฤาษีเป็นประจำซึ่งนายสุบินสามีก็ได้มาช่วยถักถางบริเวณอาสมไม่ให้รกร้างเกรงว่าสัตว์เลื้อยคลานจะมาอาศัยอยู่ท่านฤาษีเห็นทั้งสองรักใคร่กันดีก็สบายใจจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่นางมาลัยเข้าไปในป่าเพื่อหาสมุนไพรมาให้กับท่านอาจารย์นางก็ได้พบกับท้าวอังวะซึ่งเป็นเจ้าเมืองเสนาตอนนั้นท้าวอังวะได้ออกมาประพาสป่าเพื่อล่าสัตว์เมื่อได้เห็นนางมาลัยที่มีหน้าตางดงามก็รู้สึกอยากได้มาครอบครองจึงได้ขอให้นางไปเป็นมเหสีแต่นางไม่ยอมบอกว่าตนมีสามีแล้วจึงหาทางเดินเลี่ยงเพื่อจะออกจากวงล้อมของคนกลุ่มนั้นแต่ก็ไม่สามารถออกมาจากวงล้อมนั้นได้เนื่องจากท้าวอังวะสั่งทหารล้อมไว้พร้อมกับพูดเสียงดังๆว่าทหารจับตัวนางไปให้ข้าเดี๋ยวนี้ทหารที่ยืนอยู่จึงรีบเข้าไปจับตัวนางไว้และทันใดนั้นเองสุบินที่ได้ยินเสียงภรรยาร้องขอความช่วยเหลือก็ได้นั่งเรือเหาะมาช่วยมาลัยแต่เขาก็ถูกจับตัวได้สุบินจึงได้บอกให้ภรรยารีบนั่งเรือเหาะหนีไปมาลัยไม่รู้จะทำอย่างไรเป็นห่วงสามีก็เป็นห่วงแล้วนางก็รีบขึ้นไปบนเรือเหาะและนั่งเรือไปบอกท่านฤาษีแต่ท่านฤาษีนั้นไม่อาจช่วยได้บอกเป็นเรื่องของเวรกรรมของคนทั้งสองที่จะต้องแก้ไขด้วยตนเองซึ่งนางมาลัยก็เข้าใจท่านอาจารย์จึงรีบขี่เรือเหาะกลับไปช่วยสามีฝ่ายสุบินเมื่อเห็นภรรยาขี่เรือกลับมาช่วยก็รีบตะโกนบอกให้หนีไปและตนก็ยอมสละชีวิตด้วยการโขกหัวกับก้อนหินขนาดใหญ่จนเสียชีวิตในทันทีมาลัยเห็นสามีตายต่อหน้าต่อตาก็เสียใจและแค้นใจท้าวอังวะมากจึงออกอุบายว่าข้าจะยอมไปเป็นมเหสีของท่านก็ได้แต่ท่านจะต้องนั่งเรือเหาะลำนี้ไปกับข้าท่านจะว่าอย่างไรท้าวอังวะได้ฟังดังนั้นก็กระยิมยิ้มย่องรีบให้ทหารเดินทางกลับเข้าเมืองตนเองจะขอนั่งเรือเหาะไปกับนางมาลัยตามที่นางต้องการทหารเหล่านั้นจึงรีบกลับเข้าเมืองไปทิ้งร่างอันไร้วิญญาณของสุบินไว้กลางป่าอยู่แบบนั้นและเมื่อเรือเหาะลำนั้นได้เหาะเหินขึ้นไปเหนือท้องฟ้ามาลัยก็หาจังหวะผลักร่างของท้าวอังวะลงไปทันทีท้าวอังวะจึงได้ตกลงไปสิ้นใจตายในที่สุดจากนั้นมาลัยก็ได้เหาะเรือกลับมารับร่างของสามีไปที่อาสมของท่านฤาษีและนางก็ได้ทำพิธีเผาร่างสามีด้วยตนเองจากนั้นก็นำเท่ากระดูกของสามีบรรจุไว้ในเรือทองคำของเขาและนำไปไว้ที่ใต้ต้นโพของท่านฤาษีนางมาลัยและนายสุบินรักกันมากนางจึงอธิษฐานว่าข้าขอรักพี่คนเดียวทุกชาติไปและข้าจะขออยู่เคียงข้างพี่แบบนี้ตลอดไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเป็นพยานให้แด่รักแท้ของข้าด้วยเถิดพอสิ้นคำอธิษฐานนางก็สิ้นใจตายข้างๆเรือทองคำที่บรรจุอัฐิของสามีเธอท่านฤาษีเห็นถึงความรักของคนทั้งสองที่มีให้กันจึงได้เสกร่างของนางมาลัยเป็นแมวทองคำยืนอยู่ข้างๆเรือลำนั้นที่ใต้ต้นโพแห่งนั้นนั่นเองต่อมาชาวบ้านจึงได้ตั้งศาลเล็กๆขึ้นมาแล้วนำแมวทองคำกับเรือทองคำขึ้นไปไว้บนศาลดังกล่าวจึงเป็นที่กล่าวขานสืบมาว่าศาลเจ้าแม่แมวทองคำ
ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เรื่องแมวทองคำก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนิทานเรื่องมีเมียเป็นนางไม้นานมาแล้วยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งมีชื่อว่าชัยอาศัยอยู่กับแม่2 คนในบ้านเก่าๆเขาเป็นคนกตัญญูรู้คุณและรักแม่มากทุกคนในหมู่บ้านต่างก็ชื่นชมเขาตั้งแต่เล็กจนโตชัยไม่เคยทำให้แม่ต้องผิดหวังเขาชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอและไม่เคยเกี่ยงงานไม่ว่าใครจะจ้างเขาไปทำอะไรเขาก็ทำได้หมดและเนื่องจากเขามีหน้าตาดีจึงเป็นที่หมายตาของสาวๆหลายคนโดยเฉพาะสายใจและใบบัวทั้งสองเป็นสาวสวยประจำหมู่บ้านที่แอบชอบชัยมานานแล้วแต่ไม่ว่า2 สาวจะเอาอกเอาใจชัยขนาดไหนชายหนุ่มก็ไม่หันมาแลทั้งที่ทั้งสองก็เคยเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากหญิงสาวทั้งสองมีนิสัยชอบอิจฉาริษยาและเห็นแก่ตัวอีกทั้งยังชอบเอาเปรียบผู้อื่นชัยจึงไม่ชอบที่จะคบหาด้วยสายใจนั้นเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้านที่มีหน้ามีตาและมีฐานะส่วนใบบัวก็เป็นลูกสาวผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งทั้งสองเป็นคู่แข่งกันในทุกด้านต่างก็ไม่มีใครยอมใครวันหนึ่งในหมู่บ้านก็มีการจัดงานประจำปี2 สาวต่างก็สวมใส่ทองหยองมาอวดรวยกันบังเอิญทั้งสองได้พบกับชัยและแม่ที่ไปทำบุญที่วัดพอดีใบบัวจึงรีบตรงเข้าไปทักทายและกระเถิบไปนั่งข้างๆ2 แม่ลูกเพื่อหวังว่าจะได้ทำบุญร่วมกันแต่เมื่อใส่ใจเห็นเข้าก็ได้เข้ามาอาละวาดชัยจึงรีบเข้าไปห้ามและดึงตัวทั้งสองออกไปนอกศาลาจึงได้สงบศึกลงได้จากนั้นชัยจึงได้พาแม่กลับบ้านโดยไม่สนใจ2 สาวนั้นอีกเลยเมื่อเวลาผ่านไปแม่ของเขาก็อายุมากขึ้นไม่แข็งแรงเหมือนก่อนอีกทั้งยังไม่สบายบ่อยๆชัยจึงได้บอกให้แม่อยู่บ้านตนเองจะออกไปทำงานและไปวัดเองหลังจากเลิกงานเขาก็ซื้อกับข้าวกลับเข้าบ้านแบบนี้ทุกวันวันหนึ่งขณะที่เขาเดินไปทำงานตามเส้นทางเดิมที่เคยเดินซึ่งปกติไม่เคยมีต้นไม้สูงใหญ่มาก่อนแต่วันนี้กลับมีต้นไม้ขนาดใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาออกมาอย่างสวยงามและร่มเงาชัยได้เห็นก็รู้สึกชอบมากเมื่อเดินเข้าไปใต้ต้นไม้เขารู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเขาจึงนั่งพักเอนกายพิงลำต้นขนาดใหญ่แล้วก็เผลอหลับไปเมื่อตื่นขึ้นมาก็มืดค่ำแล้วชัยจำได้ว่าวันนี้เขาไม่ได้ไปทำงานแล้วแม่จะกินอะไรนะป่านนี้ตลาดก็คงวายไปแล้วเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นว่ากับข้าวจ้ากับข้าวจ้า2 ถุงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะซื้อ1 แถม 1จ้าชายหนุ่มรีบหันขวับและตรงไปที่หญิงสาวที่หาบกระบุงผ่านมาในนั้นมีกับข้าวอยู่ไม่กี่ถุงชัยจึงได้เหมาทั้งหมดหญิงสาวจึงได้ลดราคาให้จากนั้นชัยก็รีบเดินกลับบ้านเพราะกลัวว่าแม่จะหิวแต่เมื่อเขาหันกลับไปมองผู้หญิงคนนั้นเธอก็หายไปแล้วแต่ชัยก็ไม่ได้เอะใจเป็นห่วงแต่แม่ที่กำลังหิวอยู่ที่บ้านจึงรีบกลับเข้าบ้านและเมื่อไปถึงบ้านก็พบกับแม่นั่งรออยู่ที่หน้าบ้านด้วยความเป็นห่วงลูกชายเมื่อเห็นลูกกลับมาก็รีบลุกขึ้นแต่ด้วยสังขารที่โรยราหญิงชราจึงโซเซทำท่าจะล้มโชคดีที่ลูกชายเข้าไปประคองไว้ได้ทันจึงพาแม่เข้าไปในบ้านและนำกับข้าวที่ได้มาจัดใส่จานให้แม่ได้กินมารดาถามด้วยความเป็นห่วงว่าทำไมถึงกลับบ้านค่ำมืดเขาก็บอกกับแม่ว่าทำงานเพลินไปหน่อยจึงลืมดูเวลาแล้วก็ขอโทษแม่ที่ปล่อยให้รอนานแล้วก็เข้าไปสวมกอดมารดาด้วยความรักแม่ของเขานั้น
ร้องไห้น้ำตาไหลพรากด้วยความที่มีลูกชายเพียงคนเดียวจึงไม่อยากให้ห่างกายนานมากนักรุ่งเช้าชัยก็ออกจากบ้านไปทำงานตามปกติและเมื่อมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นเขาก็ได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เขาจำได้ว่าเธอคือแม่ค้าที่ขายกับข้าวให้กับเขาเมื่อเย็นวานจึงเดินเข้าไปทักทายแม่นางวันนี้ไม่ไปขายของหรือมันยังทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะข้าก็มานั่งรอท่านนี่ละรอข้ามีธุระอะไรกับข้าหรือหญิงสาวคนนั้นจึงได้บอกกับชัยว่านางเพิ่งมาอยู่ใหม่ยังไม่รู้จักใครเลยจึงอยากขอเป็นเพื่อนกับเขาซึ่งแท้จริงแล้วนางก็คือนางไม้ตนหนึ่งที่อยากได้ชัยไปเป็นสามีชัยเห็นว่านางมีนิสัยอ่อนน้อมพูดจาไพเราะทั้งยังเป็นคนต่างถิ่นที่สำคัญนางก็มีหน้าตาสวยมากจนชัยรู้สึกตกหลุมรักเขาจึงตอบตกลงโดยไม่รีรอได้สิข้าชื่อชัยนะเจ้าชื่ออะไรล่ะข้าชื่อบุงาจ้ะเพิ่งย้ายมาทำมาค้าขายที่นี่ได้ไม่นานข้าดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับท่านนะพี่ชัยได้ยินนางเรียกชื่อตนชัยก็รู้สึกอิ่มเอิบและมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกอีกทั้งสายตาที่หวานหยดก็จับจ้องมาที่ชายหนุ่มตลอดเวลาทั้งสองนั่งคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้จนค่ำมืดโดยที่ชายไม่รู้สึกตัวเมื่อเวลาผ่านไปเร็วมากพอรู้สึกตัวอีกทีตะวันก็เริ่มตกดินชายจึงรีบขอตัวกลับบ้านบูงาจึงได้หยิบปิ่นโตเถาหนึ่งมาให้กับเขาบอกว่าในนั้นมีข้าวสวยและกับข้าวพร้อมสับให้ชายหนุ่มนำไปฝากมารดาเขาจึงรีบกลับบ้านและนำอาหารเย็นนั้นไปให้กับแม่ได้กินตั้งแต่วันนั้นชายหนุ่มก็ไม่เคยไปทำงานเลยเพราะเมื่อมาถึงที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เขาก็ได้เจอกับบูงาทุกวันและนั่งคุยกันจนค่ำมืดจนกระทั่งวันหนึ่งมีคนไปเห็นว่าชายนั่งคุยอยู่คนเดียวกับต้นไม้ใบหญ้าโดยที่ไม่เห็นต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นนั้นเนื่องจากนางไม้ได้บังตาเอาไว้ชาวบ้านจึงเข้าใจว่าเขาเป็นบ้าและรีบกลับไปบอกกับแม่ของเขาแต่บูงาร่ายมนต์เอาไว้โดยการลบความจำของคนเหล่านั้นทิ้งไปเสียใครที่ผ่านไปมาเห็นชายคุยอยู่คนเดียวเมื่อเดินผ่านไปสักระยะเขาก็จะลืมเลือนและจำเหตุการณ์นั้นไม่ได้นางบูงาจึงได้คุยกับชัยทุกวันจนเริ่มสนิทสนมทำให้ชัยอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกับนางชายหนุ่มจึงได้บอกกับแม่ว่าตนได้พบรักกับคนที่ต้องงานจะแต่งงานด้วยแล้วและเขาก็ได้พาบูงาไปไหว้แม่ผู้เป็นแม่เห็นบูงาว่าที่ลูกสะใภ้ครั้งแรกนางก็ตกใจมากด้วยความที่นางอาบน้ำร้อนมาก่อนจึงพอจะดูออกว่าหญิงสาวคนนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแต่ด้วยความที่รักลูกชายมากจึงไม่ได้คัดค้านอะไรวันหนึ่งมารดาได้ประพบกับหลวงพ่อที่วัดเพื่อจะให้หลวงพ่อดูดวงให้กับลูกชายหลวงพ่อจึงได้บอกว่าลูกชายของนางนั้นกำลังจะสิ้นอายุไขในอีกไม่ช้าแต่มีนางไม้ตนหนึ่งช่วยยื้อเอาไว้เพื่อขอให้เขาได้ร่ำราบุพการีเมื่อนางได้ฟังดังนั้นก็ร่ำไห้ปานจะขาดใจที่ลูกชายคนเดียวจะต้องอายุสั้นแต่เมื่อกลับมาบ้านก็เห็นลูกชายกำลังหุงหาอาหารสีหน้าลูกชายดูมีความสุขมากทำให้แม่ยิ้มได้แม้ว่าภายในจะมีแต่น้ำตาก็ตามเมื่อมองดูรอบๆเห็นมีเพียงลูกชายคนเดียวมารดาจึงเอ่ยถามขึ้นว่าชัยบูงาไม่มาด้วยเหรอลูกมาจ้ะแม่กำลังช่วยทำกับข้าวอยู่นั่นไงจ๊ะมารดาหันไปมองอีกครั้งคราวนี้ก็ได้พบกับบูงาจริงๆเธอกำลังนั่งตำน้ำพริกทั้งที่เมื่อสักครู่ไม่มีใครเลยตอนนี้แม่เริ่มชินกับสะใภ้นางไม้จึงได้ส่งยิ้มให้บูงาด้วยความเอ็นดูที่เธอขยันขันแข็งและรักลูกชายของนางจริงๆ
เท่านี้นางก็หมดห่วงแล้ว จากนั้นไม่นานชัยกับบูหงาก็ได้แต่งงานกันเงียบๆและเธอก็ได้มาอยู่ที่บ้านของชัยอย่างเต็มตัวนางดูแลทั้งแม่สามีและสามีอย่างดีไม่มีขัดตกบกพร่องและไม่ให้สามีไปทำงานให้อยู่บ้านดูแลแม่ที่แก่ชราส่วนบูหงานางก็ออกไปข้างนอกทุกวันตกเย็นก็มีอาหารการกินมาฝากสามีกับแม่ทำให้แม่ของชายรู้สึกรักและเอ็นดูนางมากยิ่งขึ้นแต่ถึงยังไงนางก็ไม่ใช่คนอีกอย่างนางก็ช่วยยืดอายุลูกชายให้อยู่กับตนได้อีกระยะหนึ่งด้วยความที่สายใจและใบบัวไม่เห็นชายออกมาทำงานนานแล้วทั้งสองจึงได้ตั้งใจว่าจะแวะไปหาชัยที่บ้านแต่เมื่อมาถึงต้นไม้ใหญ่ก็ต้องแปลกใจว่าต้นไม้นี้มาได้ยังไงกันหรือพวกนางไม่เคยสังเกตจึงได้เดินผ่านไปแต่เดินไปได้2 ก้าวก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนอย่างน่ากลัวทั้งสองมองหน้ากันยืนขาสั่นก้าวขาไม่ออกและเมื่อหันไปมองที่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นก็เจอกับผีสาวผมยาวลากพื้นยืนแลบลิ้นปลิ้นตาดวงตาถลนออกมานอกเบ้าสองสาวนั้นฉี่ราดโดยไม่รู้ตัวจะก้าวขาก็ก้าวไม่ออกยืนขาสั่นผับทันใดนั้นเองเสียงนายชายก็ตะโกนเรียกบูหงาให้ไปกินข้าวผีสาวตนนั้นจึงได้หายไปส่วนสายใจและใบบัวก็เริ่มขยับตัวได้แต่ผมของพวกเธอนั้นฟูฟ่องชี้ฟ้าและพากันวิ่งกลับบ้านแล้วก็ไปป่าประกาศไปทั่วหมู่บ้านว่าพวกตนเห็นผีที่ต้นไม้ใหญ่ข้างทางแต่เมื่อทุกคนไปดูก็ไม่พบต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นจึงต่อว่าสองสาวว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะจึงไม่มีใครเชื่อหลายเดือนต่อมามารดาของชัยก็ล้มป่วยลงด้วยโรคชราเมื่อคิดว่าตนเองคงไม่รอดแล้วจึงเรียกลูกชายและลูกสะใภ้มาสั่งเสียชัยร้องไห้ตลอดเวลามารดาได้บอกให้ทั้งสองรักกันมากๆและฝากบูหงาดูแลลูกชายของตนด้วยบูหงาแม่ฝากดูแลชัยด้วยนะจ้ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะข้าจะดูแลพี่ชายอย่างดีจ้ะจากนั้นนางก็เรียกลูกชายเข้าไปสวมกอดก่อนจะร่ำลาและสิ้นใจตายอย่างสงบในอ้อมกอดของลูกชายชัยเสียใจร้องไห้ไม่หยุดจนบูหงาต้องคอยปลอบใจทำให้ชัยหายเศร้าโศกลงไปบ้างหลังจากจัดการงานศพของแม่เรียบร้อยบูหงาก็ได้พาชัยย้ายไปอยู่ที่บ้านของนางเป็นบ้านทรงไทยสวยงามมากมีข้าทาสบริวารมากมายตลอดเวลาเขาไม่เคยรู้เลยว่าภรรยาของเขานั้นเป็นผีและไม่รู้เลยว่าตนได้ตายไปนานแล้วหลังจากที่ย้ายออกมาจากบ้านแม่ในวันนั้นเพราะเป็นวันที่เขาสิ้นอายุไขพอดีไม่มีใครรู้ว่าชัยย้ายไปอยู่ที่ไหนรู้แต่ว่าเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วก็เท่านั้นส่วนต้นไม้ใหญ่ก็ได้หายไปด้วยเช่นกันเรื่องของมีเมียเป็นนางไม้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนิทานเรื่องแก้วสารพัดนึกนานมาแล้วยังมีหญิงไม้คนหนึ่งชื่อว่านางผินนางผินมีอาชีพขายผักในตลาดเล็กๆภายในหมู่บ้านหญิงไม้คนนี้มีลูกติด1 คนเขาชื่อว่าเด่นอายุ20 ปีแต่นายเด่นเป็นคนที่เกียจคร้านวันๆไม่ทำอะไรไม่ช่วยแม่ขายของเที่ยวเล่นเตร่ๆไปวันๆซึ่งผู้เป็นแม่ก็สุดจะเอือมระอาที่มีลูกชายคนเดียวแต่ก็พึ่งพาอะไรไม่ได้เลยแม่ต้องคอยขนของไปที่ตลาดเองเสร็จแล้วก็กลับมาทำกับข้าวกับปลาให้ลูกแต่นางก็อดทนมาตลอดหวังว่าลูกจะเปลี่ยนแปลงตัวเองวันหนึ่งนางได้บอกให้ลูกชายนำผักไปส่งให้กับขุนนางท่านหนึ่งในหมู่บ้านขุนนางท่านนี้ทำงานอยู่ในพระราชวังแต่วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยได้สั่งเนื้อมาทำอาหารกินกับลูกน้องที่บ้าน
และได้สั่งผักกับนางผินมาทำอาหารด้วย เมื่อนายเด่นไปถึงก็พบกับขุนนางคนดังกล่าวและนายทหารอีกหลายคนกำลังดื่มกินสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานที่บริเวณหน้าบ้านซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของวันหยุดของพวกเขา เมื่อส่งผักเสร็จให้กับขุนนางท่านนั้นแล้วเขาก็รับเงินมาแต่นายเด่นกลับนำเงินนั้นไปเล่นน้ำเต้าปูปลาจนหมดเมื่อกลับถึงบ้านก็ถูกแม่ด่าไม่มีชิ้นดีซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรยังบอกกับแม่ว่าพรุ่งนี้เอาของไปขายก็ได้เงินมาแล้วจากนั้นก็กินข้าวต่อโดยไม่โกรธไม่โวยวายที่ถูกแม่ด่าเหมือนชินชาไปเสียแล้ววันหนึ่งขุนนางท่านนี้ก็ได้บอกกับนางผินว่าต้องการหมาแมวไหมเพราะที่พระราชวังมีอยู่หลายตัวแต่ละตัวก็น่ารักทั้งนั้นแต่ว่ามันซุกซนเกรงว่ามันจะไปทำข้าวของเสียหายเดี๋ยวมันจะถูกทำโทษหญิงม่ายซึ่งยากจนไม่มีจะกินอยู่แล้วจึงบอกไปว่าลำพังตัวข้าเองกับลูกขี้เกียจของข้าก็ไม่พอจะกินอยู่แล้วยังจะให้เอาหมาเอาแมวมาเลี้ยงอีกไม่ได้หรอกท่านขุนข้าไม่เอาด้วยหรอกขอบใจมากนะท่านขุนงั้นก็ไม่เป็นไรหรอกข้าก็แค่สงสารพวกมันก็เท่านั้นละงั้นข้าไปแล้วนะแล้วขุนนางท่านนั้นก็กลับเข้าไปทำหน้าที่ในพระราชวังตามเดิมทันทีที่ขุนนางท่านนี้และทหารติดตามเดินเข้าประตูวังก็เห็นทหารไล่จับหมาแมวกันจ้าละวันแต่ก็จับไม่ได้สักตัวทั้งนี้ก็เพราะว่าหมาแมวพวกนี้มักเข้าไปแอบกินเศษอาหารที่พระราชาเสวยทิ้งคว้างๆเนื่องจากพระราชาทรงกินเลี้ยงทุกวันไม่เคยเว้นจนแม่ครัวในห้องเครื่องแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องทำเครื่องเสวยทุกวันละมากๆแล้วพระราชาก็เสวยไม่หมดแม้จะมีหญิงงามมาปรนเปรอมากมายและสหายอีกหลายคนอาหารการกินก็ยังเหลือล้นจนหมาแมวที่อยู่ในวังแอบเข้ามากินจนเละเทะทำให้พระราชาทรงกริ้วมากสั่งให้จับหมาแมวเหล่านั้นไปฆ่าทิ้งเสียพระราชานั้นได้เสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองก็เพราะว่าพระองค์มีลูกแก้ววิเศษที่สามารถเนรมิตเงินทองข้าวของที่ต้องการได้มากมายอยากได้อะไรก็แค่นำมันออกมาจากจมูกแล้วก็เนรมิตได้ตามต้องการเมื่อใช้เสร็จพระองค์ก็นำลูกแก้วเล็กๆซ่อนไว้ในรูจมูกดังเดิมขุนนางทั้งหลายก็อ่อนใจกับพระราชาของตนแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรได้ก็ได้แต่คอยให้ทหารไล่จับหมาแมวเหล่านั้นไปทิ้งไกลๆถ้าจับได้ก็ให้นำไปปล่อยนอกวังเพราะถ้าพระราชาเห็นเข้าก็จะสั่งตัดหัวพวกมันทันทีจนวันหนึ่งพระราชาได้จัดงานเลี้ยงครั้งใหญ่กว่าทุกวันคราวนี้มีแขกจากต่างเมืองมามากมายพระองค์ก็สั่งอาหารชั้นเลิศขึ้นโต๊ะอย่างสมพระเกียรติงานเลี้ยงถูกจัดขึ้นอย่างหรูหรากลิ่นอาหารลอยไปถึงหลังวังที่พวกกลุ่มหมาแมวจรจัดอาศัยอยู่รวมถึงหนูที่ซุกซ่อนอยู่ตามซอกหลืบเมื่อใดที่ได้กลิ่นอาหารโชยมาพวกมันก็จะดีใจมากเพราะอีกไม่นานพวกมันก็จะได้กินอาหารอร่อยๆกันแล้วครั้งนี้ก็เช่นกันพวกหมาแมวก็คุยกันว่าจะเข้าไปกินอาหารที่แสนหอมหวานนั้นให้ได้แต่งานนี้กว่าจะเลิกก็ดึกดื่นเที่ยงคืนพวกมันทนหิวไม่ไหวจึงได้ฝ่าไปในระหว่างที่แขกเรือในงานกำลังรับประทานอาหารกันอยู่จนผู้คนแตกตื่นส่งเสียงร้องกรี๊ดกราดจนพระราชาได้ยินและได้ออกมาดูปรากฏว่ามีหมาแมวหลายตัวแอบเข้ามาตามช่องประตูที่แง้มไว้เมื่อได้อาหารตามต้องการพวกมันก็พากันวิ่งหนีฝ่าวงล้อมของทหารที่ไม่รู้จะจับตัวไหนก่อนดีที่สุดก็จับได้2 ตัวคือหมากับแมวเพราะทั้งสองหนีไม่ทันถูกทหารปิดประตูเสียก่อนพระราชาทรงกริ้วมากเพราะไม่เคยเสียหน้าแบบนี้มาก่อน
จึงได้สั่งตัดหัวหมาแมว2 ตัวนั้นทันที แต่มีทหารชั้นผู้น้อยคนหนึ่งขอชีวิตมันไว้ เพราะความสงสารพระราชาจึงรับสั่งให้เอามันไปให้พ้นอย่าให้พระองค์เห็นมันอีกทหารคนนั้นจึงรีบอุ้มหมาแมวทั้งสองออกไปนอกวังระหว่างทางก็คิดไปด้วยว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้พวกมันเข้าไปวุ่นวายในวังอีกถ้าตนเอาไปเลี้ยงที่บ้านมันก็ต้องตามไปที่วังอยู่ดีเมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็ใช้ผ้าผูกตาหมากับแมวทั้งสองเพื่อไม่ให้มันจำทางได้ตั้งใจว่าจะเอามันไปปล่อยไกลๆแต่เมื่อเดินผ่านบ้านของนางผินก็พบกับนายเด่นนอนเล่นอยู่ที่เปลยวนใต้ต้นไม้นายเด่นซึ่งเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วเมื่อเห็นทหารคนนั้นปิดตาหมาแมวทั้งสองก็สงสัยจึงตะโกนถามออกไปว่านี่ท่านจะเอาหมาแมว2 ตัวนั้นไปไหนเหรอจ๊ะข้าจะเอามันไปปล่อยไกลๆนู่นทหารคนนั้นตอบแล้วก็เดินต่อไปนายเด่นลุกขึ้นวิ่งไปดักหน้าเพราะว่าหมาแมวทั้ง2 ตัวนั้นน่ารักดีจึงอยากได้ไว้เลี้ยงเองแต่ทหารคนนั้นกลัวว่ามันจะหนีเข้าไปในวังอีกจึงปฏิเสธที่จะให้และอุ้มทั้งสองเลี่ยงไปด้วยความที่อยากได้เจ้า2 ตัวนั้นเด่นก็วิ่งไปดักหน้าอีกและขอเจ้าหมาตัวนั้นกับทหารคนนั้นอีกครั้งโถท่านขอข้าเถอะมันน่าสงสารออกเอามันไปปล่อยไกลขนาดนั้นมันก็ต้องอดตายแน่ๆทหารคนนั้นก็ลังเลจริงอย่างที่ไอ้หนุ่มมันพูดถ้ามันอดตายก็น่าสงสารจึงตัดสินใจยกหมากับแมวให้กับนายเด่นแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเพื่อไม่ให้เด็กคนนี้ปล่อยหมาแมวเข้าไปในวังอีกก็ได้ข้าจะให้เจ้าหมากับแมว2 ตัวนี้กับเจ้าก็ได้แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนว่าเจ้าจะเลี้ยงดูมันอย่างดีไม่ปล่อยให้มันหนีเข้าไปในวังอีกได้ข้าจะเลี้ยงดูมันอย่างดีไม่เชื่อท่านคอยดูนะว่าแล้วเด่นก็เข้าไปในครัวนำอาหารและข้าวที่มารดาเตรียมไว้มื้อเย็นมาจัดแจงเทใส่ชามให้หมากับแมวนั้นกินซึ่งข้าวมื้อนั้นผู้เป็นแม่ได้เตรียมไว้กินตอนเย็นทั้งกับข้าวที่ครอบฝาชีไว้เด่นก็เอามาเทให้หมากับแมวกินจนหมดทหารคนนั้นเห็นแล้วก็ยอมให้หมากับแมวแก่เด่นและยังกำชับว่าอย่าให้มันเข้าไปวุ่นวายในวังอีกเด็ดขาดไม่งั้นตนเองจะโดนตัดหัวแน่เด่นก็รับปากก่อนที่นายทหารคนนั้นจะเดินจากไปส่วนหมาแมวทั้งสองหลังจากกินอาหารจนอิ่มหมีพีมันก็นอนหลับสบายอยู่บริเวณบ้านนั่นเองครั้นมารดากลับมาจากตลาดก็รีบตรงเข้าไปในครัวเพื่อจะเตรียมอาหารเย็นมาอุ่นแต่กลับพบเพียงหม้อเปล่าๆและจานเปล่าๆไม่มีอะไรเหลือเลยตนทั้งเหนื่อยทั้งหิวพอถามลูกชายลูกก็บอกเอาให้หมากับแมวกินหมดแล้วเท่านั้นแหละผู้เป็นแม่ก็ถือไม้เรียวไล่ตีลูกชายรอบบ้านเนื่องจากข้าวสารมื้อนั้นเป็นถ้วยสุดท้ายแล้วแถมช่วงนี้ยังขายของไม่ดีอีกเด่นจึงถูกแม่ตีไปหลายทีเสียงร้องของเด่นทำให้หมาแมวที่กำลังหลับสบายต้องสะดุ้งตื่นแล้วก็พบว่าเจ้านายของมันกำลังถูกแม่ทำโทษอย่างหนักทั้งสองจึงได้ปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีถึงจะช่วยเจ้านายได้เจ้านายอุตส่าห์ช่วยชีวิตพวกมันไว้พวกมันก็ต้องตอบแทนบุญคุณแล้วเจ้าแมวก็พูดขึ้นว่าข้าเคยได้ยินว่าพระราชามีแก้วสารพัดนึกเราไปขโมยมาให้เจ้านายดีไหมก็ดีเหมือนกันนะแต่ถ้าเราเข้าไปเกิดทหารจับได้เจ้านายเราต้องเดือดร้อนแน่ๆทั้งสองคิดอยู่สักพักแล้วเจ้าแมวก็นึกขึ้นได้ว่ามีทางหนึ่งที่ทหารไม่สามารถเห็นพวกมันได้คือที่กำแพงวังจะมีช่องเล็กๆอยู่ที่ตรงนั้นไม่มีทหารยามถ้าเข้าไปตรงนั้นจะปลอดภัยทั้งสองจึงแบ่งหน้าที่กันค้นหาลูกแก้วสารพัดนึกนั้นแล้วก็รีบพากันวิ่งเข้าไปทันทีโดยที่เด่นไม่ทันเห็น
เมื่อหมาแมวทั้งสองเข้าไปในเขตชั้นในของพระราชวังก็แยกย้ายกันค้นหาอย่างเงียบที่สุดแต่ก็ยังคอยหลบสายตาของทหารยามที่เดินไปมาตลอดเวลาพวกมันค้นหาอยู่นานก็ไม่พบลูกแก้วที่ว่านั้นเลยพวกมันจึงมานั่งด้วยความเหน็ดเหนื่อยอยู่ที่ซอกกำแพงแต่แล้วจู่ๆก็มีหนูตัวหนึ่งวิ่งผ่านมาด้วยสัญชาตญาณของเจ้าแมวมันจึงใช้อุ้งเท้าตบปบเจ้าหนูตัวนั้นไว้ทันทีนี่แน่เจ้าหนูตัวจ้อยมาเป็นอาหารข้าซะดีๆโอ้ยพี่แมวจ๋าอย่าทำข้าเลยข้ากลัวแล้วปล่อยข้าไปเถอะเจ้าหนูร้องขอชีวิตจากกรงเล็บแมวที่ตะปบมันไว้แน่นเจ้าแมวได้ยินดังนั้นมันก็ออกอุบายว่าจะให้หนูเข้าไปเอาลูกแก้วมาให้มันจึงบอกกับเจ้าหนูน้อยว่าข้าจะปล่อยเจ้าก็ได้แต่เจ้าต้องช่วยอะไรข้าสักอย่างได้จะให้ข้าช่วยอะไรบอกมาเลยข้ายินดีเพราะในวังนี้ข้ารู้จักทุกซอกทุกมุมเลยละเจ้าหนูพูดด้วยความตื่นเต้นและดีใจที่จะรอดตายแล้วเจ้าแมวจึงได้บอกให้มันเข้าไปหาแก้วสารพัดนึกของพระราชามาให้ได้ซึ่งเจ้าหนูนั้นก็รับปากและบอกให้หมากับแมวรออยู่ตรงนั้นมันจะรีบกลับมาแล้วมันก็รีบวิ่งเข้าไปในพระตำหนักของพระราชาทันทีแล้วเจ้าหนูตัวจ้อยก็สามารถเล็ดลอดผ่านช่องเล็กๆเข้าไปในห้องบรรทมได้อย่างสบายเห็นพระราชากำลังบรรทมหลับสนิทก็ปีนขึ้นไปบนเตียงนอนอย่างเงียบๆแล้วมันก็ค่อยๆใช้หางน้อยๆตวัดไปที่ปลายจมูกของพระราชาไม่นานพระราชาก็จามชิ่วออกมาอย่างแรงจนลูกแก้วเล็กๆนั้นกระเด็นออกมาร่วงหล่นลงพื้นโดยที่พระองค์ไม่รู้ตัวก่อนจะบรรทมหลับต่อเจ้าหนูจึงรีบนำลูกแก้วสารพัดนึกไปให้กับเจ้าแมวกับเจ้าหมาที่คอยอยู่ข้างกำแพงเมื่อหมากับแมวได้ลูกแก้วนั้นมาแล้วก็ได้นำไปให้เจ้านายที่บ้านและบอกกับนายเด่นผู้เป็นเจ้านายว่าเจ้านายไม่ต้องลำบากอีกแล้วนะแก้วสารพัดนึกนี้สามารถเนรมิตทุกอย่างได้ตามที่เจ้านายต้องการเลยละเมื่อเด่นได้ฟังดังนั้นก็ได้นำลูกแก้วไปให้กับแม่บอกเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังและบอกให้แม่ช่วยไปขอพระธิดาจากเมืองหนึ่งให้กับตนทีแรกแม่ก็ไม่ยอมเชื่อแต่เมื่อได้ยินหมาแมวช่วยมายืนยันจึงยอมเชื่อลูกสักครั้งนางผินจึงได้ไปขอพระธิดาจากพระราชาเมืองหนึ่งให้กับลูกชายพระราชาจึงได้ให้นางผินเข้าเฝ้าและถามนางผินว่านางเป็นใครมาจากไหนถึงได้บังอาจมาขอพระธิดาของพระองค์ให้กับลูกชายตนจึงได้ถามนางผินว่าลูกชายของเจ้าทำอะไรได้บ้างล่ะข้าถึงต้องยกลูกสาวของข้าให้กับลูกชายของเจ้าน่ะนางผินจึงตอบว่าลูกชายของตนนั้นทำได้ทุกอย่างขอให้พระองค์รับสั่งมาเขาจะทำให้ทันทีพระราชาจึงบอกว่าให้ลูกชายของนางสร้างรถม้าทองคำมา1 คันให้ได้ก่อนฟ้าสางในวันพรุ่งนี้ถ้าเจ้าทำได้ข้ายินดียกลูกสาวให้แก่เจ้าโดยไม่มีข้อแม้ใดๆแต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้ข้าจะสั่งตัดหัวเจ้าทั้งสองเสียบประจานไปทั่วเมืองจำไว้ดีๆล่ะนางผินจึงรับปากและรีบเดินทางกลับบ้านจากนั้นก็ให้ลูกชายตั้งจิตอธิษฐานขอรถม้าทอง1 คันพอรุ่งเช้าก็มีรถม้าทองมาจอดอยู่ที่หน้าพระราชวังพระราชาทราบข่าวก็ได้ยกพระธิดาให้กับนายเด่นตามสัญญาและได้จัดงานอภิเษกให้กับทั้งสองอย่างยิ่งใหญ่นายเด่นจึงได้เป็นเจ้าชายและได้สร้างพระตำหนักทองคำให้กับแม่ได้อยู่อย่างสุขสบายพร้อมกับหมาแมว2 ตัวนั้นโดยมีข้าทาสบริวารคอยรับใช้มากมายชีวิต2 แม่ลูกที่เคยยากลำบากจึงได้อยู่กันอย่างสุขสบายและมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรื่องของแก้วสารพัดนึกก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนิทานเรื่องวังมัจฉานานมาแล้ว
ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสุนทรเขาไม่มีครอบครัวอยู่เพียงลำพังอาศัยปลูกกระต๊อบอยู่ที่ริมทะเลสุนทรไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบอยู่กับคนหมู่มากแต่เขาเป็นคนมีจิตใจดีและมีเมตตาเขาไม่มีอาชีพอะไรหาปลากินไปวันๆวันหนึ่งเขาก็ได้ไปนั่งตกปลาที่โขดหินมุมหนึ่งของริมทะเลตอนนั้นสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังจับกลุ่มอยู่ริมหาดเหมือนว่ากำลังเล่นอะไรสักอย่างสนุกสนานชายหนุ่มจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆและตะโกนถามเด็กเหล่านั้นว่าพวกเขาทำอะไรกันอยู่เด็กๆก็ตอบว่าพวกเขาจับเต่าทะเลได้จึงเอามาเตะเล่นสุนทรเห็นดังนั้นก็สงสารเต่ามากบอกกับเด็กๆว่าปล่อยมันไปเถอะสงสารมันไม่ปล่อยพวกข้าอุตส่าห์จับมันมาได้จะทำอะไรกับมันก็ได้แล้วเด็กกลุ่มนั้นก็เตะเคลียเต่าตัวนั้นอย่างสนุกสนานต่อโดยไม่สนใจอะไรที่สุดสุนทรจึงได้ขอซื้อเต่าตัวนั้นงั้นข้าขอซื้อมันก็แล้วกันเด็กๆเห็นเงินก็ตาโตคราวนี้พวกเขาจะได้เงินซื้อขนมโดยไม่ต้องไปขอแม่อีกแล้วจึงได้ตอบตกลงขายเต่าตัวนั้นให้นายสุนทรไปเมื่อได้เต่ามาแล้วสุนทรก็ได้นำมันไปปล่อยลงทะเลและยังบอกกับมันว่าเจ้ากลับบ้านของเจ้าไปเถิดอย่าให้โดนจับได้อีกล่ะเต่าตัวนั้นหันมาขอบคุณเขาแล้วเดินต้วมเตี้ยมอย่างเชื่องช้าลงทะเลไปชายหนุ่มรู้สึกสบายใจที่ได้ช่วยมันถึงแม้มันจะเป็นสัตว์มันก็รักชีวิตของมันเช่นกันหลังจากนั้น2-3 วันสุนทรก็ได้ไปตกปลาที่เดิมอีกแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงใครร้องเรียกชื่อตนท่านสุนทรท่านสุนทรชายหนุ่มมองหาทั่วบริเวณก็ไม่เห็นมีใครจากนั้นก็หันมาตกปลาต่อแล้วก็ได้ยินเสียงเรียกอีกเขาจึงตะโกนออกไปว่าใครนะแล้วเรียกข้าทำไมข้าเองข้าอยู่ข้างล่างนี่ชายหนุ่มมองลงไปที่พื้นทรายก็พบกับเต่าตัวหนึ่งเขาจำได้ว่าเต่าตัวนั้นคือตัวเดียวกับที่เขาเคยช่วยเอาไว้เมื่อหลายวันก่อนจึงวางคันเบ็ดลงแล้วอุ้มมันขึ้นมาตรงที่โขดหินตรงที่ตนเองนั่งอยู่เป็นเจ้านี่เองข้าบอกแล้วไงว่าอย่าขึ้นมาเดี๋ยวก็ถูกจับได้อีกหรอกข้ามาหาท่านโดยเฉพาะสุนทรทำหน้าสงสัยว่ามาหาเขาเรื่องอะไรจึงได้สอบถามเจ้าเต่ามันจึงบอกว่าข้าจะมาขอบคุณท่านที่ได้ช่วยเหลือข้าเอาไว้เมื่อวันก่อนโอ้ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้นี่เองว่าแต่เจ้ามีเรื่องอะไรอีกไหมถ้าไม่มีเห็นทีข้าจะต้องกลับบ้านเสียทีนี่ก็เริ่มค่ำมืดแล้วเจ้าเต่าจึงบอกว่าตนยังไม่อยากกลับขอตนไปเที่ยวที่บ้านของเขาได้ไหมชายหนุ่มก็ยินดีและพามันไปที่กระต๊อบของตนเองในเย็นวันนั้นสุนทรก็ได้ทำอาหารเย็นเผื่อเจ้าเต่าด้วยโดยการย่างปลาที่ได้มาและก็มีผักบุ้งสดๆให้กับเต่าได้กินเต่าตัวนั้นเห็นถึงความมีเมตตาที่ชายหนุ่มมีต่อตนมันรู้สึกประทับใจจึงบอกกับเขาว่าถ้าข้าอยากจะขอเป็นเพื่อนกับท่านท่านจะว่าอย่างไรท่านสุนทรได้เลยข้าเองก็ไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกข้าไม่ชอบความวุ่นวายนะแต่ได้เจ้ามาเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกันนะเจ้าเต่าดีใจมากที่ได้เป็นเพื่อนกับเขามันจึงคุยเรื่องราวใต้บาดาลให้สุนทรได้ฟังว่าที่นั่นทั้งสวยและน่าอยู่และที่นั่นยังมีนางมัจฉานางเงือกแสนสวยที่เป็นเจ้านายของมันอีกด้วยนางสวยมากและใจดีมากด้วยท่านอยากลงไปเที่ยววังใต้บาดาลบ้างไหมล่ะข้าจะพาไปข้าไปได้ด้วยหรือข้าเป็นคนนะไม่ใช่ปลาจะได้อยู่ใต้น้ำได้ได้สิ
ถ้าท่านอยากลงไปข้าก็จะพาท่านลงไปเองไม่ต้องกลัวจมน้ำหรอกชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็อยากลองดูจึงบอกให้เต่าพาลงไปที่ใต้บาดาลเจ้าเต่าก็รับปากพอรุ่งเช้าเต่าตัวนั้นก็บอกให้เขาขึ้นขี่หลังก่อนจะพาดำน้ำลงไปใต้บาดาลระหว่างทางที่อยู่ใต้ทะเลเขาก็ได้พบกับฝูงปลามากมายและปะการังหลากหลายสีที่พริ้วไหวไปตามแรงคลื่นใต้น้ำคล้ายว่ามันกำลังเต้นระบำไม่มีผิดในขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับธรรมชาติใต้น้ำอยู่นั้นเขาก็ได้มาถึงวังอันโอ้อาสวยงามเจ้าเต่าจึงได้บอกให้เขาลงจากหลังถึงแล้วขอรับวังใต้บาดาลของธิดามัจฉาชายหนุ่มจึงได้ลงจากหลังเต่าแล้วเต่าตัวนั้นก็นำทางเข้าไปพบกับองค์หญิงมัจฉาเจ้าของวังใต้บาดาลที่รออยู่ก่อนแล้วโดยมีปลาสวยงามหลากสีรอต้อนรับอยู่ด้วยเมื่อไปถึงองค์หญิงมัจฉาก็ได้เอ่ยทักทายผู้ใจดีอย่างเป็นกันเองยินดีต้อนรับเจ้าค่ะท่านสุนทรข้าคือเจ้าของวังบาดาลแห่งนี้ที่ข้าให้เจ้าเต่าไปเชิญท่านมาก็เพื่อว่าต้องการขอบคุณที่ท่านได้ช่วยเหลือเจ้าเต่าซึ่งเป็นสมุนของข้าเอาไว้ขอเชิญท่านพักผ่อนได้ตามสบายเถิดจากนั้นเหล่าปลาสวยงามก็นำตัวชายหนุ่มไปที่ห้องจัดเลี้ยงห้องหนึ่งบนโต๊ะอาหารมีอาหารชั้นเลิศมากมายพร้อมกับเครื่องดื่มอย่างดีเขาถูกเชิญให้นั่งที่โต๊ะอาหารไม่นานก็มีนางรำจากปลากระพงปลาตะเพียนและแมงกะพรุนออกมาร่ายรำอย่างสวยงามและอ่อนช้อยเป็นการเต้นรำจากปลาทะเลที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนมันช่างสวยงามราวกับสวรรค์เขาได้รับประทานอาหารอร่อยและอาหารตาจนเพลิดเพลินเมื่อถึงเวลาพักผ่อนเขาก็ได้นอนบนเตียงที่หนานุ่มราวกับปุยเมฆต่างจากที่บ้านของเขาที่นอนบนเสื่อที่ปูบนพื้นกระดานซึ่งไม่นุ่มแบบนี้พอรุ่งเช้าเขาก็ขอตัวกลับแต่องค์หญิงมัจฉาก็บอกว่าอยู่ต่ออีกสักคืนเถิดเจ้าค่ะชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็อยู่ต่ออีกจนแล้วจนรอดเขาก็ไม่ได้กลับเพราะองค์หญิงได้ร้องขออยู่ต่ออีกวันมาเรื่อยๆจนเวลาล่วงเลยไปถึง3 ปีที่ชายหนุ่มใช้ชีวิตอยู่ที่ใต้บาดาลจนวันหนึ่งเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเขามาอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้วจึงอยากกลับขึ้นไปบนโลกมนุษย์จึงบอกกับองค์หญิงมัจฉาว่าองค์หญิงข้าเห็นทีจะต้องกลับบ้านแล้วละข้ามาอยู่ที่นี่ถึง3 ปีแล้วจะกลับแล้วหรือเจ้าคะทำไมท่านไม่อยู่ซะที่นี่เลยล่ะไม่ดีกว่าข้าชอบใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปไม่ชอบวุ่นวายกับใครขอองค์หญิงโปรดเข้าใจข้าด้วยองค์หญิงมัจฉาทำหน้าเหงาหงอยก่อนจะพูดด้วยเสียงเศร้าๆว่าน่าเสียดายจังหากท่านต้องการเช่นนั้นข้าก็คงห้ามท่านไม่ได้นางพูดจบก็เปิดกล่องขนาดใหญ่ใบหนึ่งแล้วหยิบกล่องเล็กๆออกมาก่อนจะยื่นให้กับสุนทรแล้วบอกว่ามันคือกล่องเวลาให้เขานำติดตัวไปด้วยนางบอกว่าหากนำกล่องนี้ไปเก็บโดยไม่เปิดมันท่านจะยังหนุ่มแน่นอย่างนี้ตลอดกาลไม่มีแก่เท่าแต่ถ้าหากเปิดออกเพียงครั้งเดียวเวลาก็จะคืนกลับมาดังนั้นห้ามเปิดออกเด็ดขาดนะเจ้าคะข้าเข้าใจแล้วขอบคุณมากองค์หญิงสำหรับทุกๆอย่างชายหนุ่มเอ่ยอย่างนอบน้อมจากนั้นเจ้าเต่าตัวเดิมก็ได้พาสุนทรขึ้นไปบนบกอีกครั้งเมื่อขึ้นไปถึงเขาก็ต้องตกใจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไม่เหลือเขาเดิมเหลืออยู่เลยเขาคิดในใจว่าเวลาแค่3 ปีทำไมถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ไม่มีแม้กระทั่งกระต๊อบของตนเอง
ส่วนที่เคยนั่งตกปลาก็มีคนมาทำมาค้าขายอาหารทะเลเต็มชายหาดไปหมดผู้คนจากต่างถิ่นก็มาเที่ยวกันมากมายส่วนชาวบ้านที่นั่นก็ไม่รู้จักเลยสักคนนี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วจู่ๆก็มีคนแก่คนหนึ่งเดินผ่านมาเขาจึงได้สอบถามชายแก่คนนั้นไปว่าขอโทษจ้ะลุงบ้านของสุนทรอยู่ที่ไหนจ๊ะชายแก่คนนั้นทำหน้าชงนก่อนจะตอบว่าอ๋อบ้านนายสุนทรไม่มีแล้วละเพราะเจ้าตัวนั้นออกไปทะเลเมื่อ500 ปีแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยพูดจบแกก็เดินจากไปสุนทรก็ยืนงงงวยและพึมพำอยู่คนเดียวว่าเวลา3 ปีใต้บาดาลเท่ากับ500 ปีบนโลกมนุษย์งั้นหรือขณะที่เขากำลังคิดอะไรอยู่นั้นเขาก็เหลือบไปเห็นกล่องไม้เล็กๆที่องค์หญิงมัจฉาให้มาเขาจำได้ว่านางไม่ให้เปิดกล่องเวลาเด็ดขาดไม่งั้นเวลาจะกลับคืนมาเอ๊ะหรือว่าถ้าเราเปิดเวลาก็จะกลับคืนไปตอนที่เรายังอยู่ที่วังใต้บาดาลนะคิดได้ดังนั้นเขาก็เปิดกล่องนั้นออกมาทันทีทันใดนั้นก็มีควันสีขาวพวยพุ่งออกมาจากกล่องนั้นภายในควันสีขาวนั้นเขาได้มองเห็นช่วงเวลา3 ปีที่เขาได้อยู่ที่เมืองใต้บาดาลเขาได้เห็นองค์หญิงมัจฉาและทุกคนที่นั่นรวมถึงตัวเขาเองด้วยชายหนุ่มตะลึงงันกับภาพที่เห็นเขารู้สึกดีใจที่ได้กลับไปวังใต้บาดาลอีกครั้งแต่แล้วควันสีขาวก็ค่อยๆจางหายไปในพริบตาและพริบตาเดียวชายหนุ่มก็ได้กลายเป็นคนแก่ผมขาวโพลนอีกทั้งหนวดเคราก็ยาวเฟื้อยแสดงให้เห็นว่าเขาได้กลับมาสู่ปัจจุบันเรียบร้อยแล้วทั้งนี้เพราะไม่เชื่อคำเตือนขององค์หญิงมัจฉานั่นเองเขาจึงได้กลับไปใช้ชีวิตตามสภาพความเป็นจริงนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรเชื่อในคำเตือนที่ดีของคนอื่นนิทานเรื่องนกกระจอกเจ้าปัญญาครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีนกกระจอกตัวหนึ่งทำรังอยู่บนต้นมะขามที่มีใบเป็นพุ่มหนาเช้าวันหนึ่งขณะที่นางนกตัวนี้กำลังนั่งกกไข่อยู่ในรังป่าทั้งป่าก็เงียบเชียบเสียจนนางแทบจะพลอยหลับไปขณะที่นางนกกำลังนั่งสับประงกอยู่นั้นก็ต้องสะดุ้งตกใจตื่นเพราะมีเสียงฝีเท้าเหยียบใบไม้ดังสวบสาบสวบสาบตรงมาทางต้นมะขามต้นนั้นยังไม่ทันที่นางนกจะขยับตัวนั่งกกไข่ในท่าทะมัดทะแมงขึ้นนางนกก็รู้สึกว่าต้นมะขามไหวๆรังของตนและไข่ในรังก็กระทบกันดังกริ๊กกริ๊กเจ้าช้างนี่เองนางนกแผดเสียงตวาดออกมาด้วยความโมโหหน่อยแน่มารังแกกันอีกแล้วนะเมื่อ3 วันก่อนนี้ก็ทำมาเป็นวิ่งชนต้นมะขามจนไข่ของข้ากระทบกันแล้วอย่างนี้ไข่ของข้าจะฟักเป็นตัวได้อย่างไรกันเล่าฮะเจ้าช้างฟังแล้วก็หัวเราะกากออกมาเอางวงของตัวเองวางลงแล้วพูดว่าโธ่ข้ายังไม่ได้แตะต้องต้นมะขามของเจ้าสักหน่อยมันไหวนิดเดียวเท่านั้นเชื่อเถอะไม่มีใครเข้ามาคอยสังเกตดอกนอกจากเจ้าข้าเบื่อความเกะกะเกเรของเจ้าเต็มทีแล้วถ้าพรุ่งนี้เจ้าขืนเดินหรือวิ่งมาชนต้นมะขามของข้าอีกแล้วก็ข้าเห็นจะเอาเถาวัลย์เหนียวมัดเจ้าไว้เสียแล้วไม่ให้เจ้าขยับเขยื้อนไปจากที่นี่ได้ทีเดียวตอนนี้ช้างยิ่งหัวเราะดังยิ่งกว่าเดิมแล้วร้องลั่นว่ามัดข้าเจ้านะหรือจะมามัดข้าโอ้ยขำจริงๆไม่เคยได้ยินใครพูดคุยโวเท่านี้มาก่อนเลยแล้วมันก็เดินออกจากที่ตรงนั้นตรงเข้าไปในป่าพลางแกว่งงวงระต้นไม้ในป่าไปเรื่อยอย่างอารมณ์ดีฝ่ายนางนกก็กลับไปนั่งกกไข่ต่อเช้าวันใหม่ทุกแห่งในป่ากลับเงียบสงบอย่างเดิมอีก
แต่เมื่อตะวันเริ่มสูงขึ้นอากาศร้อนอบอ้าวขึ้นจนนางนกรู้สึกคอแห้งกระหายน้ำคิดว่าต้องหาน้ำดื่มให้ได้ไม่เช่นนั้นเห็นทีจะเป็นลมแน่ดังนั้นจึงผละจากไข่บินตรงไปยังตลิ่งริมน้ำที่มีกอหญ้าเล็กๆอยู่ชิดพอดีตามธรรมดาแล้วนางนกจะโผล่ลงมาตรงกอหญ้าแล้วก็ก้มลงไปจิบน้ำในแม่น้ำโดยสะดวกแต่วันนี้นางนกกระจอกทำเช่นนั้นไม่ได้เสียแล้วเพราะเกิดมีจระเข้ตัวใหญ่มานอนผึ่งแดดอยู่ตรงนั้นพอดีนางนกเห็นดังนั้นก็แผดเสียงออกมาอย่างเคืองขุ่นว่าแหมเจ้าจระเข้นี่เป็นหนที่3แล้วนะในอาทิตย์นี้ที่เข้ามานอนขวางทางทำให้ข้ากินน้ำไม่ได้เจ้าจะให้นกกระจอกตัวเล็กนิดเดียวอย่างข้าไปก้มกินน้ำกลางแม่น้ำลึกอย่างนั้นหรือถ้าไม่มีที่ให้ข้าเหยียบข้าจะก้มกินน้ำได้อย่างไรเล่าเจ้าเคยคิดบ้างไหมเจ้าจระเข้จระเข้อ้าปากอันแสนกว้างออกส่งเสียงหัวเราะเยาะนางนกพลางพูดว่าแม่น้ำนี้เป็นของข้าเท่าๆกับเป็นของเจ้าแล้วมันเรื่องอะไรที่ข้าจะหลีกทางให้เจ้าล่ะข้าละเบื่อกับความเห็นแก่ตัวของเจ้าเสียจริงระวังตัวให้ดีเถอะถ้าข้ามาพรุ่งนี้ยังเห็นเจ้ามานอนตรงนี้ที่ข้าเคยกินน้ำแล้วล่ะก็ข้าจะมัดเจ้าด้วยเถาวัลย์อันเหนียวแสนเหนียวนี้ให้ดิ้นไม่หลุดพ้นจากที่นี่ได้เลยทีเดียวจระเข้หัวเราะดังก้องท้องน้ำทวนคำนางนกว่ามัดข้าเจ้านะหรือจะมัดข้านะข้าช่างอยากเห็นเจ้านกกระจ้อยร่อยอย่างเจ้ามามัดข้าเสียจริงๆโถเอ้ยเจ้าน่ะตัวโตไม่เท่าฟันของข้าเพียงซี่เดียวเลยเมื่อนางนกเห็นจระเข้ไม่ทำท่าจะขยับเขยื้อนนางนกน้อยก็ต้องบินไปหาที่เหมาะๆกินน้ำต่อไปแล้วก็ไปได้ที่ตรงรอยแยกริมตลิ่งพอดีจึงได้ดื่มน้ำขุ่นๆตรงนั้นได้บ้างได้ดื่มน้ำจนเป็นที่พอใจแล้วนางนกก็รีบบินกลับไปยังรังของตนเองไปนั่งกกไข่ต่อตลอดทั้งวันนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นนางนกก็ได้ยินเสียงช้างเดินเหยียบใบไม้ดังสวบสาบตรงมายังต้นมะขามของตนอีกและคราวนี้ช้างก็เอาหัวพุ่งชนต้นมะขามจนรังนกสั่นสะเทือนแล้วแหงนหน้าขึ้นดูนางนกพลางหัวเราะนางนกจึงก้มลงไปดูแล้วพูดว่าข้าเตือนเจ้าแล้วนะถ้าเจ้าทำอย่างนี้อีกข้าจะมัดเจ้าเสียก็เชิญสิข้าไม่เคยพบไม่เคยเห็นนกกระจอกจะเก่งกว่าข้าแข็งแรงกว่าช้างได้ยังไงข้าถึงได้มาอีกไงล่ะตั้งใจจะมาดูว่าเจ้าจะผูกข้ามัดข้าได้อย่างไรคอยเดี๋ยวนางนกพูดแล้วก็บินปลอจากต้นมะขามไปยังต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่งใกล้ๆกันซึ่งมีเถาวัลย์อยู่หนาแน่นนางนกเอาปากคาบเอาเถาวัลย์เส้นยาวบินกลับมาที่ช้างแล้วก็เอาปลายเถาวัลย์พันรอบคอช้างผูกเป็นปมอย่างหนาแน่นเดี๋ยวข้าต้องไปที่ริมตลิ่งไปกินน้ำให้เต็มอิ่มเสียก่อนจะได้มีเรี่ยวแรงและก็พลังพอข้าเรียกเจ้าก็ต้องลงมือดึงเข้าใจไหมเจ้าช้างแล้วทีนี้ล่ะก็เจ้าจะได้เห็นด้วยตัวของเจ้าเองละว่าเจ้าจะดึงตัวเองให้พ้นจากที่ตรงนี้ได้หรือไม่ช้างได้ฟังดังนั้นก็อดหัวเราะไม่ได้หัวเราะร่าออกมาตามประสาช้างอารมณ์ดีแล้วก็ยอมยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นตามที่เจ้านกกระจอกนั้นสั่งฝ่ายนกกระจอกก็เอาปากคาบปลายเถาวัลย์อีกข้างหนึ่งบินตรงไปยังริมตลิ่งและก็ได้เห็นเจ้าจระเข้นอนอยู่ตรงที่เดียวกับที่นางแลเห็นเมื่อวานมองดูไกลๆเหมือนว่าจระเข้กำลังจะหลับแต่เมื่อนางนกบินเข้าไปใกล้ๆจระเข้ก็ลืมตาขึ้นข้างหนึ่งแล้วพูดอย่างขี้เกียจว่าอย่านะ
อย่ามาบอกให้ข้าขยับขยื่นข้าไม่ไปหรอกเจ้าไปกินน้ำโคลนอย่างเมื่อวานนี้ก็แล้วกัน นางนกจึงพูดขึ้นว่านี่ข้าเตือนเจ้าแล้วนะทีนี้ล่ะข้าจะมัดเจ้าไว้ตรงนี้เจ้าไม่มีปัญญาลงไปในน้ำให้เย็นสบายได้อีกเชิญเลยจระเข้พูดพลางหัวเราะข้าไม่เชื่อเลยว่าเจ้าจะเก่งถึงกับทำให้ข้าไปไหนไม่ได้แม้สักอึดใจเดียวเมื่อเห็นที่นางพูดไม่สำคัญอะไรจระเข้ก็เลยยอมให้นางเอาปลายเถาวัลย์มาพันรอบตัวและผูกเป็นปมไว้แน่นแล้วนางนกก็พูดว่าทีนี้ฟังข้านะเดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าดูว่าข้าน่ะแข็งแรงแค่ไหนคอยเดี๋ยวเถอะเมื่อข้าบินกลับไปที่ในป่าและดึงปลายเถาวัลย์อีกข้างหนึ่งไว้แล้วข้าจะตะโกนบอกเจ้าให้ดึงได้ยินข้าเมื่อไหร่เจ้าพยายามดึงเข้าหาตัวให้พ้นข้าให้ได้เข้าใจไหมพูดแล้วก็บินไปยังที่ตรงกลางเถาวัลย์เส้นนั้นและตะเบงเสียงสุดเสียงว่าอ้าวดึงทั้งช้างทั้งจระเข้ต่างก็ได้ยินเสียงนกกระจอกบอกให้ดึงจึงดึงพร้อมกันอย่างเต็มกำลังช้างดึงไปข้างหน้าจระเข้ดึงไปข้างหลังต่างฝ่ายต่างพยายามดึงให้ตัวเองไปพ้นจากที่ตนยืนอยู่แต่ทำอย่างไรก็ไปไม่ได้เพราะทั้งช้างทั้งจระเข้ต่างก็มีเรี่ยวแรงเสมอกันดึงสิอะไรกันอ่อนแอขนาดนั้นเฉหรือเจ้าช้างนกกระจอกตะโกนบอกดึงอ้าวดึงสิก็ดึงอยู่นี่ไงช้างตอบพร้อมกับพ่นลมหายใจออกมาด้วยความเหนื่อยข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะแข็งแรงขนาดนี้ข้าก็ดึงอย่างเต็มแรงแล้วนะเสียงจระเข้ตะโกนออกมาบ้างขณะที่ตัวของมันลื่นถลายไปมาอยู่ตรงบึงที่เป็นโคลนเจ้ามีเวทมนต์คาถาอะไรนะเจ้านกกระจอกถึงได้ดึงเก่งอย่างนี้ตลอดเช้าวันนั้นทั้งช้างทั้งจระเข้ก็เล่นชักเขย่อกันต่างดึงไปก็ดึงมาอยู่อย่างนั้นทั้งวันดึงไปก็เหนื่อยและอ่อนแรงต่างก็เก่งเสมอกันไม่มีใครดึงใครได้พ้นจากที่นั่นทีนี้ถึงคราวที่นางนกกระจอกหัวเราะออกมาบ้างขณะที่นางนกกระจอกตะโกนขึ้นว่าดึงสิดึงให้แรงๆหน่อยแล้วก็คอยฟังเสียงคำรามและเสียงหอบของสัตว์ทั้งสองทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงจระเข้ร้องออกมาว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วข้าดึงต่อไปไม่ไหวแล้วนางนกเจ้าแข็งแรงเก่งกว่าข้ามากข้ารับปากว่าข้าจะไม่มาเกะกะตรงที่เจ้ากินน้ำอีกเจ้าจะมาแก้มัดข้าได้ไหมขณะเดียวกันนั่นเองช้างก็ร้องออกมาบ้างว่าข้าเหนื่อยจังนางนกเจ้าชนะแล้วมาแก้เชือกที่มัดคอข้าด้วยเถอะแล้วข้าสัญญาว่าจะไม่มาเกะกะระรานชนต้นมะขามของเจ้าอีกตกลงนางนกร้องเสียงดังลั่นดังพอที่สัตว์ทั้งสองจะได้ยินถ้าอย่างนั้นก็หยุดดึงทีเถอะเดี๋ยวข้าจะไปแก้เชือกให้เจ้านกพูดแล้วก็รีบบินปลอไปที่ริมตลิ่งแก้มัดเจ้าจระเข้เจ้าจระเข้ก็พูดออกมาก่อนจะเคลื่อนตัวลงไปในน้ำว่าเจ้านกเจ้าเป็นนกที่แข็งแรงที่สุดในป่านี้ข้าคงไม่กล้าหัวเราะเยาะเจ้าอีกแล้วต่อจากนั้นนางนกกระจอกก็บินไปแก้มัดให้เจ้าช้างก็พูดว่าข้าเสียใจที่ไปหัวเราะเยาะเจ้าข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะแข็งแรงอย่างนี้นางนกกระจอกพูดแล้วช้างก็เดินหายเข้าไปในป่านางนกก็บินกลับไปกกไข่อย่างเดิมตอนนั้นไข่ก็ยังอุ่นๆอยู่เพราะอากาศร้อนกลางวันร้อนเหลือเกินอีกไม่กี่วันต่อมาลูกนกกระจอกตัวน้อยๆ4 ตัว
ก็โผล่ออกมาจากไข่แล้วก็เติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุขและปลอดภัยเพราะทั้งช้างและจระเข้ต่างก็รักษาสัญญาไม่ยอมกลับมารังแกนกกระจอกอีกเลยเรื่องของนกกระจอกเจ้าปัญญาก็จบลงเพียงเท่านี้นะนิทานเรื่องแล้งน้ำใจการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีพ่อค้าคนหนึ่งชื่อว่านันทิมีอาชีพค้าขายและได้เลี้ยงม้าไว้2 ตัวคือสีขาวกับสีดำเพื่อไว้เป็นพาหนะในการเดินทางเขาเดินทางค้าขายไปทั่วทุกที่ครั้นเมื่อได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็มีชาวนาได้ขายข้าวเปลือกให้กับเขาจำนวนมากเขาจึงนำใส่เกวียนและให้ม้าทั้ง2 ตัวช่วยกันลากไปเพื่อนำไปขายอีกหมู่บ้านหนึ่งเกวียนนั้นบรรทุกหนักมากม้าสีขาวก็ออกแรงลากเต็มที่ส่วนม้าสีดำนั้นก็ไม่ค่อยยอมออกแรงสักเท่าไหร่นักเมื่อเดินทางมาได้สักพักพ่อค้านันทิก็หยุดพักเกวียนม้าสีขาวจึงพูดกับม้าสีดำผู้เป็นเพื่อนว่าเพื่อนเอ๋ยทำไมเจ้าถึงไม่ยอมลากเกวียนบ้างเลยนี่ข้าลากเกวียนจนหมดแรงแทบจะไม่ไหวแล้วนะข้าก็ออกแรงเต็มที่แล้วนะแล้วตนก็ได้กล่าวโทษม้าสีขาวว่าเจ้าต่างหากที่ไม่ยอมออกแรงเกวียนถึงได้หนักอย่างนี้เมื่อม้าสีขาวได้ฟังดังนั้นก็รู้ว่าเพื่อนของมันโกหกมันจึงเอ่ยขึ้นบ้างว่าเจ้าโกหกข้าได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้หรอกเพราะเจ้ารู้อยู่แก่ใจว่าเจ้าทำอะไรลงไปและสิ่งที่เจ้าทำนั้นมันจะนำความลำบากมาให้เจ้าเองแต่ม้าสีดำก็ไม่สนใจในคำพูดของเพื่อนมันก้มหน้าก้มตาเคี้ยวหญ้าอย่างสบายใจพลางนึกในใจว่าปากดีไปเถอะเดี๋ยวข้าจะให้เจ้าออกแรงมากกว่าเก่าหลังจากนั้นพ่อค้าก็ได้ออกเดินทางต่อไปตลอดการเดินทางม้าสีขาวก็ต้องอดทนออกแรงทั้งหมดลากเกวียนที่หนักอึ้งส่วนม้าสีดำไม่ยอมช่วยเลยจนกระทั่งถึงจุดหมายม้าสีขาวก็หมดเรี่ยวแรงพร้อมกับที่ขาของมันทั้ง2 ข้างก็หักอีกด้วยหลังจากที่พ่อค้าขายข้าวเปลือกหมดแล้วเขาก็หาซื้อสินค้าที่นี่กลับไปขายที่หมู่บ้านของตนเองเขาเอาข้าวของมากมายขึ้นเกวียนพร้อมกับนำม้าสีขาวตัวนั้นขึ้นเกวียนไปด้วยเพื่อจะเอามันไปรักษาที่บ้านมาถึงตอนนี้กลับกลายเป็นว่าหน้าที่ของม้าสีดำต้องลากเกวียนอันหนักอึ้งเพียงลำพังมันทั้งเหนื่อยแทบขาดใจตลอดการเดินทางมันก็คิดถึงคำพูดของม้าสีขาวและย้อนกลับมามองการกระทำของตัวเองเมื่อพ่อค้าหยุดพักเกวียนกลางทางม้าสีดำจึงพูดกับม้าสีขาวที่นอนอยู่บนเกวียนว่าเพื่อนเอ๋ยข้าสำนึกแล้วถ้าข้าช่วยเจ้าตั้งแต่วันแรกที่ออกเดินทางข้าก็คงไม่ต้องเหนื่อยแทบขาดใจแบบนี้ม้าสีดำจึงได้ขอโทษม้าสีขาวหลังจากนั้นเมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านพ่อค้าก็ได้นำของไปขายจนหมดและได้พาม้าสีขาวไปรักษาตัวจนหายต่อมาไม่นานม้าทั้ง2ก็ได้แก่ตัวลงและตายจากไปดังนั้นพ่อค้านันทิเมื่อไม่มีม้าไว้ใช้งานแล้วเขาจึงคิดว่าจะไปหาซื้อม้าตัวใหม่มาเป็นพาหนะแต่แล้วก็มีพ่อค้าด้วยกันที่มีลาอยู่หลายตัวเขาจึงยกลาให้พ่อค้ามา2 ตัวเผื่อว่าเพื่อนจะเอามาเลี้ยงไว้ใช้งานแต่พ่อค้าหารู้ไม่ว่าลา2 ตัวนี้ก็คือม้าของเขาที่ตายไปมาเกิดนั่นเองและยังรักเจ้าของจึงดลจิตดลใจให้ได้มาพบกันอีกในชาตินี้มันจึงได้มาเกิดเป็นลาของพ่อค้า
และเขาก็ได้เลี้ยงดูลาคู่นี้ไว้ใช้งานต่อไปแล้วทั้งสองก็เติบโตมาด้วยกันมันกลายเป็นเพื่อนที่รักกันอีกในชาตินี้ไปไหนก็จะไปด้วยกันทำอะไรก็ทำด้วยกันวันหนึ่งพ่อค้าก็ได้เอาของไปขายในเมืองอีกและเขาก็ได้ลองให้ลาบรรทุกของหนักๆเพราะตั้งแต่เลี้ยงมาจนโตก็ยังไม่เคยใช้งานให้มันทุกของหนักเลยแต่สินค้าที่เขาจะเอาไปขายในวันนี้ก็มีเกลือหลายกระสอบกับนุ่นเท่านั้นเขาเอากระสอบเกลือพาดลงไปบนหลังลาตัวที่หนึ่งส่วนลาตัวที่สองเขาก็เอากระสอบที่บรรจุนุ่นพาดลงไปบนหลังของมันแล้วจึงพามันออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดลาตัวที่หนึ่งที่บรรทุกเกลือก็เกิดไม่สบายแต่เจ้าของนั้นไม่รู้ว่ามันไม่สบายอยู่อีกอย่างการเดินทางนั้นก็สายมากทั้งแดดร้อนและถนนหนทางที่เดินไปก็ลาดชันเดินก็ลำบากจากนั้นลาตัวที่บรรทุกเกลือก็หมดแรงเดินขาสั่นเซไปเซมาเจ้าของโมโหจึงเฆี่ยนตีมันพอสายหน่อยเขาก็ให้มันหยุดพักกินน้ำและกินหญ้าระหว่างพักกินหญ้าอยู่นั้นลาตัวที่บรรทุกเกลือก็ขอร้องเพื่อนว่าเพื่อนเอ๋ยข้าไม่สบายช่วยบรรทุกเกลือแทนข้าหน่อยจะได้ไหมลาตัวที่บรรทุกนุ่นจึงได้บอกว่าไม่ได้ไม่เอาหรอกฉันแบกนุ่นก็สบายอยู่แล้วเรื่องอะไรฉันจะไปแบกเกลือให้หนักเล่าเจ้าก็บรรทุกไปเองเหอะเจ้านายของเราก็แบ่งให้คนละอย่างแล้วนี่นาจะเปลี่ยนได้ยังไงกันเมื่อลาตัวที่หนึ่งได้ฟังคำตอบของเพื่อนก็ทำให้มันต้องกล้ำกลืนขมขื่นในใจแถบน้ำตาตกในไม่คิดว่าเพื่อนจะแล้งน้ำใจในยามที่เขาไม่สบายเช่นนี้จากนั้นเมื่อพ่อค้าเห็นว่าลาทั้งคู่กินหญ้ากินน้ำพอหายเหนื่อยแล้วก็พามันออกเดินทางต่อโดยให้บรรทุกสินค้าเหมือนอย่างเดิมลาตัวที่บรรทุกนุ่นก็ดีใจมันไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรเลยเพราะมันทั้งเบาในขณะที่เพื่อนของมันนั้นทั้งป่วยแล้วก็บรรทุกหนักเมื่อออกเดินทางต่อฟ้าฝนก็เริ่มมืดครึ้มฝนก็เทกระหน่ำลงมาหาใหญ่กว่าที่พ่อค้าจะหาที่หลบฝนได้สินค้านั้นก็ได้เปียกฝนหมดแล้วต่อมาฝนก็หยุดตกแล้วพ่อค้าก็ได้ออกเดินทางต่อเกลือเมื่อโดนน้ำฝนเข้าไปมันก็ละลายน้ำหนักของเกลือจึงลดลงเรื่อยๆลาตัวที่บรรทุกเกลือมันก็เดินสบายขึ้นและมันก็ได้เลียกินน้ำเกลือตามตัวทำให้อาการไม่สบายของมันดีขึ้นตามไปด้วยส่วนลาที่บรรทุกนุ่นเมื่อนุ่นโดนน้ำฝนก็ดูดซับน้ำไว้จึงทำให้น้ำหนักนุ่นนั้นเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวทำให้มันหนักและหมดแรงเดินขาสั่นปัดแกว่งไปมาจึงโดนเจ้าของเฆี่ยนตีจนขาบวมพ่อค้าก็ได้แต่เดินบ่นให้กับลาทั้งคู่เมื่อมาถึงในเมืองก็ได้พักค้างคืน1 คืนลาตัวที่บรรทุกนุ่นทั้งเหนื่อยและหมดแรงแถมยังโดนเจ้าของเฆี่ยนตีจนขาบวมและไม่สบายไปด้วยเจ้าลาที่บรรทุกเกลือเมื่อรู้ว่าเพื่อนไม่สบายก็เข้าไปปลอบใจถามไถ่เพื่อนว่าเจ้าไม่สบายหรือไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้ข้าจะบอกเจ้านายให้หายามารักษาเจ้าเองแล้วถ้าสินค้าที่เจ้าบรรทุกหนักเกินไปข้าก็จะรับอาสาช่วยบรรทุกเองลาตัวที่บรรทุกนุ่นนั้นก็ได้แต่เงียบไม่ตอบอะไรมีแต่น้ำตาไหลซึมออกมามันนั้นเกิดความซาบซึ้งในน้ำใจของเพื่อนขณะเดียวกันก็เกิดความละอายแก่ใจกับการกระทำของตนเองมันเพิ่งจะเข้าใจว่าเพื่อนรักเพื่อนแท้เป็นแบบนี้นี่เองพอเช้าวันต่อมาพ่อค้าก็ได้หายามาทาให้มันจนอาการดีขึ้น
และเขาก็ได้เอาสินค้าไปขายจนหมดก่อนจะเดินทางกลับที่หมู่บ้านระหว่างเดินทางอยู่กลางป่าเขาก็ได้เจอกับพวกโจรป่ามันก็ได้ปล้นพ่อค้าดังกล่าวเอาข้าวของเงินทองไปจนหมดแล้วเขาก็ยังถูกโจรฆ่าตายพร้อมกับลาทั้งสองของตนเองหลังจากนั้นลาสองตัวก็ได้กลับชาติมาเกิดเป็นคนในภพชาติใหม่ทั้งสองก็ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกและเจ้าของซึ่งเป็นพ่อค้านั้นก็ได้มาเกิดเป็นเพื่อนกันทั้ง3 คนก็ได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ไม่มีใครรู้อดีตว่าเคยเป็นอะไรกันมาก่อนรู้แต่ว่าพวกเขาถูกชะตากันจึงได้มาคบกันก็เท่านั้นเองพวกเขามักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอกินนอนด้วยกันทำอะไรร่วมกันเสมออีกทั้งยังค้าขายร่วมกันอีกด้วยชายหนุ่มทั้ง3 คนมีนามว่านายมีนายมั่นและนายบุญทั้ง3 คนมีที่นาคนละ1 แปลงซึ่งอยู่ติดกันในพื้นที่นั้นก็มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เพียงพอสำหรับการเพาะปลูกตลอดทั้งปีชายหนุ่มทั้ง3 คนเป็นคนขยันหมั่นเพียรนายบุญเจ้าของที่นาแปลงแรกก็ถางคันนาจนเตียนโล่งไม่ปล่อยให้มีแม้แต่หญ้าสักต้นขึ้นรกส่วนนายมีเจ้าของที่นาแปลงที่2กลับถางนาแตกต่างกันไปนอกจากเขาจะปล่อยต้นไม้ใหญ่ไว้ก็ยังคอยหาผลหมากรากไม้มาปลูกแซมไว้อีกหลายอย่างส่วนนายมั่นก็ทำเช่นเดียวกับนายมีต่างคนก็ต่างช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันบ่อยๆวันหนึ่งนายบุญก็ถามนายมีว่าไอ้มีทำไมเองไม่ตัดต้นไม้ที่รกออกเสียล่ะจะปล่อยให้เกะกะอยู่ทำไมกันแล้วต้นมะละกอเอ่ยต้นตะขบเอ่ยเยอะแยะเต็มไปหมดแกจะปลูกไว้ทำไมให้เสียพื้นที่วะนายมีเมื่อได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะชอบใจพลางตอบนายบุญไปว่าข้าก็ปลูกทุกอย่างไว้เป็นร่มเงานะสิผลของมันเราก็เก็บมากินได้ด้วยยังจะเหลือให้พวกนกกาได้กินอีกนะเองเอาไปปลูกบ้างไหมล่ะข้าน่ะมีต้นกล้าเยอะนะเดี๋ยวข้าจะแบ่งให้ไปปลูกนายบุญได้ฟังก็สายหัวและตอบปฏิเสธนายมีก่อนจะพูดว่าข้าไม่ทำอย่างแกหรอกเสียดายพื้นที่ดูสิข้าได้ตัดต้นไม้พวกนี้ออกแล้วข้าก็ได้พื้นที่ในการปลูกข้าวเพิ่มขึ้นมากโขเลยพูดแล้วก็เดินกลับไปยังที่นาของตนเองและแล้วฤดูการทำนาก็มาถึงทั้ง3 หนุ่มก็ได้ทำนาหว่านข้าวในนาของตนเองอย่างดีจนกระทั่งข้าวโตเต็มที่และเริ่มตั้งท้องในเวลาต่อมาทั้ง3 คนก็ได้นั่งมองและชื่นชมผลงานของตนเองแต่อยู่ได้ไม่นานพวกเขาก็ต้องพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่เมื่อต้นข้าวที่เพิ่งออกรวงถูกฝูงนกบุกจิกกัดกินข้าวอยู่ร่ำไปทั้ง3 คนต้องคอยขับไล่ทำทุกวิถีทางทั้งหุ่นไล่กาตีเกราะเคาะไม้ให้ดังฝูงนกฝูงนั้นก็ยังกลับมากินข้าวในนาอยู่ดีเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนาข้าวของนายบุญก็เสียหายเกือบหมดส่วนที่นาของนายมีกับนายมั่นยังเหลือข้าวให้พอเก็บเกี่ยวได้เพราะว่าฝูงนกบินผ่านนาข้าวของนายมีและนายมั่นไปมุ่งความสนใจไปที่ผลหมากรากไม้ที่ปลูกไว้ของนายมีพวกนกจึงไปจิกกินผลไม้เหล่านั้นมากกว่าจะสนใจข้าวในนาของเขาทั้งสองพวกเขาจึงได้เหลือข้าวไว้เก็บกินส่วนนาของนายบุญนั้นโล่งเตียนไม่มีปลูกอะไรไว้เลยฝูงนกจึงเห็นแต่นาข้าวโดดเดี่ยวเลยไปจิกกินแต่นาข้าวของนายบุญจนหมดไม่เหลือข้าวให้เขาได้เก็บเกี่ยวเลยผู้มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันย่อมดำรงอยู่ได้อย่างมีความสุขแต่ผู้ที่แล้งน้ำใจนั้นคอยจ้องจะเอาเปรียบผู้อื่นอยู่เสมอสุดท้ายก็ย่อมมีภัยมาถึงตน
เรื่องแล้งน้ำใจก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ นิทานเรื่อง เจ้าหญิงในกลองยักษ์ นานมาแล้ว มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมืองจันทรา ปกครองด้วยพระราชาที่มีพระนามว่า เหมัน มีพระธิดาพระนามว่าดวงแก้ว ส่วนพระมเหสีนั้นสิ้นพระชนม์ไปเมื่อหลายปีก่อน พระราชาเหมันจึงรักธิดาดวงแก้วเป็นอย่างมาก และยังไม่อยากให้นางอภิเษกสมรส ทั้งที่เจ้าหญิงนั้นก็เจริญวัยย่าง25 ปีแล้ว ซึ่งเจ้าหญิงดวงแก้วก็ไม่เคยมีเจ้าชายจากเมืองใดมาทาบทามเลย ยังคงอยู่เป็นโสดมาจนถึงทุกวันนี้ เมืองจันทรานั้นเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าเป็นอย่างมาก และเป็นแหล่งรวมของพ่อค้าแม่ค้าจากหัวเมืองต่างๆ ทุกคนที่นี่อยู่กันอย่างสงบสุขมาช้านาน ไม่เคยมีปัญหาใดๆเลย อีกทั้งพระราชานั้นก็ยังมีกลองวิเศษที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน เป็นสิ่งสักการะบูชา ตั้งอยู่ภายในอุทยานของพระราชวัง ความพิเศษของกลองยักษ์นี้ก็คือ หากผู้บริสุทธิ์ได้หลุดเข้าไปในกลองใบยักษ์นี้ คนคนนั้นก็จะยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีแก่ไม่มีตาย และยังอิ่มทิพย์ไม่มีความหิว จึงอยู่ได้สบายๆแม้เวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน แต่ถ้าหากคนผู้นั้นไม่บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ คนผู้นั้นก็จะไม่มีทางรอดชีวิต จะตายอยู่ในกลองยักษ์ใบนั้น และเรื่องนี้ก็มีพระราชาองค์เดียวที่ทราบ อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดภัยคุกคามจากนกอินทรียักษ์ขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง มันสามารถกางปีกบังพระอาทิตย์จนมืดฟ้ามัวดินไปทั้งเมืองได้ เจ้านกอินทรียักษ์นี้ได้มาจิกกินผู้คนในเมืองจันทรา และทำให้ผู้คนล้มตายจำนวนมาก คนที่รอดตายก็ได้รับบาดเจ็บ คนไหนหนีไม่รอดก็ตกเป็นเหยื่อของเจ้าอินทรีตัวนั้น พระราชาเห็นท่าไม่ดีจึงนำพระธิดาดวงแก้วไปซ่อนไว้ในกลองยักษ์ จากนั้นพระองค์ก็ได้บอกลาธิดาองค์เดียว และได้กำชับว่าห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาด ให้อยู่แต่ในนี้จนกว่าจะมีผู้มีบุญมาช่วยเหลือออกไป จากนั้นพระราชาก็ได้ออกไปจากกลองใบนั้นทันที และเมื่อพูดถึงอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ห่างออกไป ซึ่งเมืองนี้มีชื่อว่าเมืองรัตนา มีพระราชานามว่าโคชสิน พระองค์นั้นได้มีมเหสีชื่อมนทาทิพย์ ทั้งสองพระองค์ไม่เคยได้ยินเรื่องนกอินทรียักษ์มาก่อน และทั้งสองเมืองก็อยู่ห่างกันมาก ราชาโคชสินชอบออกประพาสป่าล่าเนื้อ ในการไปแต่ละครั้งก็ต้องมีการค้างแรมอย่างน้อย 2-3 คืน ส่วนพระมเหสีวันๆก็ได้แต่นั่งชื่นชมดอกไม้สวยๆในอุทยาน นานวันเข้าก็ทรงรู้สึกเบื่อ อยากไปประพาสป่ากับพระสวามีบ้าง จึงได้ขอตามเสด็จด้วย แต่พระสวามีไม่ให้นางไป บอกว่าในป่านั้นมีอันตรายมากมาย เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย ทำให้มเหสีรู้สึกว่าพระสวามีนั้นต้องมีอะไรปิดบังพระองค์แน่ๆ จึงได้ให้ทหารพาพระองค์แอบตามพระราชาไป ทั้งที่ความจริงแล้วพระราชาไม่ได้มีอะไรอย่างที่พระมเหสีคิดเลย เมื่อไปถึงกลางป่าแห่งหนึ่ง ก็มีทหารคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามากราบทูลว่า ป่าเบื้องหน้านั้นมีเหตุไม่ปกติ คือมีกองกระดูกของมนุษย์มากมาย รวมถึงซากปรักหักพังเหมือนเมืองร้าง พระราชาจึงรีบตรงเข้าไปดู ก็พบตามที่รายงาน ทุกอย่างพังราบคล้ายว่าถูกบุกรุกจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือเมืองจันทรานั่นเอง ที่เมื่อหลายปีก่อนถูกนกอินทรียักษ์บุกมาทำลาย จนกลายเป็นเมืองร้าง ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แม้แต่คนเดียว ราชาโคชสินจึงได้เดินสำรวจรอบๆบริเวณ แล้วพระองค์ก็ได้ไปพบกับกลองยักษ์ขนาดใหญ่นอนเอียงอยู่กับพื้น จึงได้สั่งให้ทหารช่วยกันยกกลองขนาดใหญ่นั้นขึ้นมาตั้งไว้
พระองค์มองดูแล้วก็ไม่ต่างจากกลองขนาดใหญ่ทั่วไปเพียงแต่มันมีขนาดใหญ่มากถ้าใช้ไม้ตีมันจะดังหรือไม่นะคิดได้ดังนั้นพระองค์ก็สั่งให้ทหารหาไม้มาให้พระองค์สักท่อนเมื่อได้ไม้มาแล้วพระองค์ก็ตีกลองลงไปอย่างแรงทันใดนั้นก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องให้ช่วยพระราชาตกใจมากทิ้งไม้ตีกลองในมือแล้วสั่งให้ทหารรีบเปิดกลองใบนั้นออกมาแล้วก็พบกับเจ้าหญิงของเมืองนี้ที่ยังเหมือนเดิมทุกประการแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลาย10 ปีพระราชาเห็นองค์หญิงครั้งแรกก็ให้เสน่หาอยากได้นางไปเป็นมเหสีและจากการตีกลองในครั้งนี้ทำให้เสียงดังไปถึงหูนกอินทรีขนาดยักษ์ตัวนั้นที่กำลังหลับไหลมันจึงรู้ว่ายังมีคนรอดชีวิตจึงรีบบินโฉบมาหวังว่าจะกินคนเหล่านั้นเสียพระมเหสีกับทหารติดตามเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งหาที่หลบซ่อนเจ้านกอินทรียักษ์ก็บินไปใกล้ๆพระราชาทำท่าจะพุ่งลงไปจิกพระราชาเห็นดังนั้นก็ดึงพระขันออกมาถือไว้ในมือพร้อมกับต่อสู้กับนกอินทรียักษ์ตัวนั้นที่สุดแล้วนกอินทรียักษ์ก็พลาดท่าเสียทีให้แก่พระราชามันถูกพระองค์ฟันจนปีกขาดร่วงลงมานอนกับพื้นแล้วก็สิ้นใจตายในที่สุดจากนั้นพระราชาคชสินก็ได้สนทนากับหญิงสาวคนนั้นจึงได้รู้ว่านางคือเจ้าหญิงเมืองร้างที่นี่นั่นเองราชาคชสินจึงได้ขอนางไปเป็นมเหสีฝ่ายซ้ายเจ้าหญิงดวงแก้วก็ไม่มีทางเลือกจึงตอบตกลงฝ่ายพระมเหสีที่แอบซุ่มดูอยู่ห่างๆก็เจ็บใจมากที่แท้พระองค์ก็นอกใจนางจริงๆจึงได้รีบกลับไปยังพระราชวังและทำทีว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นราชาคชสินจึงได้ให้ทหารไปปิดประกาศทั่วเมืองว่าอีกไม่นานจะมีงานเสกสมรสขึ้นชาวเมืองต่างก็อยากรู้และอยากเห็นโฉมหน้าเจ้าหญิงสาวผู้โชคดีคนนั้นมเหสีก็ทำดีกับดวงแก้วจนเธอเชื่อใจว่านางยินยอมให้เธอเป็นมเหสีฝ่ายซ้ายจนในที่สุดงานอภิเษกสมรสก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติวันหนึ่งมเหสีมนทาทิพย์ก็นำขนมหวานที่ทำเองกับมือมาให้กับมเหสีฝ่ายซ้ายหรือมเหสีดวงแก้วได้ลองชิมบอกว่าตนตั้งใจทำมาให้มเหสีคนใหม่อย่างสุดฝีมืออีกทั้งใบหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาน้องดวงแก้วจ๊ะพี่ทำขนมหวานมาให้น้องชิมด้วยแหละนี่พี่ทำเองกับมือเลยนะลองชิมดูสิมเหสีดวงแก้วเห็นสีหน้ามเหสีเอกยิ้มแย้มแจ่มใสมาแต่ไกลก็รู้สึกสบายใจที่ตนเองไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายนางจึงน้อมรับขนมหวานนั้นมาชิมขนมก้อนกลมๆนุ่มละมุนอร่อยลิ้นดวงแก้วไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนจึงบอกกับมเหสีเอกว่าอร่อยมากอร่อยมากเพคะพระมเหสีหม่อมฉันไม่เคยกินขนมอร่อยแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยเพคะจริงเหรอดีจังขอบใจมากนะดวงแก้ววันหลังพี่จะสอนให้ทำขอบพระทัยเพคะพระมเหสีดวงแก้วตอบเธอซาบซึ้งในน้ำพระทัยของพระมเหสีที่ดีกับเธอตั้งแต่แรกที่เข้ามาอยู่ในวังอยู่ต่อมาเธอก็ได้ตั้งครรภ์พระราชาดีใจมากเป่าประกาศไปทั่วเมืองว่าพระองค์จะมีลูกแล้วชาวบ้านชาวเมืองต่างก็ดีใจฉลองกันยกใหญ่ด้วยความยินดีส่วนพระมเหสีก็ได้นำช่อดอกไม้หอมๆจากอุทยานมาให้กับดวงแก้วเพื่อแสดงความยินดีเช่นกันแต่ภายในใจนั้นสุดจะแค้นแสนแค้นนางอยู่มาตั้งนานไม่มีวี่แววว่าจะท้องเลยพอนางมเหสีเข้ามาอยู่ไม่กี่เดือนนางก็ตั้งท้องแล้วระหว่างนี้มเหสีจึงต้องทำดีกับมเหสีดวงแก้วไว้ให้มากๆเพื่อจะวางแผนบางอย่างและเมื่อครบกำหนดคลอดมเหสีเอกก็ได้นำผ้าปิดตาดวงแก้วเอาไว้บอกกับนางว่าตามธรรมเนียมมเหสีต้องปิดตาไว้แล้วนางก็ร่วมมือกับหมอตำแยที่ทำคลอดให้นำลูกสุนัขตัวเมีย3 ตัวมาเปลี่ยนท
ธิดาน้อยฝาแฝดทั้งสามของมเหสีดวงแก้วและได้บอกกับพระราชาว่ามเหสีดวงแก้วนั้นสมสู่กับสุนัขจึงได้มีลูกเป็นสุนัขและโหนหลวงยังทำนายว่ามเหสีดวงแก้วคือกาลกิณีพระราชาจึงได้เนรเทศนางออกจากเมืองไปมเหสีได้สั่งให้คนของนางนำธิดาน้อยทั้ง3 คนโยนลงไปในแม่น้ำหวังว่าจะฆ่าให้ตายแต่ดวงของพระธิดาทั้ง3ยังไม่ถึงคาดจึงได้ลอยไปติดที่ท่าน้ำที่หน้าบ้านของตายายคู่หนึ่งเมื่อทั้งสองเห็นทารกน้อยลอยมาติดที่ท่าน้ำจึงรีบช่วยนำเด็กทั้ง3ขึ้นฝั่งเด็กน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังกำลังหลับโดยไม่มีใครร้องสักแอะดูสิตาแกไม่ร้องงอแงเลยช่างน่าเอ็นดูจริงๆนะตานะตาว่าเราควรตามหาพ่อแม่ของเด็กทั้ง3 คนนี้น่ะยายนั่นสิลูกใครๆก็รักเอาอย่างนั้นก็ได้ตาจากนั้นทั้ง2 ตายายก็พยายามสืบข่าวเรื่องเด็กฝาแฝดทั้ง3แต่ก็ไม่มีข่าวคราวเลยที่สุดแล้ว2 ตายายจึงได้รับเลี้ยงธิดาน้อยทั้ง3เอาไว้ทางด้านมเหสีดวงแก้วนางยังไม่พ้นเคราะห์กรรมจึงได้ไปอยู่กับหญิงใจร้ายคนหนึ่งใช้งานอย่างหนักและให้นอนในโรงม้าล้างคอกม้าเก็บขี้ม้าและเกี่ยวหญ้าให้ม้ากินเช้ามาก็ต้องไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินที่ในโรงม้ามีม้าอยู่จำนวน5 ตัวเธอต้องอดทนเพราะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนวันหนึ่งดวงแก้วถูกหญิงเจ้าของม้าทำโทษโดยไม่ให้นางกินข้าวเช้าเมื่อออกไปเจอแดดแรงๆอากาศร้อนอบอ้าวดวงแก้วก็เลยมีอาการหน้ามืดและเป็นลมล้มลงนอนไปกองกับกอหญ้าที่นางเพิ่งเก็บเกี่ยวมาสักครู่ม้าทั้ง5 ตัวในคอกรู้สึกผิดสังเกตทำไมหญิงเกี่ยวหญ้าคนนั้นถึงได้หายไปนานนักแล้วก็มีม้าตัวหนึ่งใช้ปากเปิดประตูคอกแล้วเดินตามหาหญิงเกี่ยวหญ้าคนนั้นแล้วก็ได้ไปเจอนางนอนหมดสติอยู่ม้าตัวนั้นจึงตรงเข้าไปที่ต้นไม้ใหญ่บริเวณนั้นและใช้ปากคาบกัดดึงเอาเถาวัลย์มาให้นางได้กินน้ำในเถาวัลย์มันรู้สึกสงสารหญิงคนนี้มากไม่นานนางก็ฟื้นขึ้นมาเห็นม้าในคอกมากินหญ้านางก็ตกใจรีบพาม้ากลับเข้าคอกเพราะหากเจ้าของรู้นางก็คงจะโดนลงโทษอีกแน่5 ปีต่อมาเด็กน้อยทั้ง3ก็เติบโตในวัยกำลังน่ารักน่าชังคุยเก่งช่วยงานตายายได้ทุกอย่างซึ่งตากับยายก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีจึงเรียกเจ้า1เจ้า2และเจ้า3เด็กทั้ง3รักตากับยายมากและตากับยายก็รักเด็กทั้ง3มากเช่นกันแทบไม่เคยปล่อยให้เด็กๆอยู่กันตามลำพังเลยแต่อยู่มาวันหนึ่งตากับยายต้องออกไปทำธุระในเมืองจึงจำต้องปล่อยเด็กๆอยู่กันตามลำพังและให้อยู่แต่ในบ้านห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดถ้าตายายยังไม่กลับเด็กๆก็เชื่อฟังเป็นอย่างดีและในวันนั้นนั่นเองคนของมเหสีก็ได้เดินทางมาที่บ้านของตายายเพราะสืบทราบมาว่าธิดาน้อยทั้ง3ได้ถูก2 ตายายชุบเลี้ยงไว้วันนี้จึงตั้งใจมาจัดการกับเด็กน้อยทั้ง3เมื่อพวกทหารมาถึงก็มองหาเด็กๆแต่ก็ไม่เจอประตูบ้านก็ปิดเงียบในขณะที่เด็กทั้ง3นั้นก็เชื่อฟังตากับยายเมื่อมีคนมาเรียกพวกเขาก็ไม่ขานและมีทหารคนหนึ่งตะโกนขึ้นว่าตากับยายมาแล้วเด็กๆเด็กๆจึงรีบพากันเปิดประตูออกมาทันทีพร้อมกับตะโกนเรียกตาจ๋ายายจ๋าทันทีที่เด็กๆทั้ง3ออกไปถึงหน้าบ้านก็ถูกทหารรวบตัวไว้ทั้งหมดเด็กๆดิ้นสุดกำลังเพื่อเอาตัวรอดแต่ก็ไม่สามารถดิ้นหลุดออกมาได้ทหารเหล่านั้นจึงนำเด็กทั้ง3ไปที่ชายป่าแห่งหนึ่งตั้งใจว่าจะนำพวกเขาทั้ง3นั้นไปฆ่าทิ้งเสียด้วยความที่เด็กน้อยทั้ง3นั้นเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิดท่านเทพารักษ์ที่ปกปักรักษาพื้นป่าบริเวณนั้น
จึงโดนบันดาลให้เกิดฝนตกพายุกระหน่ำและพัดพาเอาทหารเหล่านั้นหายไปจากจุดนั้นในพริบตาส่วนเด็กๆที่ยืนร้องไห้ด้วยความกลัวเสียงของเด็กน้อยนั้นดังไปถึงบริเวณที่ดวงแก้วกำลังเกี่ยวหญ้าให้ม้าหญิงสาวจึงรีบวิ่งไปดูและเธอก็ได้พบกับเด็กน้อยทั้ง3ยืนร้องไห้ระงมด้วยความกลัวด้วยความคิดถึงลูกเธอจึงโผล่ไปสวมกอดหนูน้อยทั้ง3เอาไว้แน่นโถไม่เป็นไรนะลูกไม่ต้องร้องนะพายุได้ผ่านไปแล้วละเด็กๆจึงได้หยุดร้องดวงแก้วรู้สึกถูกชะตาเด็กทั้ง3เหล่านั้นอย่างบอกไม่ถูกจึงถามเด็กว่าบ้านช่องอยู่ที่ไหนและอยู่กับใครเด็กๆก็บอกอยู่กับตายายบ้านอยู่ริมน้ำแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะตอนที่ทหารจับมาพวกเขาถูกปิดตาไว้ทุกคนและตอนนั้นเด็กๆคนหนึ่งก็ร้องหิวข้าวขึ้นดวงแก้วจึงได้พาเด็กๆไปที่คอกม้าที่ตนพักอาศัยอยู่จากนั้นก็ได้แอบเข้าไปในบ้านของนายหญิงเพื่อจะหาอาหารให้เด็กๆได้กินตอนนั้นนายหญิงใจร้ายไม่อยู่บ้านออกไปตลาดแต่เช้าดวงแก้วจึงได้อาหารมาให้เด็กๆกินจนอิ่มทุกคนเมื่อนายหญิงใจร้ายกลับมาถึงบ้านก็พบว่าอาหารบางส่วนได้หายไปจึงได้เค้นถามดวงแก้วเธอจึงยอมรับสารภาพว่าเอาไปกินเองนายหญิงใจร้ายจึงเฆี่ยนตีเธออย่างหนักจนเลือดซิบเด็กทั้ง3ที่แอบอยู่ก็สงสารน้าคนนี้มากที่ต้องมาเจ็บตัวเพราะพวกตนจึงพากันออกจากที่ซ่อนและช่วยกันหยิบก้อนหินขว้างปาใส่หญิงใจร้ายคนนั้นจนนางล้มลงไปกองกับพื้นจากนั้นเด็กๆก็ช่วยกันประคองดวงแก้วออกจากคอกม้าโดยมีม้าตัวเดิมที่เคยช่วยเธอเอาไว้พาเธอและเด็กๆหนีออกมาจากที่นั่นได้อย่างปลอดภัยแถมยังพาดวงแก้วและเด็กๆไปส่งที่บ้านของตายายอีกด้วยเมื่อตายายเห็นหลานทั้ง3ก็ร้องไห้ด้วยความดีใจและตอนนั้นดวงแก้วก็ฟุบหมดสติเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว2ตายายจึงรีบนำตัวเธอเข้าไปในบ้านทำการรักษาบาดแผลฟกช้ำและรอยหวายที่เป็นริ้วๆส่วนม้าตัวนั้นเมื่อส่งทุกคนถึงที่อย่างปลอดภัยแล้วมันก็วิ่งหายไปทันทีเพราะความจริงเจ้าม้าตัวนั้นก็คือท่านเทพารักษ์นั่นเองเมื่อทราบว่าหญิงสาวคนนี้ได้ช่วยเหลือเด็กๆเอาไว้ตายายก็ดูแลนางอย่างดีและได้ให้นางพักอยู่ที่นี่ด้วยกันเสียเลยขอบคุณตากับยายมากนะจ๊ะที่ช่วยเอ็นดูข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านทั้ง2เลยจ้ะโอ้ยไม่เป็นไรหรอกอีหนูเอ้ยอย่าเกรงใจเลยตากับยายก็แก่มากแล้วไม่รู้จะอยู่เลี้ยงหลานทั้ง3ได้อีกนานแค่ไหนมีเองมาช่วยดูแลตากับยายก็เบาใจข้ายินดีและเต็มใจจ้ะข้าเองก็รักแกเหมือนลูกหลังจากวันนั้นดวงแก้วก็ได้มาอยู่บ้านกับตายายและช่วยเลี้ยงดูเด็กทั้ง3เหมือนลูกและด้วยตายายยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เด็กทั้ง3เลยเรียกแต่เจ้า1เจ้า2เจ้า3ดวงแก้วจึงได้ตั้งชื่อให้เด็กๆใหม่ว่าดวงมณีดวงจำปาและดวงยี่หวาเด็กๆก็ชอบชื่อใหม่นี้มากต่างก็ฝึกเรียกชื่อกันไปมาอย่างสนุกสนานแล้วน้าล่ะจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะดวงมณีเอ่ยถามขึ้นน้าชื่อดวงแก้วจ้ะดวงแก้วชื่อเหมือนพวกเราเลยนะจริงไหมพวกเราเด็กน้อยหันไปพูดกับน้องอีก2 คนเด็กๆนั้นดูมีความสุขมากขึ้นเมื่อมีดวงแก้วมาอยู่ด้วยหญิงสาวก็ไม่อยู่เฉยช่วยตายายปลูกเผือกปลูกมันเพื่อนำไปขายในเมืองส่วนเด็กๆก็ช่วยกันคนละไม้คนละมืองานในแต่ละวันก็เสร็จเร็วขึ้นทางด้านพระมเหสีมณฑาทิพย์เมื่อรู้ว่าทหารทำงานพลาดนางก็คิดวางแผนใหม่โดยการปลอมตัวเป็นชาวบ้านไปหาเด็กทั้ง3ด้วยตนเองคราวนี้ต้องไม่พลาดและในระหว่างที่เด็กๆช่วยตายายและดวงแก้วขุดมันอยู่นั้นก็มีชายหญิงคู่หนึ่งใช้ผ้าคลุมหน้าเห็นเพียงในตามายืนร้องเรียกซื้อมันกับเผือกทุกคนได้ยินก็รีบออกมาที่หน้าบ้านเมื่อหญิงสาวชาวบ้านคนนั้น
เห็นดวงแก้วเธอก็ตกใจแต่เก็บอาการเอาไว้และยิ่งทำให้นางมั่นใจว่าเด็กทั้ง3นั้นเป็นลูกของดวงแก้วจริงๆในใจนั้นก็แอบกระหยิมยิ้มย่องที่จะได้ยิงนกทั้งฝูงเมื่อเห็นเจ้าของบ้านออกมาจึงเอ่ยไปว่าตาจ๋ายายจ๋าข้ามาขอเหมาซื้อมันกับเผือกที่มีอยู่ทั้งหมดจะได้ไหมจ๊ะข้าจะเอาไปขายในเมืองน่ะได้สิแม่หนูว่าแต่เผือกมันเยอะขนาดนี้แม่หนูจะขนไปยังไงไหวล่ะหญิงชาวบ้านคนนั้นจึงบอกนางว่านางมีเกวียนมาด้วยแต่ด้วยเส้นทางที่คดเคี้ยวนางจึงจอดเกวียนไว้ที่ทางเข้าคงต้องรบกวนเด็กๆและหญิงสาวนั้นช่วยขนไปให้ซึ่งดวงแก้วและเด็กๆก็เต็มใจช่วยกันขนเผือกขนมันไปใส่เกวียนที่จอดอยู่ตรงชายป่าไม่ไกลนักแต่เมื่อไปถึงชายป่าดวงแก้วกลับไม่เห็นเกวียนที่ว่านั้นเลยนางจึงได้ถามหญิงชาวบ้านคนดังกล่าวตอนนี้นี่เองหญิงชาวบ้านคนนั้นก็ได้ดึงผ้าคลุมหน้าออกและพูดเสียงดังๆว่าจำข้าไม่ได้หรือมเหสีดวงแก้วพระมเหสีดวงแก้วตกใจมากรีบคว้าเด็กๆทั้ง3มากอดไว้แน่นเด็กๆก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงได้ถามหญิงคนนั้นไปว่าท่านป้าทำไมถึงเรียกน้าดวงแก้วว่ามเหสีล่ะจ๊ะทำไมนะเหรอข้าจะบอกให้ก็ได้พวกเจ้าทั้ง3คนก็คือฝาแฝดกันและพวกเจ้าก็เป็นลูกกษัตริย์และมเหสีดวงแก้วคนนี้ไงล่ะแล้ววันนี้ก็เป็นวันตายของพวกเจ้า เมื่อดวงแก้วและเด็กๆรู้ว่าเป็นแม่ลูกกันก็กอดกันร้องไห้ระงมและในเวลาต่อมาทั้ง4คนแม่ลูกก็ได้ถูกทหารฆ่าตายทั้งหมดและทิ้งร่างลงไปในแม่น้ำลอยไปไกลมากและได้ผ่านหุบเขาแห่งหนึ่งโชคดีที่ได้พบกับท่านฤาษีที่ลงมาเก็บดอกบัวริมน้ำเข้าพอดีท่านฤาษีจึงได้นำร่างของทั้ง4คนขึ้นมาบนบกและนำมานอนเรียงกันอยู่ที่หน้าอาสมซึ่งเมื่อท่านเข้ายานดูแล้วดวงของทั้ง4คนยังไม่ถึงคาดจึงได้ชุบชีวิตทั้ง4คนให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งจากนั้นแม่ลูก4คนก็ดีใจมากไม่รู้ว่าจะทดแทนบุญคุณท่านฤาษีอย่างไรจึงขอดูแลท่านฤาษีตามสมควรที่ทำได้ส่วนเด็กๆนั้นก็ได้เรียนรู้วิชาป้องกันตัวที่ท่านฤาษีได้สั่งสอนจนมีความเก่งกล้ากันทุกคนหลายเดือนต่อมาพระราชาก็ได้ข่าวว่าท่านฤาษีสามารถดูดวงชะตาได้แม่นยำพระองค์จึงได้ดันด้นไปหาฤาษีโดยการนั่งเรือพระที่นั่งอยู่หลายวันจนเมื่อมาถึงอาสมท่านฤาษีพระราชาก็ได้พบกับดวงแก้วอดีตมเหสีฝ่ายซ้ายของพระองค์ก็ทรงตกตะลึงไม่คิดว่าจะได้เจอนางที่นี่และยิ่งเมื่อทราบว่าหนูน้อยทั้ง3คนคือพระธิดาของพระองค์พระองค์ก็ดีใจมากโดยไม่สนใจที่จะดูดวงอีกอยากนำทั้ง4คนกลับเข้าวังโดยเร็วแม้ท่านฤาษีจะห้ามยังไม่ให้กลับเพราะอาจจะมีอันตรายระหว่างทางแต่พระองค์ก็ไม่ฟังจึงได้ขอบคุณท่านฤาษีที่ดูแลมเหสีและธิดาของพระองค์อย่างดีจากนั้นจึงได้พากันออกเดินทางในคืนนั้นเลยระหว่างทางพระองค์ก็ได้พูดคุยถามไถ่ลูกๆและดวงแก้วถึงเรื่องราวที่ผ่านมาและได้รู้ว่าแท้จริงแล้วทุกอย่างเป็นแผนของมณฑาทิพย์หรือมเหสีเอกนั่นเองพระราชาโกรธมากตั้งใจว่ากลับไปจะต้องลงโทษนางให้สาสมแต่ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นก็มีเจ้ายักษ์ตนหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนายท้ายเรือพยายามบังคับเรือหนีแต่ก็หนีไม่พ้นพระราชาและดวงแก้วจึงถูกยักษ์จับไปในที่สุดธิดาน้อยทั้ง3ก็ร้องไห้ระงมร้องเรียกหาท่านตาท่านฤาษีให้มาช่วยไม่นานท่านฤาษีก็ปรากฏกายขึ้นและบอกให้เด็กๆไปช่วยพระบิดาพระมารดาด้วยตนเองซึ่งท่านฤาษี
ก็ได้มอบสิ่งวิเศษให้แก่ธิดาน้อยทั้งสามโดยพระธิดาดวงมณีมีปากวิเศษสามารถเป่าลมพ่นไฟและดับไฟได้พระธิดาดวงจำปามีหูทิพย์สามารถได้ยินสิ่งที่อยู่ไกลออกไปได้อย่างง่ายดายส่วนพระธิดาดวงยี่หวามีนิ้ววิเศษสามารถชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกตามใจที่ตนปรารถนาจากนั้นท่านฤาษีก็หายตัวไปหลังจากนั้นพระธิดาทั้งสามจึงได้ให้ทหารนำเรือไปช่วยพระบิดาและพระมารดายังหุบเขาแห่งหนึ่งและทั้งสามพระองค์ก็ได้ช่วยท่านทั้งสองออกมาได้อย่างปลอดภัยแถมยังไว้ชีวิตเจ้ายักษ์ตนนั้นไม่ฆ่ามันจึงซาบซึ้งจึงช่วยนำเรือพระที่นั่งให้ถึงพระราชวังโดยเร็วก่อนจะกลับลงไปยังใต้น้ำอย่างเดิมและเมื่อพระราชาและลูกๆทั้งสามรวมถึงมเหสีดวงแก้วกลับมาถึงวังพระราชาก็ได้สั่งประหารมเหสีเอกและคนสนิทอีกหลายคนแต่ดวงแก้วขอโทษประหารเอาไว้พระราชาจึงได้รับสั่งให้นำมเหสีและคนสนิทที่ร่วมกระทำผิดไปโยนทิ้งลงน้ำในแม่น้ำให้ลอยไปตามยถากรรมและไม่มีใครพบเจอพวกนางอีกเลยพระราชาและมเหสีดวงแก้วรวมถึงพระธิดาทั้งสามพระองค์ก็อยู่กันอย่างผาสุกไม่มีใครกล้ามารังแกพระธิดาทั้งสามอีกจนเมื่อพระองค์เติบใหญ่ก็ได้มีเจ้าชายจากต่างเมืองมาทาบทามต่อมาพระธิดาองค์โตก็ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าชายเมืองหนึ่งพระราชานั้นเห็นว่าพระองค์ไม่มีโอรสสืบทอดราชบัลลังก์จึงได้มอบให้เจ้าชายนั้นของราชบัลลังก์สืบต่อไปเรื่องเจ้าหญิงในกลองยักษ์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนิทานเรื่องเจ้าชายเหานานมาแล้วมีเจ้าชายองค์หนึ่งชื่อว่าอนาวินขณะที่พระองค์กำลังสวดมนต์อยู่นั้นก็ได้นิมิตเห็นภาพเจ้าหญิงซีเรียเป็นเจ้าหญิงที่มีรูปร่างสวยงามเป็นที่ประจักษ์ของคนทั่วไปการปรากฏตัวในนิมิตในครั้งนี้ทำให้เจ้าชายหลงรักในทันทีและตั้งจิตอธิษฐานว่าจะออกตามหาเจ้าหญิงซีเรียให้ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามเจ้าชายจึงได้สร้างเรือขนาดใหญ่ขึ้นมา1 ลำด้วยความช่วยเหลือของน้องชายทั้งสองและได้จัดเตรียมอาหารบรรทุกไว้ในเรือมากพอสมควรสำหรับการเดินทางไกลทั้ง3 คนออกเดินทางไกลไปในท้องทะเลเป็นเวลาหลายวันหลายคืนและเช้าวันหนึ่งอนาวินก็รู้สึกง่วงและพูดกับน้องชายทั้งสองว่าพระองค์รู้สึกง่วงอยากจะหลับสักหน่อยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ให้ปลุกพระองค์ด้วยซึ่งน้องชายทั้งสองก็รับปากและคุมเรือให้แล่นต่อไปเวลาผ่านไปหลายคืนหลายวันแต่อนาวินก็ยังคงหลับอยู่อย่างนั้นซึ่งทำให้น้องชายทั้งสองประหลาดใจมากว่าทำไมพี่ชายถึงได้หลับได้นานขนาดนั้นจากนั้นไม่นานก็เกิดท้องฟ้ามืดมิดปกคลุมไปทั่วทั้งสองก็รู้ได้ว่าไต้ฝุ่นกำลังจะมาจึงได้ปลุกพี่ชายให้ตื่นทั้งเอาน้ำมาราดที่ใบหน้าและอุ้มให้ยืนแต่อนาวินก็ยังคงหลับอยู่เช่นนั้นและแล้วพายุไต้ฝุ่นก็ได้โหมกระหน่ำเข้ามาที่เรืออย่างรุนแรงจนเรือแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยน้องชายทั้งสองได้ถูกน้ำพัดพาหายไปยังเกาะแห่งหนึ่งและไม่มีใครทราบเรื่องของเขาอีกเลยส่วนเจ้าชายอนาวินแม้เรือจะแตกเขาก็ยังคงหลับอยู่เช่นนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นร่างกายของเขาลอยเคว้งไปตามน้ำทางนั้นทีทางนี้ทีตามยถากรรมครั้นเวลาล่วงเลยผ่านไปทั้งสาหร่ายทะเลและหอยก็มาเกาะตามร่างกายและผิวหนังของเขาดูเหมือนเป็นท่อนไม้ลอยอยู่กลางทะเลในที่สุดลมพายุก็พัดพาร่างของเขาไปเกยฝั่งและก็มี2 สามีภรรยาคู่หนึ่งที่ออกหาปลาได้พบร่างของเขาสามีเห็นดังนั้นก็พูดกับภรรยาว่าไม้ท่อนนี้ถ้าเอาไปตากแห้งทำฟืนก็คงจะดีสินะจากนั้น
เขาก็ได้นำท่อนไม้ท่อนนั้นไปวางไว้ที่หน้าบ้านเพื่อจะตากแดดให้แห้งสำหรับไว้ทำฟืนวันต่อมาเขาถือขวานออกไปเพื่อจะตัดท่อนฟืนท่อนนั้นทันทีที่ขวานกระทบลงไปที่ท่อนไม้เขาก็ต้องร้องออกมาด้วยความตกใจและร้องเรียกภรรยาให้มาดูแกมาดูนี่เร็วไม้ท่อนนี้มันมีเลือดด้วยแกอย่างโง่ไปเลยภรรยาตอบแต่ก็ไม่วายอยากรู้อยากเห็นเมื่อนางออกมาเห็นก็มีเลือดออกมาจากท่อนไม้นั้นจริงๆสามีภรรยาช่วยกันขูดเอาสาหร่ายและหอยที่เกาะอยู่ตามท่อนไม้นั้นออกเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์จริงๆเมื่อขัดสิ่งสกปรกออกหมดท่อนไม้นั้นก็ได้กลายเป็นชายหนุ่มรูปงามยืนขึ้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองได้คลายความตื่นเต้นลงก็ได้สอบถามชายหนุ่มตรงหน้าถึงสาเหตุที่กลายเป็นท่อนไม้อานาวินก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังโดยตลอดสองผัวเมียจึงขอเป็นลูกเพราะตนก็ไม่มีลูกอานาวินจึงได้กล่าวขอบคุณเขาทั้งสองที่เมตตาอยู่ต่อมาวันหนึ่งขณะที่เขาเดินเข้าไปในป่าเพื่อหาอาหารเขาก็ได้ยินเสียงเอะอะเกรียวกราวขึ้นจึงได้สอบถามถึงต้นเหตุก็ได้ทราบว่าธิดาคนสวยของสุลต่านที่ชื่อว่าซีเรียได้หายออกไปจากวังเมื่อหลายปีก่อนและได้ติดประกาศตามหาองค์หญิงโดยให้รางวัลสำหรับคนที่ให้เบาะแสอานาวินนึกประหลาดใจว่าเจ้าหญิงซีเรียน่าจะเป็นคนเดียวที่ได้ปรากฏร่างให้เขาเห็นในนิมิตครั้งนั้นเขาจึงขออนุญาตบิดามารดาตามหาองค์หญิงด้วยลูกอาจจะพบโชคร้ายเกิดขึ้นและมีแต่อันตรายอย่าไปเลยนะลูกทั้งสองร้องห้ามแต่อานาวินก็ไม่ฟังพยายามออดอ้อนจนท่านทั้งสองอ่อนใจและอนุญาตให้ไปชายหนุ่มไม่ได้ไปตามทิศทางที่คนทั่วไปออกตามหาแต่เขากลับเดินสวนทางกับคนอื่นไปในที่รกร้างว่างเปล่ากระทั่งไปเจอเชิงเขาลูกหนึ่งจึงปีนป่ายขึ้นไปแม้จะยากลำบากแต่เขาก็ขึ้นไปถึงยอดซึ่งบนนั้นไม่มีหญ้าและไม่มีต้นไม้อะไรเลยพบแต่โครงกระดูกมนุษย์และสัตว์กระจัดกระจายทั่วไปหมดนี่ต้องเป็นที่อยู่ของสัตว์ร้ายเป็นแน่เขานึกในใจและเดินไปรอบๆแล้วก็ได้พบถ้ำแห่งหนึ่งจึงเดินเข้าไปในถ้ำนั้นซึ่งดูเหมือนว่าในถ้ำจะมีบ้านหลังหนึ่งภายในบ้านมีโต๊ะทองคำมีเก้าอี้ทองคำมากมายเขามองไปรอบๆก็เห็นห้องหนึ่งจึงเดินเข้าไปดูและได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งนอนหลับอยู่เขาย่องไปดูใกล้ๆและเห็นหน้าหล่อนอย่างชัดเจนทำให้เขาดีใจมากที่ได้พบกับเจ้าหญิงซีเรียผู้หญิงที่เขากำลังตามหาอยู่เมื่อเจ้าหญิงตื่นขึ้นมามองเห็นเจ้าชายซึ่งทำให้เจ้าหญิงดีใจมากในที่สุดการสวดมนต์ของข้าก็ได้ผลเจ้าหญิงตรัสขึ้นผู้ที่มาช่วยข้าได้มาถึงแล้วเจ้าหญิงทรงอธิบายว่าทรงสวดมนต์เป็นเวลานานมากขอให้มีคนมาช่วยและเจ้าชายก็ได้ทรงเล่าว่าทรงสวดมนต์และได้เห็นนิมิตรูปขององค์หญิงเช่นกันและนั่นคงเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่ปรารถนาให้ท่านมาช่วยข้านั่นเองท่านหมายถึงอะไรหรือข้าไม่เข้าใจอานาวินถามด้วยความสงสัยเจ้าไม่เคยได้ยินเรื่องของสัตว์ร้ายที่มีปีกใหญ่ที่เรียกว่าครุฑบ้างเหรอเวลามันบินปีกของมันทำให้เกิดเสียงดังเหมือนลมพายุแรงลมก็ทำให้สามารถหอบบ้านทั้งหลังและต้นไม้ทั้งต้นมันสามารถใช้อุ้งเล็บขยุ่มคน6 คนได้อย่างสบายๆข้ากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมาพบเจ้าที่นี่ขณะที่เจ้าหญิงกำลังอธิบายอยู่นั้นอานาวินก็ได้ยินเสียงตวาดอย่างน่ากลัวดังมาแต่ไกลครุฑมาแล้วฮะ
ครุฑมาแล้ว เจ้าหญิงอุทานออกมา ข้าจะต้องช่วยเจ้า หลังจากนั้นเจ้าหญิงก็ได้ใช้เวทมนต์ให้อนาวินกลายเป็นเหาซ่อนอยู่ในเส้นผมของเธอ เจ้าครุฑมาถึงน้ำหนักตัวของมันก็ทำให้พื้นสะเทือน มันวางสัตว์ป่าทั้งหลายที่มันคาบมาลงกับพื้น แล้วตะโกนขึ้นว่า เจ้าหญิงอยู่ไหน เจ้าครุฑตะโกนเสียงดังไปทั่วผืนป่า ซึ่งเจ้าหญิงก็ทำตัวเป็นปกติแล้วออกมาพบกับเจ้าครุฑที่ส่งเสียงเรียก ทันใดนั้นเจ้าครุฑก็ได้กลิ่นผิดปกติในตัวของเจ้าหญิง มันจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวว่าข้าได้กลิ่นมนุษย์จากตัวของเจ้า ก็ท่านพ่อเพิ่งไปจับคนมากลิ่นก็ติดจมูกท่านพ่อนะสิเจ้าคะใครที่ไหนกันจะกล้าเข้ามาในวังของท่านพ่อได้อำนาจของท่านพ่อเป็นที่รู้จักกันไปทั่วไม่มีใครกล้าและไม่มีใครไม่รู้จักท่านพ่อหรอกเจ้าค่ะก็จริงของเจ้าเอาละตอนนี้ให้ข้าตรวจเส้นผมของเจ้าดูหน่อยสิเจ้าหญิงตกใจมากทำท่าจะเป็นลมเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรแต่ตอนนั้นผมของเจ้าหญิงก็กล้าวมวยผมอยู่จึงนึกหาทางออกได้โดยได้ขออนุญาตเข้าไปในห้องเพื่อคลี่ผมออกเมื่อเข้าไปในห้องแล้วเจ้าหญิงก็รีบซ่อนอนาวินไว้ใต้เล็บของตนแล้วก็ทำการสยายผมออกก่อนที่จะกลับออกมาอีกครั้งพญาครุฑได้ทำการตรวจเส้นผมของเจ้าหญิงจนทั่วด้วยความสงสัยอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อไม่พบอะไรครุฑก็พูดว่าข้าขอตรวจเล็บเจ้าดูบ้างนะข้าต้องเข้าไปข้างในหวีผมกล้าวให้เรียบร้อยเสียก่อนเจ้าค่ะพูดแล้วเจ้าหญิงก็รีบเข้าไปในห้องจับเหาขึ้นมาไว้บนผมกล้าวมวยให้เรียบร้อยและกลับออกมาพญาครุฑตรวจเล็บของเจ้าหญิงตรวจดูใต้เล็บทุกเล็บก็ไม่พบอะไรในที่สุดก็นั่งลงกินอาหารหลังจากกินอาหารเจ้าครุฑก็ออกไปล่าสัตว์อีกครั้งเจ้าหญิงจึงเสกให้อนาวินกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อพูดคุยกันได้สะดวกและก่อนที่ครุฑตัวนั้นจะกลับมาเจ้าหญิงก็แปลงร่างอนาวินให้เป็นเหาซ่อนไว้ที่มวยผมของเธอดังเดิมอีกเมื่อเจ้าครุฑกลับมาถึงก็ร้องเรียกหาเจ้าหญิงเช่นเคยเจ้าหญิงจึงรีบออกมาทันทีจัดแจงวางอาหารบนโต๊ะไว้ให้กับพ่อของนางขณะที่เจ้าครุฑกินอาหารอยู่นั้นเจ้าหญิงก็ยืนอยู่ข้างๆและได้พูดขึ้นว่าท่านพ่อข้าอยู่ในบ้านของท่านมาหลายปีแล้วตอนแรกข้าก็เกลียดและกลัวท่านพ่อมากแต่เดี๋ยวนี้ข้ารู้จักท่านพ่อดีขึ้นความกลัวความเกลียดก็หมดไปข้าก็รักเหมือนพ่อของข้าคนหนึ่งเลยล่ะเจ้าค่ะเจ้าครุฑฟังแล้วรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อได้ฟังคำยกยอเช่นนั้นและเมื่อข้ารักท่านพ่อข้าก็มีความปรารถนาที่จะดูแลท่านให้พ้นจากสิ่งที่เป็นอันตรายต่างๆท่านพ่อจะบอกข้าได้ไหมเจ้าคะว่าสิ่งใดบ้างที่ทำให้ท่านเป็นอันตรายถึงชีวิตข้าจะได้ดูแลและรักษาให้พ้นจากศัตรูของท่านไม่มีศัตรูคนไหนของพ่อที่เข้ามาแล้วจะรอดชีวิตออกไปได้หรอกอันนั้นก็จริงเจ้าค่ะแม้มนุษย์จะมีกำลังอย่างไรก็ไม่อาจทำอันตรายต่อท่านพ่อได้มันก็แปลกอยู่ที่ข้าเป็นลูกสาวของมนุษย์แต่มารักท่านเหมือนพ่อของตนทีนี้ข้าก็ควรจะรู้เรื่องราวของท่านให้ดียิ่งขึ้นพ่อดีใจที่ได้ฟังเจ้าพูดเช่นนี้เอาละพ่อจะบอกให้รู้มีอยู่2 อย่างเท่านั้นที่เป็นอันตรายแก่พ่อได้ทั้ง2นั้นซ่อนอยู่ในห้องของพ่ออย่างปลอดภัยของทั้ง2อย่างนั่นก็คือสิ่งหนึ่งคือลูกธนูและอีกสิ่งหนึ่งก็คือขวด
ถ้าลูกธนูหักแขนของข้าก็จะหักไปด้วย และถ้าขวดแก้วนั้นแตกละเอียดชีวิตของข้าก็จะต้องดับสูญไปด้วยเช่นกันข้าจะระวังรักษาลูกธนูและขวดแก้วไม่ให้บุบสลายเลยเจ้าค่ะเจ้าหญิงให้คำมั่นสัญญาเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าครุฑก็ออกไปหากินอีกครั้งเจ้าหญิงนั้นได้ถามว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นางบอกว่าพ่อไม่จำเป็นจะต้องออกไปล่าสัตว์บ่อยๆก็ได้นางไม่ชอบให้พ่อปล่อยให้ตนอยู่บ้านตามลำพังคราวนี้พ่อจะไปสัก7 วันพญาครุฑตอบแล้วก็จากไปพอเจ้าครุฑคล้อยหลังเจ้าหญิงก็ใช้เวทมนต์เสกให้เหากลายเป็นอนาวินอีกครั้งแล้วบอกความลับของเจ้าครุฑให้ทราบต่อจากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าไปในห้องของพญาครุฑแล้วก็ได้พบกับแก้วแหวนเงินทองจำนวนมากกองสุมอยู่ตามมุมต่างๆแต่ทั้งสองก็ไม่สนใจทรัพย์สินเหล่านั้นเอาแต่ลูกธนูกับขวดแก้วใบนั้นแล้วรีบหนีออกไปแต่ก่อนจะออกจากบ้านเจ้าหญิงก็ได้สั่งหวีผมและแป้งผัดหน้าว่าให้คอยตอบคำถามจากพ่อครุฑของนางเมื่อเขากลับมาเมื่อครุฑจากไปชั่วครู่มันก็นึกคำถามแปลกๆที่เจ้าหญิงได้ถามมันรู้สึกเสียใจที่พลั้งปากบอกความลับของตนเองให้เจ้าหญิงได้รับรู้และเมื่อให้แน่ใจว่าเจ้าหญิงนั้นไม่มีแผนประสงค์ร้ายมันจึงรีบกลับเข้าบ้านและร้องเรียกหาเจ้าหญิงน้อยอีกตามเคยข้าจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละเจ้าค่ะท่านพ่อหวีของเจ้าหญิงตอบข้าหวีผมอยู่ครุฑคอยอยู่นานแต่เจ้าหญิงก็ยังไม่ออกมามันเห็นนานผิดสังเกตจึงร้องเรียกอีกครั้งเจ้าหญิงออกมาเดี๋ยวนี้นะหวีไม่ตอบแต่แป้งผัดหน้าตอบแทนว่าอีกนิดเดียวเจ้าค่ะท่านพ่อข้าผัดหน้าอยู่เจ้าครุฑก็คอยต่อไปแต่เจ้าหญิงก็ยังไม่ออกมาเสียทีคราวนี้มันทนไม่ไหวร้องเรียกด้วยน้ำเสียงที่ดังปานฟ้าร้องว่าออกมาเดี๋ยวนี้นะแล้วยกอาหารมาให้ข้าด้วยแป๊บเดียวเจ้าค่ะท่านพ่อลิปสติกตอบให้ข้าทาปากก่อนนะเจ้าคะเจ้าครุฑไม่อาจอดทนรอต่อไปได้มันก้าวพรวดเข้าไปในห้องของเจ้าหญิงทันทีแต่แล้วมันกลับไม่พบสาวน้อยมีแต่หวีแปรงผัดหน้าและลิปสติกที่ใช้ทาปากสิ่งของเหล่านี้ได้พูดแทนเจ้าหญิงเจ้าครุฑค้นทั่วถ้ำก็ไม่พบจึงบังเกิดความโมโหบันดาลแขนให้เป็นปีกและบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่นานเจ้าครุฑก็แลเห็นเจ้าหญิงและอนาวินวิ่งอยู่ที่เชิงเขามันจึงร่อนลงไปโฉบทั้งสองได้ยินเสียงกระพือปีกและเห็นอากาศมืดครึ้มเพราะถูกปีกครุฑบังแสงอาทิตย์จึงพากันวิ่งต่อไปเจ้าครุฑก็บินตามพลางร้องคำรามว่าเจ้าอนาวินเจ้ามนุษย์ผู้น่าสงสารแกไม่เพียงแต่บุกรุกถิ่นของข้าเท่านั้นแต่แกได้ขโมยลูกสาวของข้าไปอีกด้วยสูดลมหายใจของเจ้าไว้เป็นครั้งสุดท้ายและเตรียมตัวตายได้เมื่อครุฑพูดเช่นนั้นมันก็โฉบลงมาที่อนาวินทันใดนั้นเองอนาวินก็กระแทกลูกดอกกับหัวเข่าเมื่อลูกธนูนั้นหักปีกของครุฑก็หักด้วยตัวครุฑจึงตกลงมาที่พื้นดินเจ้าหญิงนี่เจ้าได้บอกความลับของพ่อให้เขารู้เสียแล้วเจ้าครุฑพูดด้วยความน้อยใจและคงรู้เรื่องขวดด้วยใช่ไหมเมื่อพูดเช่นนั้นเจ้าครุฑก็ลุกขึ้นยืนหมายจะขยี้อนาวินให้ตายแต่ก็ช้าเกินไปเพราะอนาวินนั้นได้กระแทกขวดกับก้อนหินจนแตกละเอียดเจ้าครุฑก็ล้มลงและขาดใจตายทันทีทั้งเจ้าหญิงและอนาวินจึงได้เดินทางต่อไปจนถึงบ้านเมืองของเจ้าหญิง
นางได้เล่าเรื่องราวเจ้าครุฑที่ขังนางเอาไว้ และได้อนาวินไปช่วยให้หลุดพ้นออกมาได้ ให้สุลต่านผู้เป็นพระบิดาได้ฟัง สุลต่านนั้นก็ดีใจมากที่ได้ลูกสาวกลับคืนมาอย่างปลอดภัย จึงได้ยกเจ้าหญิงซีเรียให้กับเจ้าชายอนาวิน และได้จัดพิธีแต่งงานอย่างสมพระเกียรติท่ามกลางความชื่นชมยินดีของผู้คนเป็นอันมาก และคนที่รู้ข่าวเรื่องถ้ำของพญาครุฑก็ได้เข้าไปที่ถ้ำแห่งนั้น เพื่อเก็บรวบรวมเงินทองเพชรพลอยที่เจ้าครุฑขโมยมาสะสมไว้ ต่อมาถ้ำแห่งนั้นก็ได้กลายเป็นถ้ำร้าง และไม่มีใครเข้าไปที่ถ้ำแห่งนั้นอีกเลย เรื่องของเจ้าชายเหาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีสัตว์ร้ายตัวหนึ่งซึ่งมาจากทางเหนือ มาจับคนและสัตว์กินเป็นอาหาร จนกระทั่งที่แถบนั้นกลายเป็นเมืองร้าง ถ้าไม่มีใครปราบเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ลงได้แล้วก็น่ากลัวว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆหลงเหลืออยู่เลย แต่ก็หาคนปราบสัตว์ร้ายตัวนี้ได้ยากมาก เพราะว่ารูปร่างมันใหญ่โตเหมือนม้า แต่ขาหน้าสั้น ส่วนขาหลังนั้นยาว มีหางเหมือนจระเข้ตัวยาวตั้ง10 วา ทั้งตัวมีเกล็ดแข็งเหมือนหินหรือโลหะ ตาทั้งสองใหญ่ส่องแสงแวววาว แม้แต่เวลากลางวันมองดูไม่ผิดกับตะเกียงดวงใหญ่ ไม่ว่าใครถ้าเคราะห์ร้ายบังเอิญไปเจอตาเจ้าสัตว์ร้ายเข้า เป็นต้องตะลึงงงและตกเป็นเหยื่อของสัตว์ร้ายตัวนั้นทันที ด้วยเหตุนี้เจ้าสัตว์ร้ายที่คนเรียกมันว่ามังกรยักษ์ เพราะรูปร่างมันมีเกล็ดคล้ายกัน จึงหาเหยื่อได้โดยสะดวกไม่ต้องขยับเขยื้อนจากที่มันนอนอยู่ด้วยซ้ำไป พระราชาของบ้านเมืองในแถบนั้นต่างพากันประกาศให้รางวัลอย่างงามแก่คนที่สามารถปราบเจ้ามังกรยักษ์ตัวนี้ได้ ไม่ว่าจะด้วยอาวุธหรือด้วยกำลังหรือคาถาอาคม ซึ่งมีคนพยายามสู้กับสัตว์ร้ายหลายต่อหลายคน แต่ก็ไร้ผล แม้แต่ว่าครั้งหนึ่งเกิดไฟไหม้ป่าที่มังกรยักษ์อาศัยอยู่ ป่าทั้งป่ามอดไหม้ไปหมด แต่ไฟก็มิได้ระคายเคืองสัตว์ร้ายตัวนั้นเลยแม้แต่น้อย คนมีปัญญาในย่านนั้นเชื่อกันว่า คนที่จะปราบมังกรยักษ์ตัวนี้ได้ ต้องเป็นคนที่มีแหวนตราของกษัตริย์โซโลมอน เพราะที่แหวนตรานี้มีอักขระโบราณจารึกอยู่ คนที่ฉลาดสามารถแปลอักษรเหล่านั้นออกมาได้ และรู้วิธีปราบมังกรลงได้ เสียอย่างเดียวก็คือไม่มีใครรู้ว่าแหวนวงนั้นอยู่ที่ใด แต่ก็ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งใจกล้าหาญคิดอยากจะลองทำการนี้ดู ซึ่งต้องเริ่มต้น ด้วยการเที่ยวหาแหวนวิเศษของกษัตริย์โซโลมอนก่อน ชายหนุ่มมุ่งหน้าไปทางตะวันออก เพราะรู้อยู่ว่าคนเก่งทางเวทมนต์คาถาจะต้องมาจากทางตะวันออก เขาออกเดินทางตามหาอยู่นานแรมเดือน แล้วก็ได้มาเจอผู้วิเศษ ที่เก่งทางเวทมนต์คาถาและไสยศาสตร์เข้าคนหนึ่งทางตะวันออก จึงได้เข้าไปขอคำแนะนำผู้วิเศษนั้นแนะขึ้นว่า มนุษย์ธรรมดาไม่มีใครช่วยได้หรอก มีก็แต่นกเท่านั้น ที่จะช่วยได้ ถ้าเจ้ารู้ภาษานก อยู่กับข้าสัก2-3 วันสิ แล้วข้าจะช่วยเจ้าเอง ขอบพระคุณท่านอาจารย์ขอรับ ชายหนุ่มตอบ แต่ว่าข้าไม่มีอะไรจะตอบแทนความกรุณาของท่านอาจารย์คราวนี้หรอก แต่ถ้าเรื่องทั้งหลายสำเร็จลง บางทีข้าอาจจะมีทางตอบแทนความยากลำบากของท่านอาจารย์ได้บ้างขอรับ ผู้วิเศษไปเที่ยวหาสมุนไพรท่ามกลางแสงจันทร์ ได้มา9 อย่าง เอามาต้มยา และให้ชายหนุ่มกินยานั้น วันละ9 ช้อนทุกวันเป็นเวลา3 วัน พอกินยาครบตามกำหนด ชายหนุ่มก็รู้ภาษานก ก่อนจะลาจากไป
ผู้วิเศษได้บอกแก่ชายหนุ่มว่า ถ้าเจ้าได้แหวนวิเศษของกษัตริย์โซโลมอนแล้ว เมื่อไรแล้วก็ต้องกลับมาหาข้านะ เพราะไม่มีใครในโลกหรอกที่จะอธิบายอักขระที่จารึกไว้บนแหวนนั้นได้นอกจากข้า นับแต่นั้นมาชายหนุ่มเดินทางไปที่ใดก็มักจะรู้สึกว่ามีสมัครพรรคพวกติดตามไปด้วยเสมอ ทั้งนี้ก็เพราะรู้ภาษานกจึงได้นกเป็นเพื่อน แต่เดินทางมาช้านานก็ยังไม่ได้ข่าวเรื่องแหวนจนกระทั่งเย็นวันหนึ่งเขาก็รู้สึกร้อนและเหนื่อยเพราะเดินทางมาไกลจึงนั่งพักที่ใต้ร่มไม้แห่งหนึ่งเพื่อกินอาหารเมื่อแงนหน้าดูยอดไม้นั้นชายหนุ่มก็ได้เห็นนกขนสวย2 ตัวกำลังนั่งคุยกันตัวหนึ่งพูดขึ้นว่าข้ารู้ละว่าคนเดินทางที่นั่งพักใต้ต้นไม้นั้นเดินทางมาไกลแสนไกลเพื่อจะตามหาแหวนของกษัตริย์โซโลมอนแต่ก็ไม่ยักจะเจอได้ยังไงล่ะถ้าไม่ไปขอความช่วยเหลือจากนางแม่มดสาวนั่นนกอีกตัวพูดขึ้นถึงแหวนจะไม่ได้อยู่ที่ตัวนางแต่นางก็รู้ดีว่าแหวนน่ะอยู่ที่ใครนกตัวแรกแทรกขึ้นแต่จะไปเจอแม่มดคนนี้ได้ที่ไหนล่ะวันนี้อยู่ตรงนี้พรุ่งนี้ก็ไปเสียแล้วถ้าจับลมได้แล้วก็ถึงจะหานางเจอก็จริงละใครจะไปรู้ว่าตอนเนี้ยนางอยู่ที่ใดแต่ภายใน3 คืนนี้นางจะมาที่น้ำพุนี่มาล้างหน้าล้างตาอย่างที่เคยทำในคืนวันเพ็ญทุกเดือนเพราะอย่างนี้นางถึงได้ดูสาวสวยตลอดเวลาไม่รู้จักแก่หน้าตาเนื้อตัวก็ไม่เหี่ยวย่นถ้างั้นเราไปดูกันไหมน้ำพุก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่นี่นะไปสิชายหนุ่มจึงตกลงใจจะตามนกทั้ง2 ตัวนั้นไปยังน้ำพุแต่ก็มีเรื่องที่เป็นห่วงอยู่2 เรื่องคือ 1. อาจจะหลับไปตอนนกออกบินกับ 2. อาจจะจับตาดูนกไม่ทันเพราะนกบินไปตนเองบินไม่ได้ด้วยว่าไม่มีปีกนั่นเองที่จริงเขานั้นก็เหนื่อยเกินกว่าจะนั่งเฝ้านกตลอดทั้งคืนแม้กระนั้นความเป็นห่วงกังวลก็ทำให้นอนหลับไม่สนิทพอรุ่งสางเขานั้นก็รีบแงนหน้าขึ้นไปดูบนยอดไม้แล้วก็อดดีใจไม่ได้ที่ยังเห็นนกทั้ง2นอนหลับหัวซุกกันอยู่บนยอดไม้นั้นชายหนุ่มรีบกินอาหารแล้วคอยเวลาที่นกจะออกบินแต่นกก็ไม่ไปไหนได้แต่กระโดดไปกระโดดมาหาอาหารอยู่แถวนั้นแล้วก็กลับไปเกาะนอนกันที่เก่าวันรุ่งขึ้นก็เป็นเช่นนั้นอีกจนกระทั่งเช้าวันที่3นกตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นว่าวันนี้เราต้องออกเดินทางไปกันแล้วนะไปดูนางแม่มดล้างหน้าที่น้ำพุนกทั้ง2 ตัวยังเกาะคอนอยู่จนเที่ยงจึงได้บินไปทางทิศใต้ชายหนุ่มใจเต้นแรงด้วยความที่ตื่นเต้นกังวลตาก็คอยจับจ้องอยู่ที่นกจนกระทั่งนกไปเกาะอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเขาวิ่งตามนกไปจนเหนื่อยหอบเจ้านกก็บินหยุดอยู่อย่างนั้นถึง3 ครั้งจึงได้มาถึงที่โล่งแห่งหนึ่งในป่านกทั้ง2ก็จับยอดไม้ต้นหนึ่งที่ชายป่าพอชายหนุ่มวิ่งมาทันก็แลเห็นน้ำพุใสแจ๋วอยู่กลางที่โล่งนั้นเขาจึงนั่งลงที่โคนไม้ที่นก2 ตัวนั้นจับอยู่และเงี่ยหูฟังว่านก2 ตัวนั้นคุยอะไรกันตะวันยังไม่ตกดินเลยต้องคอยจนกว่าพระจันทร์จะขึ้นนางแม่มดจึงจะมาถึงที่นี่คิดไม่ว่านางแม่มดจะแลเห็นพ่อหนุ่มที่นั่งอยู่ใต้โคนไม้ไม่เห็นมีอะไรจะรอดพ้นสายตาหญิงนั่นไปได้อย่าว่าแต่พ่อหนุ่มนั้นเลยว่าแต่พ่อหนุ่มนั้นเถอะจะมีสติพอหรือที่จะเอาตัวรอดไม่ต้องเข้าไปพัวพันกับงานของนางคอยดูก็แล้วกันดูว่าเขาคนนี้จะทำอย่างไรกันและแล้ว
แสงตะวันก็ค่อยๆจางหายไป และเมื่อพระจันทร์ขึ้นเต็มดวงค่อยๆฉายแสงไปทั่วทั้งป่าชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงสวบสาบเบาๆและเพียงครู่เดียวก็แลเห็นหญิงสาวคนหนึ่งโผล่ออกมาจากป่าหญิงคนนั้นเหยื้องย่างกรายบนพื้นหญ้ายางแผ่วเบาเหมือนว่าเขาไม่ได้สัมผัสพื้นดินเห็นเช่นนั้นชายหนุ่มก็ไม่ยอมละสายตาจากหญิงสาวคนนั้นเพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นใครสวยเท่าผู้หญิงคนนี้เลยหญิงสาวนั้นไม่ได้สนใจอะไรเดินตรงไปยังน้ำพุแงนหน้าดูพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็คุกเข่าลงข้างน้ำพุเอาน้ำมาล้างหน้า9 ครั้งแล้วก็แงนหน้าไปดูพระจันทร์ต่อจากนั้นก็เดินวนรอบๆบ่อ9 ครั้งเดินไปก็ร้องเพลงไปซึ่งมีความว่าขอให้ตนสวยงามไม่มีวันเสื่อมคลายขอให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสยิ่งขึ้นไปเสร็จพิธีแล้วหญิงสาวก็เช็ดหน้าเช็ดตาจนแห้งด้วยผมอันยาวสลวยของตนและขณะที่หญิงสาวก้าวเท้าออกเดินจากที่นั่นก็บังเอิญได้เหลียวมาเห็นต้นไม้นางก็ได้เห็นชายหนุ่มยืนขึ้นและแอบมองหญิงสาวนั้นจึงพูดขึ้นว่านี่ท่านข้าควรจะลงโทษอย่างหนักเชียวนะที่มาแอบดูข้าแต่เอาเถอะข้าจะยกโทษให้ท่านเพราะท่านเป็นคนแปลกหน้ายังไม่รู้เรื่องราวอะไรแต่ท่านจะต้องบอกมาตรงๆว่าท่านเป็นใครมาถึงที่นี่ได้อย่างไรในเมื่อยังไม่เคยมีมนุษย์เดินดินคนไหนเหยียบย่างมาถึงที่นี่ได้เลยขออภัยทีเถอะชายหนุ่มตอบอย่างนอบน้อมข้าเที่ยวไปเที่ยวมาและได้มาถึงเข้าโดยบังเอิญและเห็นต้นไม้นี้เป็นที่เหมาะก็เลยนั่งพักเดินมาถึงข้าก็ไม่ทราบจะทำอย่างไรก็เลยนั่งนิ่งๆคิดว่าคงไม่เป็นที่รบกวนนางแต่อย่างใดหญิงสาวถูกใจจึงกล่าวขึ้นอย่างใจดีว่าถ้าเช่นนั้นมาพักกับข้าสิจะได้หนุนหมอนบางทีอาจจะสบายกว่าหนุนหญ้าชื้นๆนะชายหนุ่มลังเลแต่ทันใดนั้นก็ได้ยินนกพูดขึ้นว่าไปกับเขาเถอะระวังอย่าให้เลือดเขาก็แล้วกันไม่เช่นนั้นท่านจะต้องขายวิญญาณให้แก่นางชายหนุ่มก็เลยตกลงใจไปค้างบ้านหญิงสาวนั้นคนทั้งสองเดินทางมาถึงบ้านอันสวยงามท่ามกลางสวนนั้นมีบ้านอันหรูหราดูแวววาวท่ามกลางแสงจันทร์ราวกับทำด้วยทองด้วยเงินภายในบ้านมีห้องที่ตกแต่งไว้หรูหรามากมายหลายห้องห้องนี้ก็ว่างามกว่าห้องที่แล้วทุกคนทุกแห่งมีเทียนจุดไว้บนเชิงเทียนทองนับเป็นร้อยดอกมองดูสุขอารามสว่างราวกับกลางวันในที่สุดก็ได้มาถึงห้องหนึ่งซึ่งมีโต๊ะตัวหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะนั้นมีอาหารราคาแพงใส่จานเรียงรายอยู่ที่บนโต๊ะมีเก้าอี้2 ตัวตัวหนึ่งเป็นเงินอีกตัวหนึ่งเป็นทองหญิงสาวนั่งลงบนเก้าอี้ทองส่วนเก้าอี้เงินให้ชายหนุ่มนั้นนั่งมีผู้หญิงแต่งตัวด้วยชุดสีขาวเดินเสิร์ฟอาหารอย่างเงียบกริบไม่มีใครพูดอะไรเลยเวลาอาหารต่อจากนั้นหญิงสาวกับชายหนุ่มก็ได้สนทนากันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินจนกระทั่งมีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าถึงเวลานอนแล้วชายหนุ่มจึงได้ไปนอนในห้องที่จัดเตรียมไว้มีเตียงที่สวยงามที่นอนแพรยัดด้วยขนนกอ่อนนุ่มทำให้ชายหนุ่มนอนหลับอย่างสบายเช้าวันรุ่งขึ้นหญิงสาวได้ถามชายหนุ่มว่ายินดีจะอยู่กับตนในบ้านอันหรูหรานี้ต่อไปหรือไม่เขานิ่งอึ้งไม่อาจตอบออกมาได้ในทันทีเธอจึงได้พูดต่อไปว่าท่านคิดดูนะว่าข้ายังคงสาวและสวยอย่างนี้ไม่ต้องอยู่ในอานัตของใครอยากทำอะไรก็ทำได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นข้าถึงไม่เคยคิดจะแต่งงานเลยแต่พอเห็นท่านเข้ามาเท่านั้น
ข้าก็บังเกิดความคิดอยากแต่งงานกับท่าน ถ้าท่านตกลง เราจะแต่งงานกันและอยู่ด้วยกันอย่างราชา เพราะข้ามีทรัพย์สมบัติมหาศาล ทั้งที่ชายหนุ่มก็พึงพอใจข้อเสนอของหญิงสาวสวย แต่ก็อดระลึกถึงถ้อยคำของนกไม่ได้ นกเรียกหญิงนางนี้ว่านางแม่มด และคำเตือนในใจของนกยังดังก้องอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา ในที่สุดชายหนุ่มก็กล่าวขึ้นว่า อย่าโกรธข้าเลยนะแม่นาง ถ้าข้ายังตัดสินใจไม่ได้ในทันที ในเรื่องอันสำคัญ ขอเวลาข้าคิดพิจารณาสัก2-3 วันก่อนจะได้ไหม ทำไมจะไม่ได้เล่า นางตอบ นานเท่าไหร่ก็ได้ตามใจท่าน ปรึกษาหัวใจของท่านดูดีๆ เพื่อให้ชายหนุ่มนั้นใช้เวลาที่นั่นอย่างเพลิดเพลิน หญิงสาวก็ได้พาชายหนุ่มไปเที่ยวดูทุกซอกทุกมุมของบ้านอันโอฬารของนาง ทั้งยังเอาทรัพย์สมบัติอันมีค่าทั้งหมดออกมาอวดอีกด้วย ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด คือนางมีแหวนวิเศษของกษัตริย์โซโลมอน และไม่ว่าจะปรารถนาสิ่งใด แหวนวิเศษนี้ก็จะหามาให้ได้ทั้งสิ้น เสียอย่างเดียวสิ่งเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป มันจะผ่านหายไปเหมือนลม ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เบื้องหลังด้วย วันหนึ่งนางก็ได้พาชายหนุ่มไปยังห้องลี้ลับห้องหนึ่ง ซึ่งในนั้นมีหีบทองเล็กๆใบหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะเงิน นางชี้ไปที่หีบใบนั้นแล้วพูดว่า ของสิ่งนี้เป็นทรัพย์อันมีค่ายิ่งยวดที่สุดของข้า เพราะหาที่ไหนได้เหมือนอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้ว ในโลกนี้เป็นแหวนทองที่มีค่า ข้าจะให้ท่านเป็นของขวัญการแต่งงาน มันจะทำให้ท่านเป็นมนุษย์เดินดินที่มีความสุขที่สุด แต่ถ้าจะให้ความรักของเรายืนยงอยู่ชั่วกาลปวสานท่านจะต้องสละเลือดตรงนิ้วก้อย ท่านจะต้องสละเลือดตรงนิ้วก้อยมือซ้ายของท่านให้แก่ข้า3 หยดเพื่อแลกกับแหวนนั้น พอได้ยินเช่นนั้นชายหนุ่มก็เย็นวาบไปทั้งตัว นึกออกทันทีว่าวิญญาณของตนจะเข้าที่คับขันเสียแล้ว แต่ก็พยายามซ่อนความรู้สึกเอาไว้ และไม่ยอมตอบคำถามตรงๆ กลับถามหญิงสาวถึงความสำคัญของแหวนนั้น ยังไม่สู้จะสนใจใยดีอะไรนัก หญิงสาวจึงตอบว่า คนธรรมดาไม่สามารถจะเข้าใจอำนาจของแหวนนี้ได้โดยตลอดหรอก เพราะไม่มีใครเข้าใจอักขระหรือเครื่องหมายอันลับที่จารึกไว้บนแหวนนั่น และแม้ว่าข้าจะรู้เรื่องแหวนนี้เพียงครึ่งกลางๆ แต่ข้าก็ยังใช้ได้ผลอย่างน่ามหัศจรรย์ คือถ้าสวมแหวนที่นิ้วก้อยมือซ้ายข้าจะบินได้เหมือนนก อยากบินไปไหนก็บินไปได้ แต่ถ้าสวมที่นิ้วนางมือซ้ายข้าก็จะหายตัวได้เลย ใครๆก็มองไม่เห็นข้าแต่ข้ามองเห็นพวกเขานะ ครั้นสวมแหวนที่นิ้วกลางมือซ้ายข้าเป็นอยู่ยงคงกระพันไม่ว่าน้ำไฟหรืออาวุธแหลมคมใดๆก็ฟันแทงข้าไม่เข้า แต่ถ้าสวมไว้ที่นิ้วชี้มือซ้ายจะเนรมิตอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือเป็นอะไรที่ปรารถนาก็จะสร้างเสร็จได้ในพริบตาเดียว สุดท้ายคือถ้าสวมแหวนไว้ที่หัวแม่มือซ้ายก็จะเป็นคนแข็งแรงขนาดทำลายกำแพงทุบก้อนหินให้แหลกไปได้ นอกจากนี้แหวนยังมีเครื่องหมายลับอย่างที่ข้าว่าไม่มีใครเข้าใจเขียนเป็นภาษาโบราณยากที่จะเข้าใจแหวนวงนี้เป็นของกษัตริย์โซโลมอนเรื่องปัญญาที่สุดในบรรดากษัตริย์ทั้งปวงตลอดรัชสมัยของพระองค์ก็มีแต่คนเก่งๆที่ฉลาดหลักแหลมที่สุดอย่างที่เทพพยดาถวายแด่กษัตริย์ผู้เรืองปัญญาเท่านั้นได้ยินสรรพคุณของแหวนนี้โดยตลอดชายหนุ่มก็ตัดสินใจทันทีว่าจะต้องเอาแหวนนี้มาเป็นของตนให้ได้แม้ว่าจะยังไม่ค่อยเชื่อในสรรพคุณเท่าไหร่ทั้งหมดก็ตามเขาจึงอยากจะลองสวมแต่ก็ไม่อยากขอนางตรงๆนางแม่มด
ได้เปิดกล่องเอาแหวนให้ดูเพียงครู่เดียวก็เก็บกลับเข้ากล่องอย่างเดิม2-3 วันต่อจากนั้น2 คนก็พูดถึงแหวนวิเศษนั้นอีกและชายหนุ่มก็ได้กล่าวว่าข้าไม่คิดว่าแหวนวงนี้จะมีอำนาจวิเศษอย่างที่นางพูดนางแม่มดจึงเปิดกล่องใบใหญ่เอาแหวนออกมาสวมที่นิ้วนางแหวนเป็นประกายวาววับไม่ผิดแสงตะวันพริบตาเดียวนางก็หายวับไปกับตาและครู่ต่อมานางก็กลับมาอยู่ข้างๆชายหนุ่มอีกนางหัวเราะพลางกำแหวนไว้แน่นให้ข้าลองดูบ้างว่าจะได้ผลมหัศจรรย์อย่างนั้นไหมชายหนุ่มพูดขึ้นนางแม่มดไม่ได้ระแวงสงสัยอะไรเลยทรงแหวนวิเศษให้แต่โดยดีชายหนุ่มนั้นแกล้งทำเป็นลืมว่าสวมแหวนนิ้วไหนที่จะทำให้อยู่ยงคงกระพันนิ้วกลางมือซ้ายไงล่ะนางพูดพลางหัวเราะแล้วเอามีดมาแทงชายหนุ่มแต่ก็แทงไม่เข้าต่อจากนั้นนางก็ได้พาไปยังสนามที่มีหินก้อนใหญ่ตั้งอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็พูดว่าเอ้าลองสวมแหวนไว้ที่นิ้วหัวแม่มือซ้ายนะแล้วลองดูสิว่ามือท่านนั้นจะแข็งแรงเพียงใดชายหนุ่มก็ทำตามและก็อดตื่นเต้นมหัศจรรย์ไม่ได้ว่าเพียงแค่ทุบลงไปทีเดียวก้อนหินก็แหลกเป็นจุนเขาจึงคิดว่าโชคมาถึงตัวอย่างนี้แล้วใครจะไม่ฉวยโอกาสก็โง่เต็มทีพลาดไปครั้งนี้อาจไม่มีหวังได้พบอีกดังนั้นขณะที่คนทั้งสองหัวเราะอย่างครื้นเครงเมื่อเห็นก้อนหินแหลกๆไปกับตาชายหนุ่มทำเป็นเอาแหวนมาสวมเล่นๆที่นิ้วนางมือซ้ายหญิงสาวก็เห็นแล้วก็พูดว่าทีนี้ล่ะท่านจะได้หายตัวได้จนกว่าจะถอดแหวนออกแต่เขาหาได้คิดจะถอดออกไม่ตรงกันข้ามกลับเดินถอยให้ห่างพ้นสายตาของนางแม่มดในทันทีแล้วรีบถอดแหวนสวมที่นิ้วก้อยซ้ายจากนั้นก็บินเหาะปลอไปเหมือนนกทีแรกนางเห็นชายหนุ่มเหาะได้ก็ยังนึกว่าเขาทำเล่นๆจึงร้องว่ากลับมาเถอะตอนนี้ท่านเห็นแล้วใช่ไหมว่าที่ข้าพูดนั้นจริงเพียงไรแต่ชายหนุ่มก็หาได้กลับมาไม่ตอนนี้เองนางแม่มดจึงได้รู้ตัวว่าถูกหลอกเสียค่าโง่ให้ชายหนุ่มนั้นไปแล้วนางเสียใจมากที่ตนไว้ใจคนแปลกหน้าถึงกับลองให้สวมแหวนวิเศษส่วนชายหนุ่มก็เหาะไปเรื่อยๆโดยไม่มีหยุดพักเลยจนกระทั่งมาถึงที่อยู่ของผู้วิเศษนั้นผู้วิเศษก็ดีอกดีใจเป็นที่สุดที่ได้เห็นสิ่งที่ตนปรารถนาอยากได้และได้เริ่มงานแปลอักขระอันลี้ลับที่แหวนนั้นในทันทีแม้กระนั้นก็ยังต้องใช้เวลาถึง3 อาทิตย์กว่าผู้วิเศษจะแปลออกต่อจากนั้นผู้วิเศษก็แนะนำที่จะปราบมังกรยักษ์ให้แก่ชายหนุ่มว่าเจ้าจะต้องมีม้าเหล็กสักตัวนะและตรงใต้ตีนม้าจะต้องทำเป็นล้อเล็กๆเอาไว้แล้วก็ต้องมีหอกอันหนึ่งยาวสัก2 วาส่วนจะใช้อย่างไรนั้นแหวนวิเศษที่เจ้าสวมไว้ที่นิ้วหัวแม่มือก็จะช่วยเจ้าได้หอกที่ว่านี้จะต้องหนาและใหญ่ไม่ผิดกับต้นไม้ใหญ่ๆทั้งต้นปลายทั้งสองต้องมีความคมตรงกลางหอกต้องมีโซ่ที่แน่นหนา2 เส้นยาวข้างละ10 วาพอหอกติดอยู่กับมังกรเจ้าจะต้องพุ่งหอกเข้าไปในปากมันเจ้าจะต้องกระโดดออกจากหลังม้าโดยเร็วแล้วรีบเอาโซ่ล่ามไว้กับเหล็กอย่างหนาแน่นล่ามทิ้งไว้2-3 วันเจ้าสัตว์ร้ายก็จะค่อยๆอ่อนแรงลงจนเจ้าเข้าไปใกล้มันได้ทีนี้เจ้าต้องเอาแหวนสวมไว้ที่นิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายประหารมันเสียให้ตายทีเดียวแต่ต้องเอาแหวนสวมไว้ที่นิ้วนางข้างซ้ายก่อนจนกว่าจะได้เข้าใกล้ตัวมันเพื่อว่ามังกรจะได้ไม่เห็นตัวเจ้าไม่อย่างนั้นมันจะเอาหางฟาดตายอย่าลืมนะเมื่อทุกอย่างสำเร็จสิ้นลงแล้วเจ้าต้องระวังอย่าทำแหวนหาย
ชายหนุ่มแสดงความขอบคุณผู้วิเศษและสัญญาว่าถ้าสำเร็จจะนำรางวัลมาให้แก่ผู้วิเศษผู้วิเศษจึงกล่าวว่าความรู้ความฉลาดที่ได้จากแหวนวิเศษวงนี้ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ข้าเหลือล้นจนข้าไม่ปรารถนารางวัลอื่นใดแล้วคนทั้งสองก็แยกจากกันชายหนุ่มรีบเหาะกลับบ้านพออยู่บ้านได้2-3 อาทิตย์ก็ได้ยินคนโจษจันเรื่องมังกรยักษ์ว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นั่นไม่ช้าคงจะต้องมาถึงที่นี่พระราชาก็ทรงประกาศจะยกพระธิดาให้แก่คนที่ปราบยักษ์ได้พร้อมจะยกอาณาจักรส่วนใหญ่ให้ครอบครองด้วยเขาจึงรีบตรงไปเฝ้าพระราชาและทูลว่าตนขออาสาปราบมังกรยักษ์ถ้าหากพระราชาจะทรงจัดหาสิ่งต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ให้ได้พระราชาทรงรีบจัดหาให้ด้วยความเต็มใจทั้งหอกอันใหญ่ม้าเหล็กและโซ่เหล็กเมื่อจัดทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยก็ปรากฏว่าม้าเหล็กตัวนั้นหนักมากคนทั้ง100 คนยังยกหรือทำให้ขยับเขยื้อนไม่ไหวต้องเป็นเขาเท่านั้นจึงจะทำได้เมื่อสวมแหวนวิเศษไว้ขณะนั้นมังกรยักษ์ก็เข้ามาใกล้จนดูเหมือนว่าจะกระโดดสัก2 ก้าวก็ถึงกำแพงเมืองทีแรกชายหนุ่มก็งงว่าจะทำอย่างไรกับม้าเหล็กดีจะดันหลังมันไปดีไหมเพราะขึ้นขี่ได้แต่แล้วก็ปรากฏว่ามีเหยี่ยวตัวหนึ่งมาแนะนำให้โดยไม่คาดคิดนกเหยี่ยวนั้นกล่าวว่าขี่มันเถอะแล้วเอาหอกใสไปตามดินเหมือนกับจะถ่อเรือนั่นแหละชายหนุ่มก็ทำตามและรู้สึกว่าขี่ม้านั้นได้คล่องมังกรเตรียมอ้าปากกว้างพร้อมที่จะขย้ำเหยื่อที่เข้ามาใกล้ชายหนุ่มถ่อม้าเหล็กเข้าไปจนไม่กี่ก้าวก็จะถูกเขมือบเขาตัวสั่นด้วยความกลัวเลือดในกายเย็นเฉียบแต่ก็ยังมีความกล้าเหลืออยู่บ้างจึงขยับหอกในมือให้กระชับแล้วพุ่งเข้าไปในปากมังกรอย่างเต็มแรงแล้วก็รีบกระโดดลงจากหลังม้าอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบก่อนที่มังกรจะหุบปากเขาก็รีบเอาโซ่เหล็ก2 เส้นล่ามมังกรนั้นไว้กับหลักที่ทำด้วยเหล็กขนาดใหญ่มหึมาที่ได้เตรียมไว้มังกรยักษ์พยายามดิ้นรนต่อสู้กับความตายอยู่ถึง3 คืนบิดตัวไปฟาดหางเสียงดังสนั่นสะเทือนเลือนลั่นไปไกลเป็น10 ไมล์ไม่ผิดกับแผ่นดินไหวที่สุดก็หมดแรงฟาดหางชายหนุ่มจึงถอดแหวนแล้วมาใส่นิ้วหัวแม่มือซ้ายแล้วยกก้อนหินขนาดใหญ่ทุ่มลงไปบนตัวมังกรไม่ช้ามังกรยักษ์ก็สิ้นฤทธิ์นอนตายอยู่ตรงหน้านั่นเองข่าวปราบมังกรยักษ์ได้สำเร็จได้แพร่กระจายไปโดยเร็วเป็นที่ปิติยินดีแก่ผู้คนทั้งปวงและคนเหล่านั้นก็พากันยกย่องเชิดชูชายหนุ่มราวกับว่าเป็นพระราชาผู้เรืองอำนาจและยิ่งใหญ่และพระราชาไม่จำเป็นต้องขอร้องให้พระธิดาเสกสมรสกับผู้ปากมังกรเพราะพระธิดานั้นเต็มใจอยู่แล้วดังนั้นเพียง2-3 วันต่อมาก็ได้มีพิธีเสกสมรสอันหรูหรามโหฬารมีการฉลองอย่างสนุกสนานตลอด4 สัปดาห์เต็มเพราะพระราชาเมืองอื่นต่างก็มาขอบคุณชายผู้ที่ช่วยทำให้โลกพ้นศัตรูร้ายตัวเดียวกันด้วยเหตุที่ต่างพากันดีใจสนุกสนานร่าเริงทุกคนจึงลืมนึกไปว่าควรฝังซากมังกรตัวนั้นเสียก่อนดังนั้นไม่ช้าก็เหม็นไปทั้งเมืองอากาศเสียทำให้เกิดโรคระบาดผู้คนตายนับร้อยลูกเขยพระราชาจะต้องหาทางแก้ไขและชายหนุ่มผู้ได้เป็นลูกเขยพระราชาก็นึกถึงผู้วิเศษทางภาคตะวันออกจึงได้เหาะไปหาฝ่ายนางแม่มดตั้งแต่ถูกขโมยแหวนวิเศษไปก็ไม่ยอมพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนจนกว่าจะรู้ว่าแหวนอยู่ที่ใดแต่ไม่ช้าก็รู้ได้โดยทางจิตอาคมของนางว่าเจ้าชายลูกเขยพระราชากำลังจำแรงกายบินไปหาผู้วิเศษทางภาคตะวันออก
นางจึงจำแรงร่างเป็นนกอินทรีคอยเฝ้าดูอยู่จนกระทั่งแลเห็นนกบินมาใกล้พอเห็นก็จำได้ทันทีเพราะที่คอนกนั้นมีแหวนผูกริบบิ้นผูกคออยู่นางแม่มดในร่างนกอินทรีจึงโผล่เข้าไปใส่นกเจ้าชายแล้วก็ดึงเอาริบบิ้นที่คอไปไม่ทันที่เจ้าชายจะป้องกันอย่างไรได้นกอินทรีโฉบเอาเหยื่อของตนถลาลงมาที่ดินแล้วทั้งสองก็ได้เผชิญหน้ากันอีกครั้งในร่างของตนเองนางแม่มดตวาดว่าเป็นยังไงเจ้าวายร้ายเจ้าตกอยู่ในเงื้อมมือของข้าแล้วข้าเคยรักเจ้าแล้วเจ้าก็ตอบแทนข้าด้วยความคดในข้องอในกระดูกขโมยแหวนที่มีค่าที่สุดของข้าไปบัดนี้เจ้ายังหวังจะได้อยู่อย่างผาสุกฐานะลูกเขยพระราชาอีกหรืออะไรมันก็กลับกลายไปหมดแล้วข้าจะแก้แค้นเจ้าให้สาสมกับความผิดของเจ้าขอโทษเถอะยกโทษให้ข้าด้วยข้ารู้ดีว่าข้าทำผิดอย่างมหันต์เพียงไรและขณะนี้ข้ารู้สึกผิดแล้วสายไปเสียแล้วล่ะเจ้าถ้าข้าปล่อยเจ้าไปใครๆก็ต้องหาว่าข้าโง่บัดซบในเมื่อครั้งแรกเจ้าก็เหยียดหยามความรักของข้าและครั้งสองยังขโมยแหวนของข้าไปเจ้าจะต้องได้รับโทษในครั้งนี้พูดแล้วนางแม่มดก็เอาแหวนสวมที่นิ้วหัวแม่มือซ้ายหิ้วร่างเจ้าชายหนีบรักแร้ไปคราวนี้นางแม่มดไม่ได้นำเจ้าชายไปไว้อย่างที่อยู่อันงดงามนั้นแต่เอาไปขังไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งที่ลึกมากแล้วก็เอาโซ่ล่ามมือและเท้าเอาไว้ไม่มีทางที่จะหนีรอดได้นางแม่มดได้พูดว่าอยู่ที่นี่ล่ะข้าจะเอาอาหารมาให้กินทุกวันให้พอประทังชีวิตไปได้ไม่ต้องอดตายด้วยความหิวโหยแต่ไม่ต้องหวังว่าจะหลุดออกไปเป็นอิสระอีกพูดแล้วนางแม่มดก็จากไปฝ่ายพระราชากับพระธิดาต่างก็พากันเฝ้ารอเจ้าชายอยู่หลายสัปดาห์ด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ไม่ได้ข่าวคราวพระธิดาทรงฝันว่าเจ้าชายพระสวามีกำลังได้รับทุกขเวทนาเจ้าหญิงจึงทูลพระราชาให้เรียกพวกแม่มดหมอผีทั้งหมดมาช่วยกันค้นหาว่าเจ้าชายอยู่ที่ใดจะรอดพ้นอันตรายมาได้อย่างไรในที่สุดก็ได้มีผู้วิเศษจากแดนไกลมาเข้าเฝ้าพระราชาผู้วิเศษนี้ค้นพบแล้วว่าลูกเขยพระราชานั้นถูกขังอยู่ทางตะวันออกดังนั้นพระราชาจึงโปรดให้คนเดินทางไปเที่ยวหาผู้วิเศษคนที่อ่านอักขระบนแหวนวิเศษนั้นได้และโชคดีที่ไม่ช้าก็ได้พบผู้วิเศษสืบค้นอยู่ไม่นานก็ได้พบว่าเจ้าชายถูกขังอยู่ที่ใดผู้วิเศษทูลพระราชาว่าเจ้าชายถูกขังอยู่ในอำนาจวิทยาอาคมไม่มีใครช่วยเจ้าชายได้นอกจากข้าพระองค์แต่เพียงผู้เดียวข้าพระองค์จึงจะต้องไปด้วยตนเองผู้วิเศษออกเดินทางไปยังถ้ำที่เจ้าชายถูกขังอยู่นานเกือบ6 ปีพอเห็นผู้วิเศษเจ้าชายก็จำได้ทันทีแต่ผู้วิเศษนั้นจำเจ้าชายไม่ได้เพราะเจ้าชายทรงพ่ายผอมไปมากแต่จะอย่างไรก็ตามผู้วิเศษนั้นก็ใช้อำนาจคาถาอาคมคลายเครื่องพันธนาการให้เจ้าชายและเฝ้าดูแลรักษาจนกระทั่งเจ้าชายนั้นทรงเป็นปกติและแข็งแรงสมบูรณ์พอจะเดินทางต่อไปได้เมื่อเจ้าชายเสด็จถึงบ้านเมืองพระราชาก็สิ้นพระชนม์เจ้าชายจึงได้ครอบครองราชสมบัติสืบต่อมาความทุกข์ทรมานของเจ้าชายก็ได้ยุติลงกลายเป็นความมั่งคั่งสมบูรณ์ตลอดไปจนชั่วชีวิตแต่ก็ไม่มีโอกาสได้แหวนวิเศษของกษัตริย์โซโลมอนคืนมาและนับแต่นั้นมาก็ไม่มีมนุษย์คนใดมีโอกาสได้เห็นแหวนวงนั้นอีกเลยนานมาแล้วยังมีอาณาจักรอันแสนสุขแห่งหนึ่งที่มีพระราชาและพระราชินีที่ทรงมีความรักใคร่กันมากจนดูเหมือนว่าจะไม่สบายใจเลยถ้าหากไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ว่าจะเสด็จล่าสัตว์ตกปลาหรือเต้นรำฟังดนตรีทั้งสองพระองค์ก็จะไปด้วยกันทุกครั้งต่างสนุกสนานร่าเริง
ไพรพลก็พากันร่าเริงและดำเนินชีวิตกันอย่างผาสุกด้วยเช่นกัน อาณาจักรของพระราชาและพระราชินีจึงสมกับที่เรียกกันว่าอาณาจักรแสนสุข แต่ยังมีบ้านเมืองที่อยู่ชิดติดกันอีกแห่งหนึ่งซึ่งมีความเป็นอยู่ตรงกันข้ามกันทีเดียวกล่าวคือพระราชามีพระทัยที่โหดเหี้ยมพระพักตร์จึงบึ้งตึงดูน่าเกลียดน่ากลัวทั้งยังไม่เคยใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานเบิกบานใจมีแต่กริ้วโกรธตลอดเวลาจนไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินพากันกลัวเกรงไปหมดที่ร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือพระราชาองค์นี้ไม่โปรดผู้ใดที่มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหากทอดพระเนตรเห็นผู้ใดเพียงแต่ยิ้มเท่านั้นคนผู้นั้นก็จะถูกตัดหัวในวินาทีนั้นทีเดียวบ้านเมืองนี้ผู้คนจึงเรียกกันว่าอาณาจักรน้ำตาครั้นเมื่อพระราชาทรงทราบว่าพระราชาแห่งอาณาจักรแสนสุขทรงมีความสุขสนุกสนานก็เกิดความริษยาจนทนอยู่นิ่งไม่ได้ต้องกรีธาทัพไปรุกรานและเมื่อพระราชินีแห่งอาณาจักรแสนสุขทรงทราบข่าวว่าข้าศึกก็ตกพระทัยถึงกับกันแสงฟูมฟายทูลพระราชาให้ทรงหนีข้าศึกให้ไกลสุดมุมโลกแต่พระราชาทรงปฏิเสธพร้อมกับตรัสว่าไม่ได้หรอกเราต้องกล้าหาญตายเสียดีกว่าได้ชื่อว่าขี้ขลาดตาขาวแล้วก็ส่งกรีทัพออกไปตั้งรับเมื่อพระราชาเสด็จไปแล้วพระราชินีก็กลับเศร้าโศกและเป็นทุกข์ทรงเกรงว่าถ้าพระราชาทรงพ่ายศึกและสิ้นพระชนม์ลงพระองค์กับลูกน้อยจะเป็นอย่างไรพระราชินีทรงเป็นทุกข์และเศร้าโศกอยู่เช่นนั้นทรงไม่เป็นอันกินอันนอนพระราชาก็ทรงเป็นห่วงส่งข่าวมาทุกวันแต่อยู่มาเช้าวันหนึ่งพระราชินีได้มองไปทางหน้าต่างเห็นม้าเร็วที่มาส่งข่าวท่าทางเร่งรีบและร้อนรนมีข่าวอะไรบอกเรามาเร็วสิเราแพ้เสียแล้วพะยะค่ะพระราชาสิ้นพระชนม์ในสนามรบเสียแล้วด้วยอีกครู่เดียวข้าศึกก็จะเข้าเมืองมาแล้วพะยะค่ะพระราชินีถึงกับทรงสิ้นสติไปเมื่อทรงทราบข่าวนี้บรรดานางกำนันต้องจัดการพาไปประทับบนเตียงช่วยกันแก้ไขพลางร้องไห้ระงมทันใดนั้นก็มีเสียงกึกก้องอึกกระทึกคนเหล่านั้นรู้ได้ทันทีว่ากองทัพข้าศึกยกข้าวเหยียบเมืองแล้วและในไม่ช้าก็ได้ยินเสียงพระราชาผู้เหี้ยมโหดดังเอะอะโวยวายเมื่อเที่ยวหาพระราชินีบรรดานางกำนันจึงนำพระธิดาองค์น้อยมาวางไว้ในอ้อมกอดของพระราชินีแล้วเอาผ้าคลุมไว้อย่างมิดชิดเสร็จแล้วต่างคนก็ต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดปล่อยให้พระราชินีบรรทมกับลูกน้อยพระทัยตื่นเต้นระทึกทรงภาวนาอย่าให้ข้าศึกมาพบพระองค์เลยแต่อีกไม่กี่อึดใจพระราชาผู้เหี้ยมโหดก็เสด็จมาถึงห้องบรรทมและแสดงท่าพิโรธโกรธกริ้วอย่างยิ่งเมื่อร้องเรียกแล้วไม่มีผู้ใดขานรับในที่สุดพระราชาผู้เหี้ยมโหดก็เสด็จไปยังเตียงนอนเลิกผ้าคลุมบรรทมออกและกระชากหมวกออกมาเห็นผมอันยาวสลวยของพระราชินีพระราชาจึงเอาผมนั้นมาพันมือไว้2-3 รอบแล้วเหวี่ยงร่างขึ้นไปแบกไว้เสด็จไปเหมือนว่ากำลังแบกกระสอบแป้งไม่มีผิดยังโชคดีที่ขณะนั้นพระราชินีทรงกอดธิดาองค์น้อยไว้แน่นจึงไม่เป็นอันตรายพระราชินีทรงร้องขอความกรุณาไปตลอดทางแต่ราชาผู้โหดร้ายกลับตรัสเยาะเย้ยว่าร้องก็ร้องไปเถอะสนุกดีแล้วก็พาราชินีกับธิดาองค์น้อย
กลับไปยังเมืองของพระองค์ตลอดทางพระราชาก็ประกาศว่าจะแขวนคอพระราชินีและพระธิดาตรงต้นไม้ใกล้ๆแต่ข้าราชสำนักทูลว่าน่าสงสารพระธิดาเหลือเกินพะยะค่ะทรงไว้ชีวิตเอาไว้ก่อนไม่ดีหรือพะยะค่ะพระธิดาทรงน่ารักโตขึ้นจะได้เสกสมรสกับเจ้าชายราชโอรสราชาผู้โหดร้ายจึงเห็นดีด้วยและได้ไว้ชีวิตเมื่อเสด็จถึงบ้านเมืองก็สั่งให้ขังพระราชินีและพระธิดาไว้ในหอคอยของชั้นบนสุดซึ่งเป็นห้องเล็กๆเครื่องใช้ไม้สอยในห้องก็อัตคัดนักราชาทรงโปรดให้คนไปเชิญนางฟ้าที่อยู่ใกล้ๆอาณาจักรของพระองค์เมื่อนางฟ้ามาถึงพระราชาผู้เหี้ยมโหดก็แสดงการคารวะอย่างนอบน้อมยิ่งกว่าที่เคยปฏิบัติมาแล้วก็เชิญนางฟ้าร่วมโต๊ะเสวยเสร็จแล้วก็เชิญนางฟ้าไปเยี่ยมพระราชินีนางฟ้ารู้สึกสลดใจยิ่งนักเมื่อได้เห็นความทุกข์ขององค์ราชินีดังนั้นขณะที่นางฟ้าก้มจุมพิษพระหัตถ์ของราชินีนางฟ้าองค์นั้นก็ได้กระซิบว่าทำพระทัยดีๆไว้เถอะเพคะข้าพระองค์จะหาทางช่วยเหลือพระองค์ให้ได้พระราชินีค่อยสบายใจขึ้นหน่อยและตรัสเบาๆว่าขอให้นางฟ้านั้นเอ็นดูธิดาของพระองค์ด้วยทันใดนั้นเองราชาผู้เหี้ยมโหดก็ทรงหันมาเห็นพอดีและเห็นว่านางฟ้ากำลังกระซิบกระซาบกับองค์ราชินีจึงพูดออกมาอย่างแข็งกร้าวว่าเลิกพูดหวานๆกันเสียทีเถอะนี่ข้าเชิญท่านมาที่นี่ก็ขอให้ช่วยดูว่าเด็กคนเนี้ยโตขึ้นจะสวยไหมสวยเพคะนางฟ้าตอบทั้งสวยทั้งฉลาดและก็มีนิสัยใจคอที่ดีด้วยพระราชาจึงหันมาพูดกับราชินีว่านับว่าโชคดีไปพูดแล้วก็เสด็จไปพานางฟ้ากลับไปด้วยทิ้งให้ราชินีทรงอยู่กับพระธิดาตามลำพังราชินีทรงลำพึงลำพันว่าทำอย่างไรนะถึงจะช่วยซ่อนลูกรักให้พ้นจากราชาผู้โหดเหี้ยมองค์นี้ไปได้เมื่อเวลาผ่านไปทางพระราชินีและพระธิดาก็สู้ผอมลงเพราะผู้คุมใจเหี้ยมโหดมากวันหนึ่งก็จะให้แก่พระราชินีกับพระธิดาเพียงถั่วต้ม3 เม็ดกับขนมปังชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวเท่านั้นทั้งสองพระองค์หิวโหยแทบขาดใจอยู่ทุกเมื่อเช้าวันในที่สุดตอนเย็นวันหนึ่งขณะที่พระราชินีกำลังประทับอยู่ตรงที่ปั่นฝ้ายพระราชาทรงตระหนี่ทีเหนียวไม่ได้ขังพระองค์ไว้เปล่าๆใช้ให้ทำงานด้วยทั้งกลางวันและกลางคืนราชินีทอดพระเนตรเห็นหนูน้อยตัวเล็กๆตัวหนึ่งคลานออกมาพระองค์จึงถามเจ้าหนูนั้นว่าเจ้าหนูเอ๋ยเจ้ามาหาอะไรที่นี่ข้ามีแต่ถั่วต้มเพียง3 เม็ดเท่านั้นเป็นอาหารประจำวันถ้าเจ้าไม่อยากอดตายเจ้าต้องไปหาอาหารที่อื่นแต่เจ้าหนูไม่สนใจอะไรได้แต่วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เต้นบ้างกระโดดบ้างแต่ก็ดูน่ารักจนราชินีต้องประทานถั่วเม็ดสุดท้ายที่เก็บไว้เสวยตอนเย็นให้เป็นรางวัลพระราชินีจึงพูดขึ้นว่าเอานางหนูน้อยกินเสียข้าไม่มีอะไรไปมากกว่านี้จะให้เจ้าหรอกแต่ถึงจะมีของน้อยนิดแค่นี้ข้าก็เต็มใจให้เจ้าเพราะเจ้ามาช่วยทำให้ข้ารู้สึกเพลิดเพลินดีพูดยังไม่ทันจบพระราชินีก็หันไปเห็นนกกระทาย่างน่ากินวางอยู่บนโต๊ะแล้วก็มีผลไม้แห้งอีกตั้ง2 จานทั้งที่ไม่ทรงทราบเลยว่าอาหารนั้นได้มาจากไหนแต่ความหิวโหยทำให้เสวยอาหารนั้นได้อย่างอร่อยพลางรำพึงรำพันไปว่าจริงเหลือเกินนะที่ทำดีต้องได้ดีไม่เคยมีเลยที่ทำดีแล้ว
ไม่ได้ผลตอบแทน เมื่อเสวยอิ่มแล้ว ราชินีก็ทรงเหลืออาหารนั้นไว้ให้หนูน้อยตัวนั้น หนูน้อยตัวนั้นก็ยิ่งเต้นกระโดดไปมาด้วยความดีใจมากกว่าเดิม เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้คุมก็นำถั่ว3 เม็ดใส่จานใหญ่เบ้อเร่อเข้ามา ซึ่งทำให้เม็ดถั่วนั้นดูกระจ้อยร่อยยิ่งขึ้น พอผู้คุมวางจานลงบนโต๊ะ หนูก็กระโดดขึ้นไปบนโต๊ะทันที และกินถั่วหมดทั้ง3 เม็ด ครั้นพระราชินีจะเสวยก็มีแต่จานเปล่าๆ พระราชินีทรงขุ่นเคืองพระทัยตรัสออกมาว่า หนูอะไรก็ไม่รู้ ร้ายจัง ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันเราคงอดตายเป็นแน่ แต่เมื่อเหลือบไปดูจานใบนั้นอีกครั้ง พระราชินีก็อดแปลกใจไม่ได้ ที่เห็นจานใบนั้นมีของน่ากินสารพัดอย่าง ก็เลยได้เสวยอาหารเต็มอิ่มทำให้รู้สึกสบายใจกว่าที่เคย เพราะฉะนั้น เมื่อประทับนั่งตรงที่ปั่นฝ้าย ราชินีก็พูดขึ้นว่า ตอนนี้เราควรหาวิธีหนีให้พ้นจากที่คุมขังนี้เสียทีนะ ขณะที่พูดออกมานั้น เจ้าหนูตัวนิดนั้น ก็ไม่รู้ไปหาฟางมาจากที่ใด มานั่งเล่นอยู่ตรงมุมห้อง ราชินีจึงนำฟางของหนูน้อยนั้นมาถักเข้าด้วยกัน พลางพูดว่า ถ้ามีฟางมากพอก็คงจะสานตะกร้าได้ เราจะได้เอาไว้ใส่ลูกน้อยหย่อนลงไปข้างล่าง คนที่ผ่านไปมาเห็นเข้า คงมีคนที่มีจิตใจเมตตานำลูกเราไปอุปการะบ้างแหละ นานวันเข้า พระราชินีก็ทรงมีฟางมากพอที่จะสานตะกร้าได้ทั้งใบ ทรงสานตะกร้าทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ก็ไม่ทรงเหน็ดเหนื่อย ในที่สุดตะกร้าใบนั้นก็สำเร็จลง พระองค์ทรงมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นว่าจะต้องเอาฟางมาพันกันเป็นเชือกอีก และคงต้องยาวไม่น้อย ถึงจะหย่อนตะกร้าลงจากหอคอยลงมาถึงพื้นเบื้องล่างได้ ขณะนั้นก็ทรงเห็นหญิงชราผู้หนึ่ง ยืนเท้าไม่เท้าแล้วแหงนหน้าขึ้นมา พลางพูดว่า ข้าพระองค์ทราบดี ว่าพระองค์ทรงทุกข์ทรมานเพียงใด ข้าอยากจะช่วยพระองค์เหลือเกิน ขอบใจเจ้ามาก พระราชินีตอบ ถ้าแม่เฒ่าอยากจะช่วยเราจริงๆ แล้วเราจะหย่อนตะกร้าที่ใส่ลูกสาวลงไป ขอให้เจ้าช่วยเลี้ยงดูแทนเราด้วย เมื่อไหร่เราออกไปจากที่นี่ได้ เราจะตอบแทนแม่เฒ่าอย่างงาม ข้าพระองค์ไม่ได้หวังสินจ้างรางวัลอะไร ข้าพระองค์อยากได้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือหนูอ่อนๆตัวอ้วนๆถ้าพระองค์ทรงมีสิ่งที่ข้าต้องการอยู่ในห้องนั้นแล้วล่ะก็ จงโยนลงมาให้ข้าเถิด ข้าพระองค์สัญญาว่าจะเลี้ยงดูพระธิดาน้อยเป็นอย่างดี เพื่อเป็นการตอบแทน พอได้ยินแม่เฒ่าพูดเช่นนั้น ราชินีก็ถึงกับร้องไห้โฮออกมา และไม่อาจพูดอะไรออกมาได้ หญิงชราคอยอยู่ครู่ใหญ่ ก็ไม่ได้คำตอบอะไร จึงได้ถามขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอ พระราชินีตอบ มีหนูอยู่ตัวหนึ่งในห้องนี้ แต่ว่าเป็นหนูที่น่ารัก และข้าก็รักมันมากด้วย ข้าทนเห็นใครฆ่าหนูตัวนี้ไม่ได้หรอก อะไรกัน หญิงชราเอ่ยด้วยความโกรธ พระองค์ทรงโปรดหนูตัวน้อยนิดนั้น ยิ่งกว่าพระธิดาของพระองค์เองหรือ ดีละ งั้นข้าไปละ พระองค์ก็เพลิดเพลินกับหนูน้อยนั้นไปก็แล้วกัน ข้าไปหาหนูที่อื่นเอาก็ได้ จะให้ได้มากสักเท่าใดก็ได้ พูดแล้ว
หญิงชาราก็เดินกระย่องกระแย่งไปปล่อยให้ราชินีทรงผิดหวังและแม้อาหารเย็นวันนั้นจะดีกว่าเคยและหนูก็กระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าวันอื่นๆพระราชินีก็ไม่ทรงสนใจเอาแต่ร้องไห้ด้วยความผิดหวังในคืนนั้นเมื่อธิดาน้อยหลับสนิทแล้วพระราชินีทรงอุ้มธิดาน้อยวางลงในตะกร้าและเขียนข้อความลงในกระดาษเย็บติดกับเสื้อพระธิดามีใจความว่าเด็กน้อยผู้อาภัพมีชื่อว่าเดลิเซียแล้วก็ค่อยบรรจงปิดฝาตะกร้าใบนั้นทันใดนั้นหนูน้อยก็ถลันเข้ามาและกระโดดขึ้นไปนั่งบนหมอนของพระธิดาราชินีเห็นดังนั้นจึงพูดว่าเจ้าหนูน้อยเอ๋ยข้าได้ช่วยชีวิตเจ้าไว้ด้วยราคาแพงเหลือเกินหากเป็นคนอื่นคงต้องยอมให้ยายแก่แสนตะกระคนนั้นกินไปแล้วแต่ข้าทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกและพระราชินีก็ตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงหนูพูดออกมาว่าเชื่อข้าพระองค์เถอะว่าเมตตากรุณานั้นทำไว้ไม่เสียหลายหรอกไม่ทำให้ต้องเสียพระทัยภายหลังอย่างแน่นอนและยิ่งงงงานขึ้นเมื่อได้เห็นหนูน้อยตัวนั้นค่อยๆเปลี่ยนร่างเป็นหญิงสาวสวยที่งดงามราวนางฟ้าพระราชินีทรงจำได้ว่าหนูน้อยตัวนี้แท้จริงแล้วหาใช่ใครอื่นไม่แต่เป็นนางฟ้าที่มาเยี่ยมนางเมื่อวันก่อนนั่นเองนางฟ้ายิ้มเมื่อเห็นราชินีทรงตื่นเต้นและแปลกพระทัยนางจึงกล่าวว่าข้าพระองค์ต้องการจะพิสูจน์ว่าพระองค์เป็นเพื่อนแท้หรือไม่พวกเรามีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ขาดอย่างเดียวก็คือเพื่อนแท้นี่แหละช่างหายากจริงๆแต่ผู้ที่น่ารักเช่นนี้ไม่น่าจะขาดเพื่อนเลยนะเป็นเช่นนั้นจริงๆเพคะนางฟ้าตอบผู้ที่มาทำดีด้วยก็เพียงหวังประโยชน์เท่านั้นข้าไม่นับเขาเป็นเพื่อนหรอกแต่ที่พระองค์ทรงรักใคร่แม้แต่หนูตัวเล็กๆนั้นคงไม่ทรงทราบหรอกว่าเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่เพียงไรข้าได้พิสูจน์พระองค์อีกครั้งหนึ่งโดยจำแรงร่างเป็นหญิงแก่คนนั้นข้าก็ได้รู้ชัดแล้วว่าพระองค์รักข้าจริงๆพูดแล้วนางฟ้าก็หันไปจุมพิษแก้มพระธิดา3 ครั้งแล้วก็พูดต่อว่าเจ้าหญิงที่น่ารักของข้าให้สัญญาว่าพระองค์จะต้องมั่งคั่งยิ่งกว่าพระบิดาและถึงแม้พระชนมายุจะยืนนานนับร้อยปีก็ยังจะสวยเสมอไม่ต้องกลัวแก่กลัวเนื้อตัวและหนังเหี่ยวย่นพระราชินีทรงปิติยินดีเป็นที่สุดและรู้สึกขอบคุณนางฟ้าทรงขอให้นางฟ้าช่วยดูแลองค์หญิงเดลิเซียและเลี้ยงดูเหมือนลูกสาวตนเองนางฟ้าก็รับปากด้วยความยินดีค่อยๆปิดตะกร้าและหย่อนลงไปข้างล่างทันใดนั้นนางฟ้าก็แปลงร่างกลายเป็นหนูน้อยวิ่งลงไปตามเชือกที่โรยตะกร้าลงไปแต่อนิจจาพ่อหนูไต่เชือกลงไปถึงพื้นหอคอยก็ปรากฏว่าตะกร้าเจ้าหญิงนั้นได้หายไปเสียแล้วหนูน้อยตกใจมากรีบไต่เชือกขึ้นไปบนหอคอยดังเดิมแล้วบอกกับพระราชินีทั้งน้ำตาว่านางแคนดาไลนางฟ้าใจร้ายศัตรูของเธอได้ขโมยพระธิดาไปเสียแล้วนางฟ้าใจร้ายคนนี้มันเกลียดข้าพระองค์มากตอนนี้ข้าไม่รู้จะช่วยเจ้าหญิงเดลิเซียได้อย่างไรเพราะมันอายุมากกว่าแล้วก็เก่งกว่ามีอำนาจมากกว่าข้าพระองค์เพคะเมื่อได้ยินข่าวร้ายดังนั้นราชินีก็ทรงหวีดร้องด้วยความเสียใจขอร้องนางฟ้าให้ช่วยตามหาพระธิดาให้ได้ผู้คุมได้ยินเสียงร้องก็วิ่งเข้ามาดูที่ห้องและเมื่อมองไม่เห็นเจ้าหญิงก็นำความไปบอกกับพระราชาราชาผู้โหดเหี้ยมก็โกรธราวไฟไหม้ป่าเสด็จไปยังห้องราชินีและถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ราชินีก็บอกว่ามีนางฟ้าไม่ทราบชื่อมาบีบบังคับเอาตัวเจ้าหญิงน้อยไปพระราชาได้ฟังเช่นนั้นก็ถึงกับแผดเสียงออกมาอย่างน่ากลัวข้าบอกเสมอไม่ใช่หรือว่าถ้าเกิดเรื่องเช่นนี้เมื่อไรเป็นต้องตายเมื่อนั้นแล้วก็จัดแจงฉุดกระชากลากพระราชินีออกจากหอคอยเข้าไปในป่าใกล้ๆแถวนั้นราชาผู้โหดร้ายได้ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นหนึ่งเพื่อจะเลือกหากิ่งที่เหมาะเป็นที่แขวนคอขององค์ราชินีแห่งอาณาจักรแสนสุขแต่เมื่อปีนขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆนางฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นและผลักราชาจอมโหดจนเสียหลักตกลงไปกระแทกพื้นเมื่อพระราชาพยายามจะลุกขึ้นนางฟ้าก็พาองค์ราชินีประทับรถเหาะไปเสียแล้วและได้พาไปยังปราสาทอันงดงามแห่งหนึ่งที่ซึ่งพระราชินีนั้นจะประทับอยู่อย่างสุขสบายที่สุดถ้าหากพระธิดาได้ถูกลักพาตัวไปและแม้นางฟ้าในร่างหนูน้อยจะพยายามค้นหาสุดกำลังหาได้พบร่องรอยไม่รู้ว่านางฟ้าแคนาไลน์พาพระธิดาไปซ่อนไว้ที่ใดจนเวลาล่วงเลยไป15 ปีพระราชินีคอยบรรเทาความเศร้าลงได้บ้างเมื่อได้ข่าวว่าโอรสของราชาผู้ใจร้ายประสงค์จะแต่งงานกับหญิงสาวที่เลี้ยงไก่งวงแต่หญิงสาวปฏิเสธทั้งที่พิธีอันหรูหราก็ได้เตรียมไว้อย่างมโหฬารผู้คนอยู่ห่างเมืองหลวงไปตั้งไกลต่างเตรียมตัวมาเที่ยวงานนี้พระราชินีรู้สึกสนพระทัยสาวน้อยเลี้ยงไก่งวงผู้ที่ไม่ปรารถนาจะเป็นราชินีหนูน้อยนางฟ้าจึงตรงไปยังฟาร์มเพื่อจะดูว่าหญิงผู้นั้นเป็นอย่างไรหนูนางฟ้าจ้องมองหญิงสาวอย่างชื่นชมเป็นที่สุดนางได้เห็นหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่คนเดียวบนก้อนหินใหญ่เสื้อผ้าเก่าๆขาดรองเท้าก็ไม่ได้สวมแต่ที่เท้านั้นมีกระโปรงผ้าลูกไม้ทอด้วยทองด้วยเงินประดับด้วยเพชรและไข่มุกกองอยู่มีไก่งวงเดินย่ำไปย่ำมาขณะนั้นโอรสพระราชาผู้โหดร้ายที่ดูน่าเกลียดน่ารังเกียจก็กำลังยืนขู่เข็นอยู่ตรงหน้าว่าถ้าเจ้าหญิงไม่แต่งงานด้วยนางจะต้องตายหญิงสาวก็ตอบอย่างไว้ตัวว่าข้าไม่แต่งเจ้าชายน่ะเหมือนพระบิดาผู้ใจร้ายปล่อยข้าไว้กับไก่งวงของข้าเถอะข้าอยากอยู่ห่างพระองค์ให้ไกลที่สุดยิ่งกว่าจะอยากได้ข้าวของสวยๆงามๆเหล่านี้หนูน้อยนางฟ้าจ้องมองดูหญิงสาวคนนั้นที่สวยสดใสไม่ผิดฤดูใบไม้ผลิพอโอรสของพระราชาเสด็จออกไปจากที่นั่นหนูน้อยนางฟ้าจำแรงร่างกายเป็นหญิงชราแก่ๆและพูดกับหญิงสาวนั้นว่าสวัสดีจ้าแม่หนูคนสวยมีไก่งวงเยอะจังเลยนะหญิงสาวหันมามองในตาใสแจ๋วจ้องหญิงชราพลางพูดว่าดูสิอย่างนี้แล้วใครๆก็ยังอยากให้ข้าทิ้งมันไปเป็นพระราชินีผู้มีแต่ทุกขเวทนาอีกหนูเอ๋ยนางฟ้าพูดขึ้นมงกุฎราชินีน่ะเป็นของสวยนะแต่หนูกลับไม่รู้ราคาน้ำหนักของมันเลยข้ารู้ดีเสียจนข้าต้องปฏิเสธไม่ยอมสวมมันทั้งที่ข้าไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ของข้าไม่มีเพื่อนสักคนในโลกนี้แต่หนูก็มีความใจดีกับความงามซึ่งมีค่ายิ่งกว่าอาณาจักรเสียอีกนางฟ้าพูดปลอบโยนแล้วเลยถือโอกาสถามว่าแม่หนูบอกข้าทีว่าหนูมาที่นี่ได้อย่างไรแล้วเป็นมายังไงหนูถึงไม่มีพ่อไม่มีแม่และไม่มีเพื่อนข้ามาอยู่ที่นี่
ก็เพราะนางฟ้าที่ชื่อแคนดาไลน์นะสิ ตอนที่ข้าอยู่กับนางฟ้าใจร้ายคนนั้น ไม่เคยได้อะไรเลย นอกจากคำด่า แล้วก็ทุบตีข้าจนกระทั่งในที่สุดข้าก็ทนไม่ไหว จึงได้หนีออกมา และดันด้นไปโดยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เดินไปจนทะลุป่า ไปเจอเจ้าชายร้ายกาจเจ้าชายจึงให้ข้ามาดูแลฟาร์มไก่งวงนี่ข้าก็ยอมรับทำด้วยความยินดี หารู้ไหมจะต้องเจอเจ้าชายทุกวัน วันแล้ววันเล่า เดี๋ยวนี้เกิดอยากจะแต่งงานกับข้าแต่ข้าไม่มีวันยอมเด็ดขาด ได้ยินหญิงสาวเล่าเรื่องราวเช่นนั้น นางฟ้ารู้ได้ทันทีว่า หาใช่ใครอื่นไม่ นอกจากเจ้าหญิงเดลิเซีย แต่เพื่อความแน่ใจ นางฟ้าจึงถามว่า สาวน้อย เจ้าชื่ออะไรข้าชื่อเดลิเซีย หญิงสาวพูดยังไม่ทันขาดคำแขนนางฟ้าก็โอบรอบคอนางฟ้าจุ่มพิษแก้มหญิงสาวอย่างตื่นเต้นร้องออกมาว่าเดลิเซียในที่สุดข้าก็ได้พบเจ้าหญิงแล้วข้านี้เป็นเพื่อนเก่าของเจ้าหญิงนะแต่ว่าเสื้อนี่สวยดีคงจะดีกว่าเสื้อเก่าคร่ำคร่าที่เจ้าหญิงสวมอยู่นี่เป็นแน่ทีเดียวลองมาสวมดูกันเถอะเดลิเซียก็เห็นด้วยจึงจัดแจงถอดหมวกเก่าสกปรกนั้นออกไปแล้วสยายผมที่สวยงามล้างมือล้างหน้าด้วยน้ำอันใสแจ๋วจากลำธารใสๆบริเวณนั้นจนแก้มนั้นเป็นสีชมพูเหมือนดอกกุหลาบครั้นเมื่อสวมกระโปรงอันหรูหราประดับเพชรประดับไข่มุกที่นางฟ้าส่งให้สาวน้อยก็สวยสดมองดูเหมือนเจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลกนางฟ้าดีใจอุทานออกมาว่าตอนนี้สวยอย่างที่น่าจะเป็นเช่นนั้นแล้วเดลิเซียรู้สึกอย่างไรบ้างข้ารู้สึกเหมือนว่าข้าได้เป็นธิดาของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ถ้าได้เป็นจริงๆจะดีไหมล่ะดีใจสิดีละถ้าเช่นนั้นบางทีพรุ่งนี้ข้าคงจะได้นำข่าวดีมาบอกเป็นแน่นางฟ้าพูดแล้วรีบร้อนจากไปจากนั้นนางฟ้าก็กลับมาถึงปราสาทก็ได้เห็นพระราชินีกำลังง่วนอยู่กับงานเย็บปักถักร้อยจึงได้บอกว่ามาวางเดิมพันเอาเข็มทองกับปลอกนิ้วกันไหมเพคะว่าข่าวที่ข้าพระองค์จะมาทูลนั้นต้องเป็นข่าวดีที่สุดที่ทรงเคยได้ยินทีเดียวราชินีได้แต่ถอนพระทัยตรัสว่าตั้งแต่พระราชาสิ้นพระชนม์และลูกน้อยเดลิเซียของข้าหายไปข่าวทั้งหลายในโลกก็หาได้มีค่าแก่ข้าไม่โถโถอย่าทรงโศกเศร้าไปเลยเพคะเจ้าหญิงทรงเป็นสุขดีข้าพระองค์ได้ไปเฝ้ามาแล้วไม่เคยเห็นใครงามเท่าเจ้าหญิงเลยถ้าเจ้าหญิงทรงปรารถนาจะเป็นพระราชินีพรุ่งนี้ก็เป็นได้แล้วนางฟ้าก็เล่าเรื่องถวายโดยตลอดในตอนแรกพระราชินีทรงยินดีที่ได้ข่าวพระธิดาแต่แล้วก็ต้องร้องไห้ด้วยความสงสารที่พระธิดาต้องไปเลี้ยงไก่งวงและยังต้องแต่งงานกับเจ้าชายผู้ร้ายกาจโอรสของราชาที่เหี้ยมโหดพระราชินีจึงตรัสแก่นางฟ้าว่าข้าจะไม่ยอมให้ลูกสาวของข้าแต่งงานกับเจ้าชายโอรสพระราชาร้ายกาจคนนั้นเด็ดขาดเราไปกันเถอะไปเอาตัวเจ้าหญิงมาที่นี่ขณะเดียวกันนั้นเองเจ้าชายผู้ร้ายกาจที่กำลังพิโรธโกรธกริ้วเจ้าหญิงเดลิเซียถึงกับร้องและคำรามออกมาเสียงดังลั่นจนได้ยินถึงพระราชาพระราชานั้นตรัสถามว่านั่นมันเรื่องอะไรกันเจ้าถึงได้ทำเอะอะรบกวนกันอย่างนี้ก็เรื่องแม่สาวเลี้ยงไก่งวงนั่นแหละที่เขาไม่รักลูกไม่รักเจ้างั้นหรือ
ดีละแล้วจะได้เห็นดีกันพระราชาจึงโปรดให้ทหารไปนำตัวเจ้าหญิงเดลิเซียมาแล้วก็พูดว่าคอยดูนะข้าจะทำให้นางเด็กนั่นเปลี่ยนใจให้ได้ในไม่ช้านี่แหละทหารยามก็ตรงไปยังฟาร์มไก่งวงแต่ก็มองไม่เห็นใครนอกจากเจ้าหญิงเดลิเซียที่แต่งตัวสวยงามสวมมงกุฎเพชรมองดูเหมือนเจ้าหญิงผู้น่ารักจนทหารยามไม่กล้าจะพูดด้วยเจ้าหญิงจึงพูดขึ้นอย่างสุภาพว่าบอกสิว่ามาตามหาใครเรามาตามหาผู้หญิงเลี้ยงไก่งวงคนหนึ่งชื่อเดลิเซียอ๋อข้าเองนะเหรอเจ้าหญิงตอบมีธุระอะไรหรือได้ยินดังนั้นทหารยามก็จัดแจงเอาเชือกมามัดมือมัดเท้าเจ้าหญิงไว้อย่างแน่นหนาด้วยความกลัวว่าจะวิ่งหนีแล้วก็นำตัวมาถวายพระราชาเมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นเจ้าหญิงก็อดแปลกพระทัยไม่ได้ที่เจ้าหญิงงดงามเช่นนั้นและใครที่ได้พบเห็นต่างพากันสลดใจแทนเจ้าหญิงก็มีแต่พระราชาผู้เหี้ยมโหดคนนี้ที่มิได้ทรงรู้สึกเช่นนั้นกลับหัวเราะเยาะเย้ยถากถางและพูดขึ้นว่าอย่างไรนางคางคกน้อยทำไมเจ้าถึงไม่รักลูกข้าซึ่งทั้งรวยและดีกว่าเจ้าตั้งไม่รู้กี่เท่าจัดแจงรักเขาเสียเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นข้าจะเอาน้ำมันดินทาตัวเจ้าจงรับรักเขาเสียเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นข้าจะเอาน้ำมันดิบมาทาตัวเจ้าหญิงตกใจกลัวถึงกับคุกเข่าอ้อนวอนว่าอย่าเพคะได้โปรดเถิดอย่าทำอย่างนั้นแก่ข้าพระองค์เลยขอเวลาให้ข้าพระองค์สัก2-3 วันเพื่อตัดสินใจแล้วต่อจากนั้นพระองค์จะทำอย่างไรก็สุดแท้แต่พระองค์แล้วต่อจากนั้นพระองค์จะทำอย่างไรก็สุดแท้แต่จะโปรดเจ้าชายช่างอยากให้พระราชาเอาน้ำมันดินทาตัวเจ้าหญิงแต่พระราชาไม่โปรดให้ทำเช่นนั้นจึงได้สั่งคุกมืดไว้ก่อนในขณะเดียวกันนั้นองค์ราชินีกับนางฟ้าก็ได้ประทับรถเหาะมาถึงพอทรงทราบข่าวว่าเจ้าหญิงถูกขังคุกมืดพระราชินีก็เศร้าโศกเสียใจมากนางฟ้าต้องปลอบโยนให้พระทัยดีๆไว้ตนเองจะจัดการให้เองในคืนนั้นเองเมื่อพระราชาเสด็จเข้านอนแล้วนางฟ้าก็จำแรงร่างเป็นหนูน้อยคลานเข้าไปในหมอนแล้วก็กัดหูพระราชาพระราชาร้องออกมาดังลั่นแล้วก็พลิกตัวนอนอีกข้างหนึ่งแต่ก็ไม่พ้นเจ้าหนูตามไปแทะที่ข้างหนึ่งอีกเจ็บยิ่งกว่าเก่าจนพระราชาทนไม่ไหวร้องตะโกนออกมาว่าขโมยขโมยบรรดาทหารยามต่างก็วิ่งกรูเพื่อมาตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรและไม่เห็นใครด้วยทั้งนี้เพราะเจ้าหนูวิ่งหนีไปเสียแล้วแต่หนูไม่ได้หนีไปไหนกลับวิ่งเข้าไปในห้องของเจ้าชายและไปแทะหูของเจ้าชายไม่ว่าจะพลิกกายไปซ้ายหรือไปขวาครั้นเจ้าชายร้องเอะอะก็วิ่งกลับมาห้องพระราชาหนูวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนั้นจนพระราชาแทบเสียสติด้วยความกลัวง่วงก็ง่วงแต่ก็หลับไม่ได้พระราชาจึงวิ่งออกจากวังพลางร้องลั่นว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหนูมันตามกัดข้าเจ้าชายได้ยินเสียงตะโกนก็ลุกขึ้นและวิ่งตามไปด้วยกันทั้งสององค์ทั้งสองพระองค์วิ่งไปไกลมากจนไม่รู้ทิศทางจนในที่สุดก็ได้ไปตกหน้าผาในความมืดไม่มีผู้ใดได้ยินหรือทราบข่าวของพระราชาและเจ้าชายอีกเลยนางฟ้าจึงรีบไปทูลพระราชินีแล้วพากันไปยังคุกมืดที่เจ้าหญิงถูกขังอยู่นางฟ้าได้ใช้ไม้เท้าแตะประตูแต่ละประตู
แตะที่ใดประตูก็เปิดออกได้โดยง่ายแต่ก็ไม่พบเจ้าหญิงต้องค้นหาไปจนถึงประตูที่40ถึงได้พบเจ้าหญิงถูกขังอยู่ที่นั่นพระราชินีทรงโถมเข้าไปกอดและจุมพิษธิดาด้วยความรักและปิติยินดีที่ได้กลับมาพบกันอีกพระมารดาจึงได้เล่าให้เจ้าหญิงฟังตั้งแต่ต้นเล่าไปก็หัวเราะไปร้องไห้ไปบ้างเจ้าหญิงก็ทรงยินดีไม่แพ้กันนางฟ้าทรงอวดเครื่องทรงอันงดงามตลอดจนเพชรนินจินดาที่นำมาถวายแล้วก็ทูลทั้ง2 องค์ว่าอย่าเสียเวลาเลยไปตรัสแก่ประชาชนเถอะประชาชนพากันงงงวยไม่รู้ว่าหญิงสาวผู้สวยงามและอ่อนโยนคือใครจนกระทั่งได้มาชุมนุมกันและได้ฟังนางฟ้าเล่าเรื่องเจ้าหญิงเดลิเซียกับพระราชินีแห่งอาณาจักรแสนสุขนางฟ้ากล่าวว่าเจ้าหญิงจะได้ทรงครอบครองบ้านเมืองให้เป็นสุขและสนุกสนานความทุกข์และขับแค้นใจทั้งหลายจะต้องหายไปหมดสิ้นประชาชนพากันโห่ร้องแสดงความยินดีแล้วก็เต้นรำกันอย่างสนุกสนานปาก็ร้องตะโกนว่าพอกันทีความทุกข์ความเศร้าเรามาร่าเริงให้เต็มที่กันเถอะเรื่องของเจ้าหญิงไก่งวงก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับฟังค่ะสวัสดีค่ะ